นะพูดมากน่ารำคาญเขาบอกว่าเชี่ยวชาญปริยัติครับอยู่ป่าหลายปีนะมีดีกรีชะมัดนะพอนะได้ที่มีสถานนะก็อยากจะเป็นส้มผ่านเจ้าวัดนะชวนคนนั้นคนนี้ทำบัญชีเสียอัดแจกเครื่องรางข้องข้างเสียงดังเหมือนจุดประทัดนะพอมีเงินมีทองก็อยากจะของคฤหัสถ์พอศึกห้าลาเพศเขาบอกว่าก็เลยเป็นเปรตอยู่ข้างวัดแต่ไม่ได้ว่าวัดไหนนะไม่ใช่ข้างๆอันนี้คนเก่าเล่ามาแล้วก็นะกินง่ายตื่นยากพูดมากงานน้อยอันนี้คืองานของพระเลยแหละกินนี่ภาษาชาวบ้านแต่พระเราเรียกว่าชั้นง่ายนี่ชั้นง่ายคือพิจารณาเอาที่เหมาะที่พอดีนะพูดมากนี่แหละสโลแกนค่ำคืนวันนี้เลยจะขาดผู้พูดไม่ได้ต้องพูดถ้าไปวัดป่าสะพานซ่องกับหลวงพ่อบัวเรียนเนี่ยถ้าเขาฟังเอาทำไมรายการเงียบล่ะอย่าให้เงียบสิอย่าให้เงียบถ่ายทอดสดอยู่เดินมาเลยนะครับโอ้ขวานห้าโอ้หลวงพ่อไม้แบตมันเสียเดี๋ยวผมไปเอาไม้มีสายก่อนเปิดประตูไปห้องเครื่องเสียงดุดว่าตาเห็นผมก็กลัวไฟจะช็อตตามไปดูนี่หลวงพ่อบัวเรียนที่เราดูจักโอ้ยอมใจนะยอมใจท่านเลยนี่เราวันนี้มาว่าไม่มานะติดศาสนกิจติดงานพูดมากต้องพูดอย่าหยุดไม่ถึงว่าบอกสอนตามที่ได้ศึกษาที่ได้รู้นะงานน้อยเนี่ยก็คืองานแบบชาวบ้านงานที่ไม่เกี่ยวกับงานละกิเลสนะไม่เกี่ยวกับงานละกิเลสที่บอกว่าพระครูบอกว่านั่งหลับตาซื่อๆนะทำสมาธินะแต่ว่าเป็นบาตรเป็นท่านนะเป็นข้อฝึกก็ต้องฝึกไปแหละแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีครูบาอาจารย์นะมีบทฝึกที่ถูกต้องนะถูกต้องอย่าไปฝึกผิดบางทีก็ออกมาเพี้ยนบ้างนะบางทีเนี่ยนะก็เลยเล่าในรถบอกว่าเนี่ยที่พระธาตุนาดูลเนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่นครจำปาสีสมัยทวารวดีบ้านเราก็มีอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวโยมอย่าไปนั่งเคลิ้มตื่นขึ้นมาลำป้อเลยฉันเป็นราชาสมัยนั้นสมัยนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวองค์ลงขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่งสมาธิก็ต้องรู้หลักรู้เกณฑ์ก็คือสำคัญนี่ในหัวข้อของสมาธินะครับที่ผมถามเนี่ยคือจะถามอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าชีวิตปกติของคนเราเนี่ยอาจารย์มีสมาธิได้ไหมฮะก็มีสมาธิชั่วขณะนะก็เรียกว่าเป็นคัดเรียกว่าอะไรคะนิกะสมาธิมีอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิที่บอกว่าที่เราศึกษาเราเรียนมาสมาธิมี3ระดับอย่างนี้นะชั่วขณะนะถ้าวิปัสสนาเนี่ยใช้ชั่วขณะแล้วก็เหมาะกับยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีเวลามานั่งให้ตัวแข้งลมดับอะไรอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะคนที่มีสมาธิสั้นๆเนี่ยใช้ตัวนี้เลยใช่อาจารย์เนาะก็เป็นประโยชน์ทางนั้นถ้าเรารู้หลักรู้การฝึกมีเหมือนถ้าญาติโยมถ้าว่าในชีวิตประจำวันบางคนเคยพามะพร้าวปอกมะพร้าวมันก็ต้องมีสมาธิเล็งเข้าไปก่อนใช่ไหมเล็งเข้าไปก่อนผมเคยเสียสมาธิครับตอนทำงานวิทยุยุ่งมันยุ่งเอกสารหลักฐานนะเช้าวันหนึ่งนะครับก็จะชั่นอาหารเนี่ยนะไหมก็แกะผัดกะเพราครับแกะผัดกะเพรานะเสียสมาธินะเพลินไปก็เอาเนื้อผัดกะเพราไปใส่กระโถนเอาทุ่งมาใส่จานนี่เสียสมาธิดีแล้วจะทำส่งแล้วไหนเป็นไปได้เสียสมาธิใหญ่คิดหรือว่าพูดรายการอยู่เนี่ยจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ปากก็ไปอีกอย่างหนึ่งเสียสมาธิถ้าสมาธิดีนะก็จะจัดการงานต่อหน้าเนี่ยได้ต่อหน้าเนี่ยได้ญาติโยมจะใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ประโยชน์นะไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งตัวแข่งกันหมดนะนี่ประโยชน์สมาธิในชีวิตประจำวันครับครับผมครับแล้วระดับปัญญาอะไรท่านพระอาจารย์ระดับปัญญานี่ก็สำคัญนะสำคัญคือถ้าปัญญาคืออะไรปัญญาเนี่ยถ้าความหมายเนี่ยก็แปลว่าความรอบรู้
นะความรอบรู้อะไรเราจะไปรู้อะไรรู้รอบ ถ้ารู้รอบเรียกว่าปริญญาครับก็นะรู้ในสัจธรรมความจริงของธรรมชาติก็ได้รู้อริยสัจสี่ที่ครูบาอาจารย์ก็บรรยายบ่อยๆรู้จักทุกข์อันนี้มันทุกข์นะแล้วอันไหนมันสุขล่ะดูไปดูมารู้ไปรู้มาก็ทุกข์ทั้งนั้นเลยแต่ที่เราเห็นว่าสุขเพราะเรามันทนง่ายนะมันทนง่ายนะทีนี้ถ้ารู้แล้วรู้ต่อไปรู้ไปก็รู้ละรู้วางนะถ้าข้อภัยรู้ทุกข์ก่อนแล้วก็ไปรู้ว่าอะไรมันคือเหตุไอ้เจ้าตัณหาที่เราเรียกว่าความทะยานอยากนะไม่รู้จักพออะไรอย่างเงี้ยไปหาเหตุของทุกข์เราเนี่ยอยากจะอย่างนั้นอยากจะอย่างนี้เหมือนบางทีจัดงานเนี่ยก็อยากให้โยมมาก่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ถ้าไม่เข้าใจวางไม่ลงปงไม่ตกใช่ไหมก็นั่นแหละทะยานอยากไปทีนี้ถ้ามันเกินหลักธรรมะเนี่ยความยากเนี่ยมีสองแบบเป็นธรรมกับไม่เป็นธรรมจำง่ายๆญาติโยมแบบเป็นธรรมก็คือจะได้อะไรก็ต้องให้ถูกต้องวันนี้ผมผ่านมาเส้นทางที่เดินทางมาเนี่ยก็บอกญาติโยมนะจะพาไปไหว้พระนะวัดตะโกมีหลวงพ่ออะไรนะครับหลวงพ่อรวยนะแต่อาตมาไม่ได้หอบใจโซเข้าไปนะ ก็เลยจะพูดยังไงให้คือทุกใครก็รวยทุกคนไม่ใช่ทุกใครก็รวย ทุกคนก็อยากรวย จะเจอแผงลอตเตอรี่เขาก็บอกว่าวันนี้รวย เข้าใจก็เข้าใจแต่ทีนี้ก็บอกญาติโยมว่าพระพุทธเจ้าสอนประโยชน์ในปัจจุบันถ้าเราอยากจะได้เห็นธรรมะที่ถามว่าปฏิบัติแล้วได้ประโยชน์ในปัจจุบันคืออะไรครับก็เลยสอนคาถาเศรษฐีใช่ไหมครับอุอากะสะเนี่ยก็เลยอธิบายอุเนี่ยอุทธานสัมปทาต้องขยันนะอารักขสัมปทาเนี่ยเมื่อได้มาแล้วต้องรู้จักเก็บด้วยนะอย่าไปเก็บไม่เป็นนะสูญเสียไปไม่ได้นะต่อมาก็นะกัลยาณมิตรตากะเนี่ยนะคบเพื่อนดีคบเพื่อนดีนี่ก็ดียังไงล่ะคบเพื่อนดีก็จะไม่มายืมเงินเราไม่ชวนเราไปลงทุนอะไรที่มันบอกว่าได้ผลดีนะได้ดอกดีระวังไว้ถ้าเพื่อนใครมาบอกอย่างเงี้ยเตรียมตัวพ่นดกต้นมันจะตายซะก่อนก็บอกดอกมันดีต้นมันจะตายให้ไปทั้งเพื่อนให้ไปทั้งเงินลงทุนเสียให้กันมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นต้องคบเพื่อนดีด้วยนะอย่างกับก็เรียกว่าเพื่อนดีก็เรียกว่ากัลยาณมิตรญาติธรรมที่ญาติโยมมากันเนี่ยบางคนเนี่ยเพื่อนดีไปชวนมาฟังธรรมชวนมาปฏิบัติธรรมสั้นจรบูชาเนี่ยบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุนาดูนะบอกโยมอาจารย์ไหว้เอาว่าตามนะต้องให้ว่าตามด้วยนะเพราะว่าปากเราเนี่ยได้มากล่าวคำสอนพระพุทธเจ้านะเอามากล่าวคำที่ดีทั้งบาลีทั้งไทยความหมายความแปลเนี่ยดีไหมดีปากมาเปล่งเสียงสาธุการหรือบทพระธรรมต่อมานะสมะชีวิตาเลี้ยงชีวิตให้พอเหมาะพอส้มรายรับรายจ่ายเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เรียกว่าประโยชน์ในภพนี้แหละที่เราจะเห็นกันนะในปัจจุบันต่อมาก็ประโยชน์ในภพหน้าก็เรียกว่าอริยทรัพย์ต้องมีศรัทธานะต้องมีศีลนี่เห็นไหมต้องมีฮิริโอตตัปปะนะต้องมีสุตตะนะคืนนี้โยมมีสุตตะการฟังการเพียรเนี่ยมาสร้างทรัพย์ภายในแล้วก็ต้องมีจาคะนะเดี๋ยวพระครูอุดมโยมเร็วนะมาช่วยกันซื้อเครื่องยนต์เรือนะเมื่อคืนผมทำบัญชีรายชื่อโยมใครจะนั่งตรงไหนก็พิมพ์ไปฟังพระครูอุดมไปแล้วก็ประสักพักโทรมาแล้วครับนมัสการว่าไงครับพร้อมไหมครับสัมภาษณ์ตอน4 ทุ่มอีกนะโอ้ยอมใจนั่นเลยพระครูอุดมนี่นมัสการครับพร้อมครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะทีมชมรมอะไรนะผมก็เลยถ้าพวกเราเนี่ยชมรมชมกันเองครับชมรมกู้ภัยจะร่วมด้วยช่วยกันได้ดีถ้าเรือไม่มีเครื่องยนต์นึกถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ๆแล้วก็คงจะลำบากก็ว่ากันไปเดี๋ยวช่วยกันนะ
เนี่ยเรียกว่าจาคะได้บริจาคนะต่อมาก็ปัญญานะสำคัญนะนี่คือทรัพย์ที่เรียกว่าอริยทรัพย์นะน้ำไม่ท่วมไฟไม่ไหม้นะโจรปล้นไปไม่ได้เป็นของเฉพาะตนเฉพาะตนนี่แล้วก็ตามเราไปอีกจะได้สุขได้ทุกข์นะจะได้มีอยู่มีกินก็เพราะสิ่งเหล่านี้จะได้ร่างกายอย่างไรสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์จะได้ปัญญาดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะฉะนั้นคำว่าปัญญานี่แหละญาติโยมนะเหมือนแสงสว่างเมื่อมันเกิดแสงสว่างแล้วความมืดมันก็หายไปเราฟังธรรมะในพระไตรปิฎกเวลาจบเนี่ยเวลาคนฟังจะชื่นชมภาษิตของพระพุทธเจ้าก็จะกล่าวว่าเปรียบเหมือนนักคนเปิดข้องที่ปิดเห็นไหมง่ายข้องที่คว่ำชี้ทางบอกคนลงทางส่องประทีปในที่มืดเพื่อให้คนที่มีจักษุดีตาดีเนี่ยนะได้เห็นแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนที่มีเทวดามาถามนะว่าอะไรเลิศอะไรประเสริฐพระพุทธเจ้าสอนว่าการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยชนะการให้ทั้งปวงนะรสของธรรมะนี่ชนะรสทั้งปวงนะรสเปรี้ยวหวานมันเค็มสู้รสชาติของธรรมะไม่ได้ความยินดีในธรรมเนี่ยชนะความยินดีทั้งปวงนะความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกทั้งปวงสรุปว่าเราจะมีปัญญามาได้เนี่ยก็ต้องไล่มาจากศีลสมาธิปัญญาตามลำดับบางคนบอกอ้าวแล้วทานให้ไปไหนล่ะ ทานการให้เนี่ยพอเรามีปัญญาเดี๋ยวเราก็รู้อ๋อเกิดมายากจนค้นแขนเพราะไม่ค่อยได้ให้ทานเพราะฉะนั้นชาตินี้มีพอที่จะได้ให้จาคะเราก็ทำตามกำลังของเราแต่ทำก็ต้องยินดีอีกก็จะมีรายละเอียดลงไปอีกอ้าวก็ไปปัญญาอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าไปนึกถึงมรรคมีองค์8ก็ต้องเริ่มที่สัมมาทิฏฐิก่อนก็เป็นปัญญานะทำให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นคืนนี้มาทำสิ่งเหล่านี้แหละนะทั้งศีลเราก็ได้นะสมาธิเราก็ได้ปัญญาเราก็ได้ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นคุณค่านะเพราะว่าไม่ได้เป็นวัตถุอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอชื่นชมนะยินดีอนุโมทนาญาติโยมทุกคนเลยแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะที่ได้ช่วยกันครับก็พอสังเขปเดี๋ยวครูบาอาจารย์รูปต่อไปจะได้ร่วมสนทนาต่อพระอาจารย์ชลัดครับรอบสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาอีก10 นาทีตรงนี้ครับผมพระอาจารย์อยากจะสรุปที่เราเสวนากันวันนี้ยังไงเรื่องของไตรสิกขาโดยเฉพาะท่านพระอาจารย์ชลัดเองเนี่ยมีวิธีการแนะนำบอกญาติโยมให้ปฏิบัติเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ท่านพระอาจารย์ทำอยู่พระอาจารย์อยากจะบอกกับญาติโยมที่ชมอยู่ทางบ้านยังไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ฮะอุบายในการที่ให้ญาติโยมเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาศีลโดยพื้นฐานก็เราเป็นผู้รักษาศีล5สำหรับผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติเป็นพื้นฐานศีล5เนี่ยนางวิสาขาอนาวินทิกาเศรษฐีก็รักษาศีล5เป็นโสดาบันได้ โดยที่ไม่ต้องบวชแต่เป็นการประพฤติเป็นการปฏิบัติหรือเป็นบุญเป็นบารมีการที่เราได้น้อมประพฤติปฏิบัติไตรสิกขาก็คือเริ่มที่ตัวของเราคนรอบข้างคนในบ้านเพราะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะคนในบ้านไม่มีศีลเริ่มในบ้านก่อนสามีไม่มีศีลภรรยาไม่มีศีลก็วุ่นวายแต่ถ้าสามีมีศีลภรรยามีศีลพอไม่มีศีลบ้านนั้นก็มีความสงบสุขนะเพราะฉะนั้นศีลต้องเริ่มที่ตัวเราและก็บุคคลที่อยู่ใกล้เราต้องสอนให้เขาเป็นคนมีศีลพ่อแม่สอนลูกให้มีศีลเนี่ยพ่อแม่ก็ได้ลูกที่ดีลูกที่มีความกตัญญูลูกที่ไม่เกเรไม่สร้างความเสียหายมาสู่พ่อแม่สู่วงตระกูลเพราะเป็นบุคคลผู้มีศีลเพราะศีลนั้นเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์สมบัติรูปสมบัติ
และเป็นเหตุให้เกิดนิพพานสมบัติด้วย บุคคลผู้ใดรักษาศีลคนนั้นรวยโยมนะโยมลองคิดพิจารณาที่เรามีเรื่องวุ่นวายที่ชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะอะไรเพราะเรามีศีลหรือไม่หรือคนในบ้านเรามีศีลหรือไม่ถ้าภรรยามีศีลสามีมีศีลเนี่ยการค่าใช้จ่ายมันก็พอแต่ถ้าภรรยามีศีลสามีไม่มีศีลหรือสามีมีศีลภรรยาไม่มีศีลเนี่ยคุณโยมก็จะไม่พอเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยจึงเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์สมบัติไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอันเป็นมนุษย์แม้แต่สัตว์สงวนก็ไม่ได้เนี่ยก็เป็นเหตุทำให้เหล่านั้นเสียโภคทรัพย์สมบัติขึ้นลงขึ้นศาลมันเสียทั้งใหญ่เสียสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ยถือว่าเริ่มที่ตัวเราและพยายามสอนให้คนในบ้านมีศีลและบ้านนั้นก็จะเป็นวิมานและบ้านนั้นก็น่าอยู่เพราะอยู่กับคนมีศีลถ้าอยู่กับคนไม่มีศีลก็มีแต่ความทุกข์ศีลสมาธิคือความตั้งมั่นพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าคนนี้นั่งเป็นวันและเป็นบุคคลผู้มีศีลเป็นคนผู้มีสมาธินะนั่งทั้งวันดูตอนไหนโยมดูตอนกระทบดูตอนกระทบนี่ของจริงของจริงนะสามีด่าเรานิ่งได้ไหมโยม ไม่ด่าตอบนะไม่แสดงก็มีสมาธิไหมมึงด่ากูนี่มึงไม่ต้องกินอะไรหรอก หากินเองไงนั่นแปลว่าไม่มีสมาธิ ไม่มีสมาธิมาดูการกระทบโยมนะดูกระทบนี่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสเราเป็นธรรมชาติโยมนะมีตาก็ต้องเห็นมีหูก็ต้องได้ยินมีจมูกก็ต้องได้กลิ่นมีลิ้นก็ต้องลิ้มรสมีกายก็ต้องสัมผัสมีจิตใจก็ต้องนึกคิดพระพุทธเจ้าทรงตัดเป็นกลางๆว่ารูปเสียงกลิ่นรสกายถูกต้องสัมผัสก็ดีถ้าสิ่งเหล่านี้เราเข้าไปคล้องเข้าไปเสพแล้วกุศลเรามันเจริญขึ้นบาปมันลดน้อยถอยลงไม่เป็นไรเสพได้แต่ถ้าเราไปเสพแล้วคุณงามความดีเรามันลดถอยลงแล้วมีแต่บาปมีแต่ความทุกข์รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งเหล่านี้ต้องเลิกแล้วมาผิดทางแล้วครับนี่คือพระพุทธเจ้าตัดเอาไว้หลักง่ายๆหลักง่ายๆเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยสมาธิเนี่ยอยู่ที่การกระทบโยมถ้ากระทบแล้วนิ่งได้เนี่ยเขาด่าเราไม่ด่าตอบเขาคว้างมาเราไม่คว้างตอบนะเขาขับรถปาดหน้าเราเบรกไปไม่เป็นไรขอบคุณแปลว่าสมาธิดีสมาธิดีนี่ดูตอนกระทบเนี่ยคนนั้นแหละโยมเป็นคนผู้มีสมาธิเป็นผู้มีสติพระพุทธเจ้าให้ดูตรงนี้ไม่ได้ดูว่าโอ้คนนี้นั่งตัวตรงนั่งหลับตาบางคนตัวตรงก็จริงบางทีก็ไม่สงบนะโยมนะทำได้นะ นั่ง 2-3 ชั่วโมงก็วุ่นวายไปหมดแล้วสารพัดเรื่องนะโยมก็บอกตอนนี้ก็ฟังทำโดยเคารพแล้วนะโยมนอนฟังเลยนะ โยมบอกว่าการปฏิบัติมี4อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนนะตอนนี้โยมขอนอนฟังก็แล้วกันนะไม่ได้หลับจริงหรอกเมื่อยโยมเพราะฉะนั้นศีลสมาธิและก็ปัญญาเนี่ยปัญญาในทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าสุตตมยปัญญาเกิดจากการเล่าเรียนการศึกษาการฟังไม่ว่าฟังจากครูบาอาจารย์อ่านหนังสือจากคำบอกเล่าติเตียนในทางที่ดีของกัลยาณมิตรของพ่อแม่เนี่ยเรียกว่าสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาคือการคิดการพิจารณาคือจิตของเราคิดพิจารณาปัญหาต่างๆที่จะแก้ไขภาวนามยปัญญาก็มีทั้งสมถะและก็วิปัสสนาที่เราไปเข้ากรรมฐานหรือไปพึ่งปฏิบัติเนี่ยก็เพื่อให้เห็นสัจธรรมภาวนาปัญญานั้นเราต้องลงมือประพฤติปฏิบัติเองโดยมีผู้รู้ครูบาอาจารย์คอยแนะนำเนี่ยปัญญาที่จะเกิดปัญญาจึงมี3ระดับแบบพื้นฐานก่อนสุตตมยปัญญาโยมมาฟังนี่ได้ปัญญาเยอะเลยโยมนะเอาไปต่อยอดเมื่อมีพื้นฐานเป็นสุตตมยปัญญาแล้วโยมก็มีจินตามยปัญญามันก็จะแตกแขนงออกไปอีกฟังรูปนั้นไม่เข้าใจฟังรูปนี้ไม่ถูกใจฟังรูปนี้ถูกใจติดกันเทศมากหน่อยถวายเยอะหน่อยถูกใจ เรียกว่าสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาคือฟังแล้ว
ฟังรูปนี้เข้าใจแต่ฟังอีกรูปอาจจะไม่เข้าใจนะเพราะปัญญาคนก็มีหลายระดับภาวนามยปัญญาขณะที่โยมนั่งแล้วก็ภาวนาไปด้วยอาจจะเป็นสมาธิอาจจะเกิดแสงสว่างในจิตในใจในดวงจิตนะปัญหาอะไรที่คาราคาซังคิดไม่ออกนะก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นี่เรียกว่าปัญญาเพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยถือว่าเป็นของสากลไม่ได้อยู่เฉพาะพุทธศาสนาเท่านั้นไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ต้องมีศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นหลักของมนุษย์ที่จะต้องพัฒนาตัวเองด้วยอาศัยพื้นฐานเรียกว่าเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาเมื่อเราทำได้เนี่ยสันติภาพมันมาเองโยมนะมันมาโดยอัตโนมัตินะหลวงพ่อวิริยังบอกว่าสมาธิเนี่ยขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำคือต้องทำวันละ5 นาที10 นาทีไม่จำเป็นจะต้องเท้าขวาทับเท้าซ้ายนะเราทำงานเรานั่งโต๊ะเราก็นั่งให้นิ่งเป็นการสะสมพลังจิตเหมือนน้ำหยดใส่ถังใส่ตุ่มทีละติ๊กตอกมันสักวันหนึ่งก็เต็มเมื่อเต็มแล้วถึงพลังจุดอำนาจโยมก็สามารถนำตนให้พ้นจากความทุกข์การจากเวียนว่ายตายเกิดได้สมาธิที่ทำจิตใจให้สงบทั้งกายปัสสันธิจิตปัสสันธิกายละหุตาจิตละหุตาโยมก็ต้องทำด้วยแล้วสมาธิการงานเป็นคณิกาสมาธิก็ต้องทำว่างๆเราก็ทำสมาธิให้เกิดความสงบพอนั่งหลับตาแล้วมันเห็นตัวเองโยมนะมโนทวารมันก็เปิดไปรับสัญญาเก่าๆจิตเนี่ยมันรู้แบบสัญญารู้แบบปัญญารู้แบบวิญญาณโยมฟังนั้นก็เป็นสัญญาแล้วเกิดปัญญาพอนั่งหลับตาแล้วมโนทวารเปิดไปรับรู้เรื่องราวต่างๆมันมองเห็นตัวเองทั้งข้อดีและข้อไม่ดีบางทีเรื่องราวต่างๆผ่านมากาลครั้งไหนก็ไม่รู้นะพอนั่งสมาธิแล้วมันผุดขึ้นมาหมดเลยแล้วเราก็จะได้แก้ไขตัวเองอ่านตัวเองบอกตัวถูกนี่เรียกว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไตรสิกขาเป็นหลักสำคัญในทางพระพุทธศาสนาศีลสมาธิปัญญาเมื่อเรามีศีล5นะโยมต่อไปมันก็พัฒนาไปเองนะพัฒนาไปศีล8ถ้าเป็นผู้ชายก็ศีล227ถ้าเป็นผู้หญิงก็ศีล311นะคงไม่มีแล้วภิกษุณีแต่ก็ไม่ต้องเสียใจโยมนะเพราะ จะเป็นศีล5หรือศีล8เราก็สามารถที่หลุดพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดสู่พระนิพพานได้ก็ขอสรุปว่าในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นพระก็ดีหรือเป็นญาติโยมก็ดีต้องมีศีลสมาธิปัญญาไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญาแล้วเราก็จะมีความสุขเพราะอาศัยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นหลักที่ความสุขไม่ใช่ว่าเรามีเงินมากมีเครื่องประดับมากมีบ้านหลังใหญ่มีทองมีเพชรประดับแต่ถ้าไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้โยมพ้นจากความทุกข์ได้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านได้นำหลักศีลสมาธิปัญญาพระที่มาเทศนะตั้งแต่หัวค่ำก็ไม่พ้นศีลสมาธิปัญญาทั้งนั้นเลยโยมนะก็อยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาแต่ท่านก็ไม่ได้พูดโดยตรงแต่ก็อยู่ในหลักของคำว่าศีลสมาธิปัญญาก็ขอให้ญาติโยมนั้นมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านเทินครับสาธุกราบขอบพระคุณท่านครูอาจารย์ทั้ง3รูปนะครับที่มาถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ให้กับญาติโยมของเราทั้งที่อยู่ณที่ลานธรรมแห่งนี้แล้วก็ทางบ้านที่ติดตามรับชมมาอย่างเข้มแข็งไม่หลับไม่นอนกันนะฮะก็สรุปความก็คือภาพสะท้อนของการเดิน Walk for Peace ที่อเมริกาของพระเถรวาทสะท้อนความรู้สึกให้กับคนทั่วโลกในขณะนี้นั่นก็คือทุกคนมุ่งหวังสันติภาพแต่จะหาสันติภาพเจอหรือไม่จะได้สันติภาพหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ที่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกเลยแต่อยู่ที่ภายในของเราและสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ก็คือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นจริงๆอย่างพวกเราพากันมาทำกันอยู่นี่แหละญาติโยมคือการเดินตามแนวนี้โดยมีครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้นำพวกเราต้องขอ
กราบขอบพระคุณนะครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับท่านพระครูดมวรานุวัตรและโดยเฉพาะที่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดของงานตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายก็คือพระครูปริยัติโพธิธรรมเจ้าวาดวัดอารามมงคลตั้งโรงทานอยู่ทางด้านขวามือของญาติโยมให้ความสุขแก่ร่างกายของเรามาโดยตลอดแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านก็จะมาขึ้นแสดงธรรมให้กับพวกเราได้สดับรับฟังและให้ตั้งใจฟังท่านนะโยมถือว่าเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระมาโดยตลอดเลยเนี่ยจากกาฬสินธุ์ครับวันนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์อีกครั้งครับขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะก็ขอยุติการเสวนาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพรรอบต่อไปอีกนะอย่าหนีกันเด้อให้กำลังใจกันนะกูกระเซมเสียงเหมือนประจวบจำปาทองเนาะพี่น้องญาติโยม วันนี้ก็มาปฏิบัติธรรมที่พระธาตุนาดูลแต่วันนี้อาตมา2 คนกับโชเฟอร์ปีหน้าว่าจะมา2 รถบัสวัดเนี้ยคือที่อาจารย์สมภพเทศว่าอะไรนะวันโกนวันพระเด็ดดอกไม้ไปไหว้พระเนี่ยเห็นที่เดียวคือวัดพิโสภารามพาดมันแมนปะนะโอ้เห็นถ้ำหลวงพ่อเจ้าคุณแล้วก็ต้องขอโมทนาอาโยมกราบครูบาอาจารย์แสดงธรรมเด้อมาคณะของอาจารย์อรามมงคลเด้อครูบาอาจารย์เรียกกันมาเด้อ3 รูปอาจารย์ตองอาทินโนเลยนะพร้อมเพียงกันกราบทั้ง4 รูปกราบพุทโธเมนาโถพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบสาธุขอให้ครูบาอาจารย์พระครูประหลัดอรุณิตอุปรกิจโตอาสาธุอายุยืนพรรษายาวพระครูเกษมพิษอะไรนะโสพลอายุยืนพรรษายาวลูกพี่อาจารย์อะไรนะชลัดสุกิตตัววัฒนแปลกอายุยืนพรรษายาวพาโยมมาอีกทุกปีพวกเราต้องไปเยี่ยมพนนะกาญจนบุรีเนี่ยไปนั่งรถไฟมรณะนะ แล้วก็อาจารย์สรายุทธอาจารย์ต้นธรรมะเสียงเนอเวลาตูใน TikTok YouTube Facebook เวลาบ่าย2 โมงถึง3 โมงเป็นประจำทุกวันญาติโยมธรรมะข้ามทวีปปีต่อไปคุยว่ามีโอกาสรวบรวมพลังก่อนให้เศรษฐกิจดีจะพาไปปฏิบัติธรรมที่อำเภออู่ทองนะพุทธมณฑลอะไรนะเขาเอาหน้าผาเป็นแกะเป็นสลักพระนะแต่ต้องไปช่วงหน้าหนาวๆอย่างนี้แหละถ้าไปหน้าร้อนๆก็ร้อนใต้เลยนะแต่ญาติโยมบอกกับข้าวกับน้ำไม่ต้องพูดถึงก็มีแกงแล้วก็ตักราดแกงตัวไปมันน่ะข้าวราดแกงนะแกงเปล่าแล้วก็ขอโมทนาสาธุอาจารย์อายุยืนพรรษายาวสาธุเดี๋ยวก็นิมนต์คณะต่อไปนะลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์พระครูอรามมงคลอาจารย์เพิ่นบอกมันจะพูดตอนเช้าเพิ่นไม่ค่อยสบายขอพักผ่อนโยมถวายของ3 ชุด4 ชุดนะใส่ได้ยังใส่ซองได้ยังนะโอ้ทำไมนะฟังเพลินนะไม่ใส่มาข้ามว่านนะโอ้ไม่ออกปรับปัดจิงหรีดคนละ50กรรมการใส่มาเลย3นะแม่เด้อ30ถวายลูกศิษย์ลูกหาเป็นรับต่อเด้อพูดอะไรกันนะไม่ถามหรอ ใส่ซองมามะขามหวานอีก4 ถุงโยมเรียกกันมาอย่างกู้ภัยนะไอ
ชมรมกู้ภัยนาดูนเด้อมารับปัจจัยแม่ใส่หรือยังแม่ใส่ซองให้ดีเยอะมอบของเราอ่ะอยู่ไหนแม่ครูหญิงใส่ไว้ใส่ไว้ประมาณ20,000เท่าไหร่นะเพิ่มไปอีก11เพิ่นก็อุปกรณ์ไม่เพียงพอ11แม่เพิ่มไป11เป็น22,000ให้เพิ่นมารับเลยต่อหน้าญาติโยมเราได้เงินซื้อเครื่องแล้วโยม ซื้อเครื่องบิ๊กเรือมีแล้วตอนนี้มีเครื่องแล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปช่วยสังคมพวกเราก็ถือว่าเพื่อนออกไปช่วยสังคมเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ได้บุญ5% 10% 20%ไม่เราไปออกแต่เราได้ทำบุญสาธุถวายอาที่ถวายก็คือปัจจัยญาติโยมนะคนละ20 30คนละ100 100 200ครับนี่แหละงานไม่มีงบประมาณเป็น0แต่เราก็สามารถพระธาตุนาดูลให้งานนี้ประสบความสำเร็จได้ให้รับพรหน่อยครับผมเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุเทินสาธุลูกศิษย์มีปะเนาะลูกศิษย์จันชลัดมาเด้อรับไปแล้วก็ส่งอีก2 ชุดข้างหน้าเด้อสองรูป3เนาะเตรียมไว้3อีก3 ชุดเด้อยอมเด้อมีอาจารย์บ้างเนาะอาจารย์อ๋องอาจารย์สัญญาจากไหนเนาะเดี๋ยวอาจารย์บอกอีกเด้ออนุภาพอนันโทเนี่ยพระดาวรุ่งดวงใหม่ได้ยอมเด้อใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่ารอพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรอาจารย์จัดที่นี่เลยตัวของใครยกออกเด้อยกไปแทรกนิดหนึ่งครับอาจารย์เดี๋ยวมันจะหายซ้ำให้อาจารย์เอาไปประกาศไม่ประกาศสักทีอยู่ไหนล่ะอยู่นี่แหละครับเอาประกาศใบขับขี่ของโยมวินัยเหมรานนท์เด้อใครรู้จักนายวินัยเหมรานนท์อยู่ที่อำเภอสัสขันธ์กาฬสินธุ์ใบขับขี่ตกหล่นเขามาฝากไว้แต่หัวค่ำแล้วยันก็มารับได้ที่กองอำนวยการตรงโต๊ะเครื่องเสียงมาถามหาเอาแถวนี้ก็แล้วกันนั้นเจริญพรที่รู้จักหรือไม่รู้จัก ก็ได้ยินเสียงเจ้าของก็มารับเอาใบขับขี่เดี๋ยวจะกลับไปเจอด่านไม่มีนิมนต์ครับให้กู้ภัยมารับปัจจัยก่อนมาแม่มาโยมแม่หญิงครูหญิงต้องมาตื่นไหนจังหวัดเลยยกมือขึ้นไหนจังหวัดเลยอยู่ไหนจังหวัดเลยสาธุไม่หลับเว้ยใช้ได้ไม่อายแน่ไม่อายอาจารย์เนาะน้องบัวลำพูอยู่ไหนเนาะหลบอยู่ไหนน้องบัวลำพูอยู่ไหนเนาะยกมือไปใส่เนาะเอากาฬสินธุ์อยู่ไหนกาฬสินธุ์ยกมือปาดหลายเติม101อยู่ไหน101อยู่งี้โอ้ที่มาจากหนองพอกกลับไปยังโอ้หนองพอกสาธุอะไรมหาสารคามกลับไปยังคุณแม่ขอเสียงมหาสารคามสาธุดังๆหน่อยสาธุข้างหลังก็มีพวกเราพระธาตุชมรมกู้ภัยนาดูนมารับเกลือซองนี่รับมาเป็นแถวเลยหันหน้ามาหาพระนี่แหละแล้วก็หันหน้าขอบคุณโยมที่หลังนะเพิ่นมาช่วยงานนะพวกนี้มาเก็บเสือช่วยกันเด้อถ้าไม่ได้ชุดนี้อาตมาตาย
เพราะว่างานมันเริ่มโตขึ้นอะไรขึ้นคือเสือสาอาสนะอันนี้ป้ายมากี่หมื่นนะไปเติมมาอีกเอามาอีกพันหนึ่งไปขออีก1,100ให้มัน22,000เพื่อจะซื้ออุปกรณ์20,000ซื้อเครื่องในอุปกรณ์เล็กๆน้อยน็อตเนิร์ดต่างๆให้ไปบริหารจัดการอีก2,000เอาไปค่าน้ำมันเพื่อวิ่งไปมาปืดปาดไปซื้อน้ำซื้อท่าอะไรต่างๆน้ำดื่มน้ำใช้ก็คืออันนี้คือประธานอันนี้คือลูกทีมต่างๆมาช่วยเขียนนู่นนี่นั่นต่างเพื่อนปีแรกเจอกันก็มายืนเทเวอร์ให้เป็นทำอะไรเนาะไม่กล้ามาช่วยอาจารย์ก็ถามว่ารถสตาร์ทไม่ติดคันหนึ่งแบตเตอรี่หมดอายุอาตมาก็เลยฟักเงินให้ 2,000 ใส่ซองดีๆ 2,500 ซื้อแบตเตอรี่ตั้งแต่บัดนั้นไฟติดแล้วก็ตามกันมาตลอดนะโยมเนาะช่วยกันปีนี้ได้ช่วยแบบเต็มร้อยเลยถ้าลองเหนื่อยปีหน้าอาจจะไม่มาช่วยอาจารย์ก็ได้เมื่อยไหมเหมือนเดิมเนาะนี่รับป้ายไปก่อนเอาจะป้ายเนาะเอามาจับต่อได้มาจับต่อจับมันตรวจน้ำจับแขนเอาสาธุช่วยกันยอมเราจะได้อานิสงส์เวลาน้ำท่วมก็เรียกเพื่อนเด้ออยู่แถวๆกันตวิชัยป่ะน้ำท่วมบ่อยมากเลยครับวัดอาจารย์เนี่ยเอาพร้อมปัจจัยอาสาธุถ่ายรูปหน่อยมีกล้องไหมมีถ่ายละไปช่วยตอนนี้มีเรือแล้วจะไปช่วยหลายอำเภอแล้ว101ก็ไปกาฬสินธุ์ก็ไปอุบลก็ไปสุรินทร์ก็ไปนะรัตนบุรีเอาสาธุเอาหันหน้ายืนขึ้นแล้วพนมมือขอบคุณไม่ออกญาติโยมรับคำขอบคุณก่อนพนมมือผู้พนาทูลขอกราบขอบพระคุณพ่อญาติแม่โยมพ่อบุญแม่บุญทุกท่านนะครับที่สนับสนุนผู้พนาทูลให้มีวันนี้ขอพระคุณทุกท่านขอให้องค์พระบรมธาตุนาดูลจงปกปักรักษาทุกท่านเดินทางกลับปลอดภัยและให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนหน้าขอกราบขอบพระคุณครับสาธุไปยางแตกยางรั่วขี่รถมาเนี่ยก็ติดต่อเบอร์เลยเอารถให้แม่แน่ปวดหัวตอนมียาไปญาติโยมก็กราบองค์บรรยายธรรมอย่าเพิ่งจะบอกชื่อเองหรอกอาตมาก็ยังไม่คุ้นชื่อคุกเข่าเคลื่อนโยมคุกเข่าขึ้นสายยางสายไม้ผมติดตัวไหนเนาะสายอันเนี้ยติดในบ้าญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมทั้ง2 รูปกราบอาจารย์อะไรไม่มารูปเลยนะกำลังมากราบอันนี้มนต์เด้ออีกรูปเด้อนิมนต์กันมาเด้อกราบจากนี้ไปก็จะโมงกว่าเนี่ยเวลา1:43 นาทีก่อนอื่นก็ต้องถวายความเคารพนมัสการพระบรมธาตุนาดูลซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุถวายความนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านอบน้อมพระรัตนตรัย
ถวายความเคารพพระแม่ครูบาอาจารย์ถ้ามีท่านพระครูอุดมซึ่งเป็นแม่งานจัดงานในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอเจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทั้งที่เป็นแม่ชีเนกขมาจารีจารินีผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาอาตมาภาพพระอาจารย์สัญญากันตธรรมโมจากสำนักสงฆ์สวนโพธิปัจจยธรรมบ้านหนองแสงน้อยตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้ได้รับความเมตตาจากพระแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูท่านให้มาช่วยงานมาร่วมงานพาญาติโยมจากฝั่งสมเด็จมาร่วมงานหนึ่งรถทัวร์แล้วก็องค์ที่นั่งอยู่ข้างๆนี้ก็คือท่านพระอาจารย์อุดรอุตโรจากวัดธรรมทินโนบ้านขามเท่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งก็ร่วมงานปฏิบัติธรรมกันมาหลายงานเช่นเดียวกันวันนี้ก็ถือโอกาสมาปฏิบัติธรรมบูชาพระธาตุนาดูลซึ่งตัวอาตมาเองก็ถือว่าเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกเคยได้ยินงานประชาสัมพันธ์ประกาศทาง Facebook ทางอะไรที่บางทีท่านพระอาจารย์จรัญท่านก็มาเดินธุดงค์แล้วก็เข้าเส้นชัยที่นี่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่ครั้งนี้ก็เลยถือเป็นครั้งแรกแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือท่านพระอาจารย์อนุภาพอานันโทจากพุทธสถานลานโพบ้านแจนแลนอำเภอบัวขาวหรือว่ากุชินาลายจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นคณะปฏิบัติธรรมเผยแผ่ธรรมะร่วมกันญาติโยมทั้งหลายเอามือลงได้แล้วก็นั่งตั้งใจฟังธรรมะหลวงพ่อพระครูท่านให้เวลาประมาณสักชั่วโมงเศษอันนี้ก็ตามเหตุปัจจัยถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงก็จะได้ยุติเพราะฉะนั้นก็3 รูป 3 องค์ก็คงจะผัดกันพูดผัดกันสนทนาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาตมาเป็นผู้ได้ถือไมค์แล้วก็คงจะได้กล่าวเป็นรูปแรกนี่ก่อนอื่นต้องอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านจริงๆที่สู้ทั้งคืนวันนี้อากาศก็ถือว่าไม่ได้เหน็บหนาวมากนักเนาะเดือนที่แล้วเราก็ไปที่พระธาตุพนมมาไหนใครไปพระธาตุพนมบ้างยกมือขึ้นอย่างนี้คงจะจำกันได้เนาะอาตมากับพระอาจารย์อุดรก็เป็นผู้นำสวดมนต์ทำวัดที่โน่นที่นี่ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาร่วมงานเยอะก็เลยกระชับเวลาของการสวดมนต์ทำวัดลงใดๆก็ตามพวกเรามาที่นี่แล้วญาติโยมทั้งหลายถึงแม้ว่ามีบางท่านบางคนมาถามอาตมาว่าพระอาจารย์เคยเข้าไปดูข้างในไหมที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี่ไปพระธาตุพนมก็เหมือนกันพระอาจารย์เคยเข้าไปข้างในไหมอาตมาก็ต้องตอบว่าไม่เคยโดยตาเนื้อไม่เคยเห็นพระอุลังคธาตุพระบรมสารีริกธาตุโดยกายเนื้อไม่เคยสัมผัสแต่อาตมาเชื่อว่าทุกท่านที่มาที่นี่โยมได้เห็นพระบรมสารีริกธาตุด้วยตาใจของโยมด้วยจิตด้วยใจของโยมถึงแม้ว่ามือของโยมจะไม่ได้สัมผัสพระบรมสารีริกธาตุแต่อาตมาก็เชื่อว่าจิตใจของโยมนั้นได้สัมผัสแล้วในสิ่งที่เป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านพระองค์นั้นทรงล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วดังนั้นญาติโยมทั้งหลายเรานั่งอยู่ข้างนอก
ก็เหมือนเข้าไปข้างในเราไม่ได้มีโอกาสไปถึงอินเดียแต่ที่นี่ทั่วทั้งสี่ทิศเป็นสถานที่จำลองสังเวชนียสถานคือสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพานเพราะฉะนั้นญาติโยมมาที่นี่ก็เปรียบเหมือนไปอินเดียถ้าโยมนั่งฟังธรรมคืนนี้เข้าใจในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้แสดงมาตั้งแต่กันที่หนึ่งก็คือพระครูสิริพัฒนานิเทศกันที่สองก็จะเป็นหลวงพ่อพระครูบุรพาธรรมบัณฑิตจากหนองพอกอันนี้ก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตาไปแสดงธรรมที่วัดอาตมาเป็นประจำทุกปีพูดแล้วก็ขอโฆษณาหน่อยหนึ่งว่าที่วัดของกาผมหรือว่าอาตมาภาพก็มีจัดปฏิบัติธรรมประจำปีเหมือนกัน23 มกราถึง1 กุมภาใครมีความประสงค์ก็เจริญพรยินดีต้อนรับ23 มกราถึง1 กุมภาเนาะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เดินทางไปแสดงธรรมอย่างที่วันนี้ก็เหมือนกันคืนนี้เราได้ฟังหลายกันแล้วองค์ที่ 1 องค์ที่ 2 องค์ที่ 3 องค์ที่ 4 องค์ที่ 5ชุดนี้เป็นชุดที่ 6ก็อย่างที่ท่านพระอาจารย์ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าหนีไม่พ้นศีลสมาธิปัญญาถ้าเราฟังด้วยความเข้าใจด้วยความตั้งใจด้วยความเข้าถึงจริงๆญาติโยมทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตโยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมเพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นหรือเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาผู้นั้นก็ชื่อว่าได้เห็นธรรมได้เห็นตถาคตพระองค์ทรงตรัสว่าแม้ว่าเธอจะจับชายจีวรสังคติเราอยู่ก็ตามแต่ถ้าเมื่อใดเธอไม่เห็นธรรมไม่เข้าใจธรรมเลยก็ชื่อว่าอยู่ห่างไกลเราตถาคตเป็น100 โยชน์นี่เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าโยมไม่ได้เข้าไปข้างในไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อจริงๆแต่ตาใจโยมก็คงจะสัมผัสได้โยมไม่ได้ไปถึงประเทศอินเดียจริงๆแต่ด้วยจิตด้วยวิญญาณด้วยความเลื่อมใสศรัทธาโยมก็อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นต่างจังหวัดเดินทางมาบางจังหวัดก็มาตั้งแต่เช้ามืดเดินทางมากว่าจะมาถึงที่นี่ได้นั่นแสดงว่าเราต้องมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่งนี่ญาติโยมทั้งหลายการสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องสั่งสมไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตเรี่ยวแรงกำลังวังชาอยู่เพราะว่าบุญเนี่ยมันก็หมดเป็นนี่ถ้ามันหมดบุญแล้วมันก็เจอเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่ไม่คาดคิดอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวล่าสุดก็คือเคนก่อสร้างถล่มทับรถไฟเสียชีวิตไป30 กว่าคนตึกถล่มน้ำท่วมภาคใต้ตายเป็นร้อยอีกมากมายที่จะตามมาแต่ว่าสะดืออีสานพุทธมณฑลอีสานเราไม่ได้ไปเจอสิ่งเหล่านั้นอันนี้ก็อาศัยบุญญาบารมีอำนาจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจึงนั่งอยู่ได้อย่างสงบร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุขในสถานที่บริเวณแห่งนี้ดังนั้นการสั่งสมบุญจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นเมื่อเรามีบุญเราก็ควรที่จะสั่งสมบุญกุศลอาตมาเชื่อว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่มันไม่มีผลข้างเคียงญาติโยมมันไม่เหมือนสิ่งอื่นโยมมีเงิน100 ล้านก็เคยได้ยินข่าวว่าสามีภรรยา
ภรรยาทำประกันชีวิตสามีไว้เยอะแล้วบอกว่าถ้าสามีตายภรรยาจะได้เงิน20-30 ล้านบางทีก็มีการวางยาฆ่าสามีตัวเองตายเพราะเงินนั่นแสดงว่าทรัพย์ที่ญาติโยมทั้งหลายต้องการปรารถนามันมีผลข้างเคียงยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจมีผลข้างเคียงทั้งนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีส่วนดีเราก็เห็นกันเป็นข่าวอยู่นายตำรวจใหญ่โตบางทีก็หักหลังกันหรืออะไรต่างๆเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่อำนาจนี่แสดงว่ายศก็กลายเป็นของมีผลข้างเคียงลาภสักการะทรัพย์สมบัติกลายเป็นของมีผลข้างเคียงนี่เพราะฉะนั้นแล้วมีเพียงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะไม่มีผลข้างเคียงญาติโยมมาปฏิบัติธรรมบางท่านบางคนนี่ตั้งแต่ออกพรรษาแล้วรับกฐินแล้วสั่งสมบุญกุศลมาบางท่านบางคนปฏิบัติธรรมเป็น10 งานแล้วถามว่ามีใครไหมฉันจะไปปล้นเอาธรรมะกับคุณยายคนนี้หน่อยเขาปฏิบัติธรรมมันเยอะเหลือเกินฉันจะไปปล้นเอาศีลกับคนนั้นคนนี้หน่อยฉันจะไปขโมยสมาธิกับเข้ามาหน่อยฉันไม่มีเลยเขารวยเหลือเกินศีลธรรมนี่ไม่มีใครปล้นไม่มีใครแย่งชิงแสดงว่าธรรมะเป็นของบริสุทธิ์ไม่มีผลข้างเคียงดังนั้นญาติโยมเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาถือว่าเป็นโอกาสอันดีงามยากนักที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีขวนขวายไว้ให้มากๆตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วอาตมาได้ดูข่าวประเทศไทยสำนักงานบันทึกสถิติเขาได้ระบุได้แจ้งได้ประกาศว่าปีนี้เป็นปีที่แล้วปี68เป็นปีที่ประเทศไทยมีอัตราการเกิดน้อยที่สุดในรอบ75 ปีคือมีคนเกิดมาประมาณ 416,000 คนน้อยที่สุดสิ่งนี้เป็นเครื่องชี้วัดให้เห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนจะได้เกิดมาตายแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นยากมันเริ่มชี้ให้เห็นชัดแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยนิยมที่จะแต่งงานหรือมีคู่หรือมีคู่แล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีลูกเพราะว่าสังคมเพราะว่าเศรษฐกิจเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คนไม่อยากจะมีลูกคนจึงไปเอาสุนัขมาเลี้ยงเป็นลูกแทนเอางูเอาแมวเอาเต่าเอากระต่ายเอาไก่ที่เขาไปชุบสีมาเลี้ยงเป็นลูกแทนนั่นเราก็ดูดีๆว่าต่อไปนี่สัตว์เดรัจฉานมันจะมีมากขึ้นแต่คนเกิดน้อยลงแสดงว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสมันก็คงจะเป็นจริงอย่างนั้นคือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์จะยากแสนยากเพราะว่าไม่มีการสั่งสมไม่มีการรักษาศีล 5กุศลกรรมบท 10ไม่มีเลยศีลไม่รักษาเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจึงมีน้อยเพราะฉะนั้นสถิติมันก็ชี้วัดแล้วว่าคนจะเกิดน้อยส่วนสัตว์เดรัจฉานพวกสุนัขสัตว์เลี้ยงที่น่ารักก็จะมีมากขึ้นคนก็จะเอามาเลี้ยงเป็นลูกมากขึ้นนอนในห้องแอร์อาบน้ำตัดขนอย่างดีถามว่าเราจะเกิดเป็นอย่างนั้นไหมต่อให้เป็นนกแก้วในกรงทองก็ไม่ใครอยากเป็นเพราะว่ามันไม่มีอิสระต่อให้เป็นช้างพระราชาที่อยู่ในพระเนียรทองคำก็ไม่มีใครอยากจะเป็นเพราะว่าไม่มีอิสระเพราะฉะนั้นเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วถือว่าเป็นโอกาสอันดีช่วงแรกนี้ก็ขอเกริ่นเท่านี้ก่อนเพื่อเป็นเครื่องส่งเสริมศรัทธาความเชื่อสติปัญญาของญาติโยมทั้งหลายให้มีกำลังใจในการที่จะขวนขวายสร้างกุศลคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติธรรมคืนนี้ราตรีนี้ใครอยู่ได้ตลอดทั้งคืนก็ถือว่าเป็นบารมีอันยอดเยี่ยมเป็นทานบารมีศีลบารมีเลขขมบารมีปัญญาบารมีวิริยะขันตินี่วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานสาธุข้าพเจ้าจะไม่นอนทั้งคืนมีความซื่อสัตย์จริงใจ
แล้วก็ปวดเจ็บเหนื่อยอดทน วิริยะขวัญขวายภาคเปลี่ยนเป็นบารมีของเราทั้งนั้นพุทธเจ้ากว่าจะบำเพ็ญบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็ต้องอาศัยการบำเพ็ญมาตั้ง4อสงไขยพวกเรานี่ก็1 วัน 1 คืนก็ทนเอาช่วงแรกนี้ก็คงจะให้กำลังใจญาติโยมไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็จะได้รัตนาท่านพระอาจารย์อุดรและท่านพระอาจารย์อนุภาพได้กล่าวในองค์ต่อไปขอนอบน้อมแต่พระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิกทุกท่านทุกรูปเจริญศีลเจริญธรรมไปยังศรัทธาญาติโยมพี่น้องทางจังหวัดเลยหนองคายกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับที่ได้มารวมกันที่องค์ประธานนาดูลในการงานปฏิบัติธรรมสัญจรจะเล่นทำวางมือลงตักเด้อนะถึงสิถูกอยากหายเขินขาดแรงง่ายบ่ห่อนลืมศีลธรรมพรำเพียรรักษาไว้บ่ห่อนไล่ลืมถิ่มครองธรรมหีดเก่าธรรมของพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอนแม่นสิท่วมหรือแรงขาดแหวงบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพอแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นลิมสลักใจไว้คงทีสามัคคียึดไว้อย่าไล่ถิ่มหีดคล้องพี่น้องเอ้ยเป็นบทสั้นๆแต่ว่ามันลึกซึ้งโยมพ่อโยมแม่เมื่อตะกี้ท่านพระครูอุดมเป็นถามว่าพี่น้องร้อยเอ็ดอยู่ทางไหนน้อพี่น้องร้อยเอ็ดทางน้องพอกอยู่ไกลๆนะครับดีใจพี่น้องร้อยเอ็ดอยู่ทางใดอีกน้อมีอีกบ่น้อพี่น้องบ้านเดียวกันครูบาอ้องอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอทวัดบุรีนะยินดีรู้จักเด้อแม่เด้อยินดีรู้จักนะครับปีหนึ่งก็เคยยางทุดงพานไปทางนั้นอยู่ทางพุนทองทางเมยวดีแต่ว่าก็บ่ได้สอดไปทางหนองพอกนะครับดีใจพี่น้องทางกันทลายวิชัยเด้พี่น้องสารคามสาธุจำกันได้อยู่เนาะสาธุดีใจโยมพ่อโยมแม่นะครับบ่คิดว่าที่จริงเราพระธาตุหน้าโดนครูบานี่ก็มาดูนะครับมากับปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์นี่แหละตั้งแต่สมัยท่านพระอาจารย์วิชัยจันทสโลก็ยังอยู่ตอนนั้นครูบาก็เป็นลูกศิษย์เป็นผู้เฮ็ดงานอยู่เบื้องหลังเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาศรัทธาญาติโยมมารวมกิจกรรมอยู่ที่นี่นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมาอธิษฐานจิตอย่างจาริกแสวงบุญประมาณ2 เถื่อ3 เถื่อล่าสุดก่อนสิเข้าพรรษานะครับในช่วงเดือนมีนาตัวครูบากยางจากวัดธรรมทิโนมานมัสการองค์ประธานหน้าดุลนะครับกยางมาก็ถือว่าเป็นอีกมองหนึ่งนะครับในการที่จะผูกจิตผูกใจผูกศรัทธาให้พี่น้องชาวพุทธนะครับได้มารวมกันล้ำลึกนึกถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้ำลึกนึกถึงคุณบอกว่าสิเป็นมหากรุณาธิคุณปัญญาคุณและก็บริสุทธิคุณเมื่อวานเมื่อก่อนค่ะมันเมื่อวานนี่ก็เป็นวันครูเนาะแม่เนาะนะครับวันครู
มีผู้ใดหูจักบ่น้อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เพิ่นก็เป็นครูคือกันอิติปิโสภะคะวานะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาณจรณะสัมปันธ์สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตว์พ่อสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูเทวดาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นครูบัดได้แท้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกจากเพิ่นเป็นศาสดาเอกของโลกแล้วเพิ่นก็ยังเป็นครูของเทวดาม่านพรหมเป็นครูของเทวดาทั้งม่านทั้งพรหมแล้วก็หมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติเพิ่นเรียนว่าพุทธคุณเก่าขอเป็นหนึ่งในเก่าขอที่บ่เข้าสวดที่เป็นยังจังหวอทั้งมองนี้นะครับหลายท่านหลายคนนั่งอยู่นี่ก็เป็นครูเนาะนะครับเป็นครูคนแรกของลูกก็คือเป็นพ่อกับแม่นะครับเป็นผู้สอนภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษากณิตเป็นครูของนักเรียนแล้วก็ในโลกใบนี้ครูในเบื้องต้นที่กล่าวมานะครับวิชาที่พวกเขาสอนก็เป็นวิชาที่เอามาสื่อสารกันในทางโลกทางวิชาชีพก็เอามาสอนในธรรมะหากินแต่ว่าสิมีครูจักคนสอนการแก้ปัญหาชีวิตสิมีครูจักคนสอนให้พวกเขารู้จักชีวิตสิมีครูจักคนสอนให้พวกเขาได้เข้าใจชีวิตสิมีครูจักคนสอนให้เขารู้จักดำเนินชีวิตสิมีครูจักคนที่จะสอนให้พวกเขาพ้นจากความทุกข์ของชีวิตเพิ่นดีใจหลายท่านหลายคนจนว่าเขาเจ้ามีวันหยุดให้แต่ว่าผู้หนึ่งที่มีความสำคัญสูงกว่าหมู่แต่ว่ากระโบว่าชาวโลกสิหูว่าครูผู้นั้นแม่นผู้ใดครูผู้นั้นเป็นไผโยมแม่ครูผู้นั้นเป็นผู้ใดเนี่ยขนาดข่อยว่ามันข่อยเว้าคักปานนี้แล้วก็ยังบ่คิดบ่ออก วันพ่อก็มีวันหยุดนะ5 ธันวาวันแม่ก็วันที่12 สิงหาก็มีวันหยุดใช่ไหมแต่ว่าครูที่พูดที่ครูบากำลังโวถึงก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งวิชาที่เพิ่นสอนเหตุให้พวกเขาทั้งมืดทั้งมวลมากราบมากราบมาไหว้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจัดปฏิบัติธรรมอยู่ไสเฮาก็ไปแต่ว่าครูผู้นี้เป็นผู้สอนที่สูงสุดในบรรดาการสอนทั้งมืดเพราะว่าอีหยังสอนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็ถูกคือเก่าบ่ใหญ่ก็ถามได้ว่าเมื่อเจ้าอ่านออกแล้วนะครับเขียนได้แล้วนี่มันได้พ้นทุกข์ย้อนอ่านออกเขียนได้อยู่บ่ภาษาไทยเนี่ยอังกฤษเนี่ยเกาหลีหรือจีนเนี่ยมันได้สอนให้พระเจ้าพ้นทุกข์อยู่บ่บ่แม่นสอนให้พระเจ้ายากตื่มเก่าที่ข่อยถามเนี่ยอ่านออกเขียนได้เราก็ได้ต่อให้วิชาชีพนะครับจังล่าสุดเนี่ยข่อยก็บ่ฮู้ดอกว่าวิชาสแกมเมอร์ผู้ใดเป็นผู้สอน เดือดร้อนทั่วโลกเลยอันวิชาสแกมเมอร์ก็ได้ข
ขนาดเก่งปานนั้นนะครับถามว่าเก่งแล้วเขาจะเอามาอย่างใหญ่เอามาต้มเอามาตัวเอามาโทรไปหาตัวมือเจ้าอันวิชาสแกรมเมอร์นี่ไม่ใหญ่ถามว่าจบอันนี้แล้วนี่เหตุในคนทุกเหตุในคนพลทุกกันแน่อันวิชาสแกรมเมอร์นี่ใหญ่ฮะ เห็นบ่ครับก็เลยว่ามันมีผู้ใดขึ้นพอไปนะครับน่าสิมีวันหยุดจักวันหนึ่งให้กับชาวพุทธพ่อให้พวกเขามาล้ำลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่เป็นศาสดาเอกของโลกที่เป็นสอนในชาวโลกทั้งมืดทั้งมวลนี่ออกจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้มันพ้นจากความทุกข์สันติภาวะพวกไม้ก็ได้เข้าใจพวกไม้ข่อยไปนี่เพราะฉะนั้นเป็นวันสำคัญวะเป็นอยู่ที่เนาะเพิ่งเมื่อเจ้าดีใจกับนโยบายว่าที่นายกผู้ใหม่อยากให้ผู้ยิ่งมีผัวจาก4 คนนี่มุ่งเจ้าพอใจปะมุ่งเจ้าว่ามันสิเพิ่มทุกข์หรือมันสิฉันบอกว่าฮะ นี่ครับเกิดใจบ้างหันละโอ้บัดได้แถววันสำคัญที่เขาควรที่จะมาล้ำลึกนึกถึงนี่ก็คือวันนี้ครับวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจสี่ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรทรงลือขนสัตว์เฮ็ดให้มุเจ้าพ้นทุกข์แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าให้ทุกคนต้องตายมันแล้วแต่ธาตุขันธ์ที่พวกเขาสิอยู่หรือบ่อยู่เพราะนะครับก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจะตัดสินใจในการที่จะปรงสังขารนะครับเพิ่นก็พยายามที่จะแสดงโอภาสให้กับอานนท์เบิงอยู่ว่าหากเพิ่นสิอยู่ต่อนะครับให้มันได้อีกซ้ำสิอยู่ต่อนี่เพิ่นก็สามารถที่จะอยู่ได้เฮาเองก็คือกันเข้าใจแล้วล่ะว่าทุกข์คือหยังเหตุให้เกิดทุกข์คือหยังการดับลงของทุกข์คือหยังการก้าวล่วงทุกข์คิดแบบไหนเข้าใจแล้วฮู้จักแล้วบัดนี้ซ้ำเฮาสิดำรงชีพอยู่นะครับในการที่จะใส่ธรรมะ4ข้อฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่เขาก็สามารถที่จะคล้องถาดคล้องขันอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่ายินในใจเนาะคันมันเป็นไปได้ว่ารัฐบาลไทยเพิ่มวันหยุดให้อีกมือหนึ่งยังสินะให้พวกเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมสมมติว่าปีนี้มาจัดอยู่นี้วันหยุดนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สังคมไทยเป็นในความสำคัญเราก็หวังว่าอเมริกานะครับ หวังว่าคณะสงฆ์ชุดที่เป็นกำลังเดินอยู่อเมริกาเนี่ยเพิ่นสิสามารถไปยื่นหนังสือขอนะครับให้อเมริกาเนี่ยเพิ่นเพิ่มวันหยุดให้กับอเมริกาด้วยกันอันนั้นอยู่ในใจดินะครับอยู่ในใจกูบ่าวว่าสมมุติว่ารัฐบาลในความสำคัญแล้วก็เพิ่มวันหยุดขึ้นมาอีกวันหนึ่งกูบ่าวว่าโลกนี้คือสีสงบสุขขึ้นบ่หน่อยก็หลายสมควรแก่เวลาเนาะสาธุต่อไปครูบากสีมอบไม่ให้ท่านพระอาจารย์อนุภาพพบปะกับสัทธาญาติโยมคิดว่าประเด็นนี้ที่ครูบาเปิดไว้เดี๋ยวอาจารย์สัญญาเพิ่นกสีส่งต่อไปสาธุอนุโมทนาบุญเดวังเจริญธรรมขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิกทุกรูปทุกองค์แล้วก็เจริญพรเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านเด้อทั้งแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาบุกเทวดาจังหน่อยสวดอากาศศรัทธาพร้อมกันเด้อปลุกจิตตี 2แล้วอากาศสัทธาจะภูมิธาเทวานาคามาหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิลังลาค
คันตุสาสนังอากาสัทธาจะภูมิมัตถาเทวานาคาไมติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลักขันตุปานิโนอากาสัทธาจะภูมิมัตถาเทวานาคาไมติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลักขันตุโนสัทธากาสัทธาจะภูมิมัตถาเทวานาคาไมติกาปุญญังโนอนุโมทันตุโสทิขาชันตุเทวตาคาตาสาธุเจ้าของแน่ดังๆนะสาธุสาธุให้ผู้เพิ่นนอนอยู่นำสาธุให้เทวดาคุ้มครองเด้อสาธุก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์แล้วก็ขอโอกาสเอามือลงซะแม่ผู้ใดอยากเป็นนั่งวิสาขายกมือขึ้นดูผู้อยากเป็นนั่งปัจจาตละเบิดเสือนั่งจุชาดาวิสาขาสิริมหามายาเป็นอย่างเพิ่นคือเป็นอย่างเพิ่นคือเป็นคนนึกสี่ มีเหตุทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุเหตุตุธรรมังสเหตุตุธรรมังนั่งสิริมหามายาเพิ่นก็มีเหตุให้เป็นนั่งสิริมหามายานั่งวิสาขาก็มีเหตุให้เป็นนั่งวิสาขาชุชาดาก็มีเหตุปัจจตละก็มีเหตุนั่งบรรจปปาก็มีเหตุอีก พวกเรามาสร้างเหตุนะวันนี้พวกเรามาสร้างเหตุมาจารถะพิฆเวเที่ยวออกจาริกเดินทางพวกเข้าเป็นผู้จาริกเดินทางแสวงหาจารถะพิฆเวอามันตะยามิโวเที่ยวแสวงหาความรู้เพื่อนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างที่อาจารย์อองเพิ่นว่าธนภาพก็มาที่นี่ก็หลายครั้งเมื่อก่อนก็อยู่สารคามนี่แหละอยู่สารคามอยู่วังน้ำเย็นตะกี้ตั้งแต่มันเป็นป่าอยู่พุ่นแต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปแล้วมันมีการก่อสร้างเยอะมาอยู่ที่เล็กๆหมดละตั้งเกือบ20 ปีแล้วล่ะวัดป่าวังน้ำเย็นมาตั้งแต่มันยังเป็นป่ามาอยู่กับหลวงพ่อก็เลยได้มีโอกาสมาเที่ยวพระธาตุนาดูลเป็นครั้งแรกนะครั้งที่สองก็มากับคณะพระอาจารย์ยาวแล้วก็อาจารย์อ่องมางานปฏิบัติธรรมแล้วปีนี้พิเศษหน่อยมาทำโรงทานเอาโรงทานมาเห็นแล้วก็มาซองเบิ่งญาติธรรมเมื่อนี้ก็โอ้ดีใจที่ญาติธรรมมาหลายเป็นผู้มีจิตศรัทธาเป็นเบื้องต้นเด้แต่ว่าศรัทธานี่ยางไก่พุ่นแต่ว่าศรัทธาพายางไก่ก็เสยเด้ถ้ามีศรัทธาแล้วศรัทธาเป็นเบื้องต้นต้องอาศัยศรัทธาก่อนตอนนี้ศรัทธามันเริ่มจะลดลงจากจิตใจผู้คนมีเหตุการณ์บ้านเมืองมีเหตุการณ์ต่างๆ
เหตุการณ์ในพระพุทธศาสนาก็บั่นทอนศรัทธาวันนี้เฮากับมาปฏิบัติบูชาเพื่อฉลองศรัทธาให้เกิดขึ้นในใจบ่ว่าสิเป็นคดีหยังก็ตามที่เฮาได้ยินในข่าวก็แม้มันจะสั่นทอนศรัทธาของพวกเราลงไม่มากก็น้อยแต่เราทุกคนจะไม่ให้ศรัทธามันยิ่งหย่อนไปกว่านี้ถ้าผู้ใดศรัทธายิ่งหย่อนไปกว่านี้มันมีโทษเด้ ถ้าใครศรัทธายิ่งหย่อนมันจะมีโทษเขาเรียกว่ากำลังใจมันถอยลงมันอ่อนกำลังบุญศรัทธามันเป็นตัวต่อบุญศรัทธานี่เป็นตัวเสริมบุญถ้าพวกเรามีศรัทธาบุญมันก็จะเกิดกับศรัทธานั่นแหละถ้าเบิดศรัทธาแสดงว่าบุญก็สิเริ่มเบิดเลยเด้บุญสิถอยลงนะสมมุติว่าศรัทธาพระอาจารย์อ๋องศรัทธาพระอาจารย์สัญญาเราก็ไปทำบุญกับพระอาจารย์อ๋องพระอาจารย์สัญญาถ้าเศร้าศรัทธาเฮากับบ่ไปแล้ววันนี้เนาะถ้าเลิกศรัทธาพวกเราก็จะไม่ไปบุญมันก็จะลดน้อยถอยลงดังนั้นศรัทธาเป็นเบื้องต้นศรัทธาเฮานั่นล่ะนำพาเฮามาพอกันไม่มีเหตุบังเอิญศรัทธาเป็นเครื่องเหนี่ยวนำให้เหตุมันเกิดขึ้นเฮามีศรัทธาเลยเดี๋ยวมาพอกันเอาสาธุให้กันเนี่ยสาธุดังๆสาธุให้คนด้านข้างด้วยหันไปด้านซ้ายหันไปทางซ้ายสาธุเด้อแม่เอ้ยเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อแม่สร้างศรัทธาในใจเกิดขึ้นหันไปทางขวาสาธุให้กันสาธุเด้อแม่เอ้ยให้เจ้าเป็นผู้สมบูรณ์แข็งแรงนะแม่เด้ออายุมันขวัญยืนสาธุให้ตัวเองด้วยสาธุคำว่าสาธุเนี่ยมีมาแต่วันแรกนะที่พระเจ้าประกาศศาสนาคือเหตุการณ์นี้ยังแม่สาธุเนี่ยบ่โหเตี๋ยผู้ใดตอบได้จะร้องเสียรางวัลว่ะสาธุนี่เกิดขึ้นเหตุการณ์แรกเลยวันแรกเลยที่เขาสวดนั่นเด้ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั่นเด้พอพระเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจบลงเท่านั้นแหละเทวดาม่านพรหมสาธุขึ้นไปไล่ไปพูดหอดชันพรหมพุ่นนะแม่นบ่เอาคือว่าเทวดาเพิ่นสิว่าหยังเอาก็สิเฮ้ยบ่แม่นดอกคือบ่แม่นเลยเพิ่นต้องว่าสาธุเอิ้นว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็จบลงแล้วก็เสียงคือกล่องคำรามนับตั้งแต่สั้นน้อยๆขึ้นไปไล่ไปหาพูนสุทาวาสพุ่นสาธุไปห้วยแผ่นดินสะเทือนพุ่นแล้วคำว่าสาธุก็เกิดจากศรัทธาคือเบื้องต้นทำให้พวกเราสาธุได้คราวนี้มันมีเหตุการณ์ที่พระอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านได้ขึ้นมาก่อนหน้านี้ท่านพูดถึง walk for peace walk ก็คือยางนั่นแหละยางสกายวอล์กยาง walk ก็เดิน for ก็สำหรับ peace คือสันติภาพเดินเพื่อสันติภาพมีคำว่าศรัทธาเกิดขึ้นทั้งที่เขาไม่เคยศรัทธาพระพันยางมีพระไทยพระเวียดนามพระกัมพูชาพระลาวเดินด้วยกัน10 กว่ารูปคราวนี้พวกฝรั่งเขาไม่เคยเห็นฝรั่งบ่เคยพอเขาเห็นพระเดินรู้ไหมก็ทำอะไรเขาพนมมือนะนั่งพนมมือให้ไหม สภาวะที่นั่งพนมมือแล้วร้องไห้น่ะศรัทธามันกำลังเกิดขึ้นแม่นว่าแม่ว่าทั้งที่เขาบ่เคยศรัทธาพระพุทธศาสนาเด้แต่เขาศรัทธาไอ้เจ้าวอกพอพีชนะทั้งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะบ่ได้รักษาศีลคือบ่เฮาบ่ได้สมาทานศีลแต่ไอ้การยกมือไหว้นะแล้วก็ร้องไห้น่ะแสดงว่าศรัทธามันเริ่มเกิดขึ้นบ่เฮาน่ะมีบุญหลายเด้อว่าสาธุอยู่ตลอดมีศรัทธาอยู่ตลอด
แต่พวกฝรั่งเนี่ยมันไม่ใช่ประเทศที่ปฏิปเดสวาโสเขาบ่ได้เกิดมาในรูปประเทศที่ประเสริฐคือหมู่เฮาพอเข้ามาเห็นภาพแบบเนี้ยเขาเริ่มที่จะเปิดประตูใจศรัทธาน่ะคือประตูใจแม่นบ่แม่ว่าตัวศรัทธาน่ะคือประตูใจถ้าใครปิดประตูใจศรัทธามันก็จะลดลงแบ่งเวลาให้ผมนี่เด้ออาจารย์ เว้าอยากเว้าหลายอยู่เด้อ ก็เป็นพระไปนำซอยครูบาอาจารย์ในงานปฏิบัติธรรมในงานครูบาอาจารย์หลายพื้นที่หลายจังหวัดได้เว้าแล้วมันก็ติดลมดังนั้นถ้าอยากถ้าใครอยากจะต่อบุญไปเรื่อยก็รักษาศรัทธาเด้อรักษาศรัทธาเอาไว้แม้นมันสิมีเหตุการณ์เสื่อมศรัทธาอย่างได้เฮาก็ต้องสร้างมันเถาะนะเพราะสมัยพุทธกาลก็มีเหตุการณ์แบบนี้เยอะแบบเหตุการณ์แบบพวกเดรัจฉีเขาสร้างเหตุการณ์อยากจะให้ความศรัทธาของผู้คนทั้งหลายลดน้อยถอยลงเช่นเขาไปจ้างนั่งปัญจะนั่งม่านวิกาเป็นบ่อันนั้นไปจ้างมานั้นน่ะนั่งม่านวิกานะพวกเดรัจฉีเขาไปจ้างแกมาเพื่อทำลายศรัทธานี่คือคำว่าศรัทธาไปจ้างมาให้ทำลายศรัทธาแต่ทำลายไม่ได้เพราะคนที่เข้าใจหลักธรรมแล้วศรัทธาเขาจะยิ่งเพิ่มขึ้นเหมือนนางวิสาขาผู้ใดอยากเป็นนางวิสาขาเนี่ยยกมือขึ้นดูพอยกมือกับสาธุดังๆนะเสเป็นนางวิสาขานางวิสาขาเนี่ยแกมีศรัทธามากถ้าบ่ได้เข้าวัดแต่ละมื้อเนี่ยบ่ได้ให้ทานแต่ละมื้อเนี่ยมันสิงุนงิดนะผู้ใดเป็นเนี่ยผู้ใดเป็นเนี่ยเป็นน้ำกันเบิดสาธุเนี่ยสันสาธุก็ดีเด้อว่ะนางวิสาขานี่เราสิเข้าวัดบ่ขาดเวลาที่แกเดินเข้าวัดแกจะถืออะไรสักอย่างข้าวของติดไม้ติดมือไปด้วยไม่ขาดอันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาอันยิ่งแล้วยังส่งผลให้เกิดการเข้าใจในการให้ทานหรือการเสียสละอันยิ่งด้วยถือของเข้าไปยุตลอดนะแสดงว่าจิตพื้นฐานที่เราพูดถึงนางวิสาขานี่ก็คือศรัทธานั่นแหละศรัทธาแล้วทานมันจะตามมาศีลจะตามมาแล้วก็การมาฟังเทศฟังธรรมก็จะตามมาอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นเป็นพื้นฐานก็คือศรัทธาดังนั้นพวกเราศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็ถ้าเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ไสอาจารย์อ๋องสิปฏิบัติธรรมวันที่22 มกราบ่ถึงวันที่31 มกราอยู่เขตสารคามนี่แหละลืมแล้วส่วนของอาจารย์สัญญาก็วันที่23 มกราถึงวันที่1 กุมภามันตรงกันพอดีพระก็เลยสิปวดหัวเลยหัวก็สิล้านหัวเก่าเลยบัดนี้สิแป้งได้เนาะว่า มันตรงกันอันที่1อยู่สารคามอันที่1อยู่อำเภอสมเด็จตำบลบาเสวยงานปฏิบัติธรรมพูดมากเดี๋ยวเวลามันจะล่วงเลยไปพระอีกสัก5 นาทีประสันว่าเอาหลักธรรมซะหลักธรรมเบื้องต้นว่าถึงเรื่องให้ทานเป็นอย่างเพื่อคือสั่งให้ทานแม่เป็นอย่างเพื่อคืออย่างให้ทานทานนี่เป็นปฐมเหตุท่านนี่ผู้ใดบ่ให้ทานนี่ระวังเอาไว้ถ้าให้ทานไม่ได้นี่ระวังเอาไว้1เรามีตัวอย่างเด้พระผู้ห่วงจีวรเมื่อเพิ่นสิตายเพิ่นปัดบ่ให้ท่านทิมไว้ซะไม่ให้ทานจีวรนั้นทิ้งเอาไว้ให้หมู่คณะกลับมานอนคืออำลำบ่ให้ท่านไว้ทิมไว้นะรู้ไหมว่าจะตายไปเกิดเป็นอะไรตายไปเกิดเป็นให้เฝ้าจีวรเดี๋ยวของคือเก่าแหมนี่คือเหตุผลของมันเด้
ดังนั้นไอ้จิตสุดท้ายนะพวกเราต้องให้ทานสละให้หมดให้ได้นะห้ามหวงเอาไว้เลย เหมือนกับท่านเศรษฐีหวงสมบัติจิตสุดท้ายมันหวงจิตสุดท้ายบ่ให้ทานพอจิตสุดท้ายมันไม่ให้ทานไม่สละแกก็เลยตายไปเกิดเป็นหมามาเฝ้าเฮือนเจ้าของเฝ้าสมบัตินั่นแหละเอาเขียวแหลมๆมานำได้เขียวแหลมๆนั่นหมายถึงความโกรธเด้มีความโกรธในใจมันก็เลยมีเขี้ยวแหลมๆออกมาด้วยเพราะว่าเพิ่นต้องการมาเฝ้าสมบัติผู้ใดมาใกล้ขุมสมบัติแล้วที่เอาเขียวแหลมๆนี่แหละไปกัดเขาอะนะ ผู้ใดมาใกล้นะดังนั้นทานนี่เป็นสำคัญนะแม้มันเป็นธรรมะตัวแรกที่พระพูดมานี่เข้าใจไหมเนี่ยว่าจิตสุดท้ายนะพวกเราต้องให้ทานทุกอย่างเริ่มแต่ให้ท่านกลับไปหนีให้ท่านผัวเลยเด้อ เอาผัวมาท่านในจานออกก็จานสัญญาเลยนะถ้าไม่ให้ทานนี่โดนนะถ้าบอกให้ท่านบอกกลับบ้านไปหนีบอกให้ท่านผัวก็อาจารย์ออกเนี่ยผัวนั่นแหละจะเฮ็ดให้เขาไปเกิดเป็นหันเป็นหนีใกล้เขาน่ะแม่เหมือนกันกับเศรษฐีเกิดเป็นหมาอยู่เฝ้าบ้านตัวเองนี่เนี่ยเหมือนพระผู้ห่วงจีวรไปตายไปเกิดเป็นไรเนี่ยดังนั้นกลับไปเนี่ยไปท่านผัวก็ไปจานสัญญาด้วยออกบวชได้เบิดเลย ไม่งั้นมันจะคิดอำลำนะจิตสุดท้ายมันคิดฮอดผัวคิดถึงสามีว่าแกจะอยู่ยังไงแกอยู่มาเป็นเพื่อนเป็นสามีเป็นที่รักกันมาตั้ง30 40 50 ปีฉันก็จะจากเธอไปวันนี้นั่นมันนี่คิดอำลำแบบนี้นะดังนั้นกลับไปแล้วก็ท่านในเบิดเลยเด้อ ทำไมต้องทานด้วยจิตสุดท้ายต้องทานให้เป็นสละให้เป็นนะจิตสุดท้ายตัวทานสำคัญศีลด้วยวะเนี่ยศีลก็สำคัญศีลเราจะต้องรักษาให้ได้ในขณะจิตสุดท้ายนะต้องอธิษฐานให้เป็นจิตสุดท้ายต้องอธิษฐานในข้อศีลให้มันเป็นเด้อทำไมต้องอธิษฐานในข้อศีลให้เป็นก็ยกตัวอย่างพระนางมาริกาแล้วเหตุสั่งเหตุตัวผัวว่าคำว่าตัวนี่คือสแกมเมอร์เลยพระนางมาริกาแล้วเป็นสแกมเมอร์ว่าก้อนมูนเถอะตัวสั่งเหตุตัวผัวเรื่องเขาห้องน้ำนั่นแหละเรื่องไอ้สิงสาราสารมันเป็นเลี้ยของเรานั่นแหละแต่ที่บ่เห็นทำบ่เห็นผ่าก็บ่ฮู้ว่ามันหยังมันเลี้ยใส่หยังแน่นะแต่แกสร้างเหตุแห่งการโกหกสามีน่ะมันเป็นมูสาวาทามูสาวาทแต่จิตสุดท้ายมันก็ไปคุ้นคิดอยู่กับเรื่องนี้เนี่ยเรื่องศีลเนี่ยนะดังนั้นในคำอธิษฐานจึงมีผลเลยในขณะจิตสุดท้ายนะอธิษฐานให้เป็นอธิษฐานะปรมีสัมปันโนนะอธิษฐานให้เป็นอธิษฐานเพื่อที่จะทำศีลให้คืนกลับมาอย่าคิดหอดบาปอย่าคิดถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำอันนี้เป็นตัวผัวไหวจักเรื่อง นี่คือผลของศีลเนี่ยในจิตสุดท้ายนะต้องอธิษฐานให้เป็นอธิษฐานะบารมีสัจจะบารมีว่านับแต่นี้ต่อไปวันสุดท้ายของข้าพเจ้าลมหายใจของข้าพเจ้านี้ขอทำคืนสิกขาบทที่ล่วงไปแล้วทำคืนสิกขาบททุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยผิดพลาดมาแล้วทิมสลัดทิ้งแล้วยกคำอธิษฐานขึ้นมาใหม่ยกคำอธิษฐานขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะจิตสุดท้ายต้องเห็นในท่านห้ามไปขึ้นฮอดเฮือนฮอดซ่านเลยห้ามไปขึ้นฮอดลูกฮอดหลานเลยว่าสั่นมันจะวนจิตมันจะวนเป็นวัฏฏะวนกลับมาเกิดมาอยู่กับเขาเหมือนเดิมวันนี้หลักธรรมเรื่องภาวนาเดี๋ยวจะเบิดเวลา5 นาที หลักธรรมเรื่องภาวนามีกฎอยู่2 ข้อกฎข้อที่1จำได้ดีเด้อห้ามตายไปพร้อมกับจิตที่มันฟุ้งซ่านห้ามตายไปพร้อมกับจิตที่มันฟุ้งซ่านนี่หลักการภาวนาเด้อทำไมถึงเป็นแบบนั้นพระนางมาริกาน่ะตายไปพร้อมกับจิตฟุ้งซ่านพระผู้ห่วงจีวรก็ตายไปพร้อมกับจิตฟุ้งซ่านท่านเศรษฐีห่วงสมบัติก็ตายไปพร้อมกับจิตฟุ้งซ่านมันก็เลยได้กลับมาเกิดเป็นหมาเป็นไรเป็นตกนรกพระนางมาริกาตกนรกกฎข้อที่1ก็คือห้ามตายไปพร้อมกับจิตที่มันกำลังฟุ้ง
ระงับให้มันได้มันเป็นผลของการภาวนาได้บัดนี้นี่ล่ะไผสิภาวนาได้บ่ได้บัดนี้เด้อแม่นสิทำทานมาหลายบันไดก็ตามถ้าภาวนาไม่เป็นต้องระวังให้ดีจิตมันจะฟุ้งซ่านมันจะคุมจิตตัวเองไม่อยู่ในขณะจิตสุดท้ายมันอีกคุมจิตเจ้าของบ่อยู่นะในขณะจิตสุดท้ายวันนี้กฎข้อที่ 2ห้ามตายไปพร้อมจิตหลับตาได้แต่จิตห้ามหลับในขณะจิตสุดท้ายเห็นว่าห้ามตายไปพร้อมจิตหลับเด้อตื่นเด้อแม่เด้อ แม่ผู้นอนเด้อตื่นเด้อวะเว้าหยอกก็ซื้อดอกห้ามตายไปพร้อมจิตหลับเหตุผลเพราะว่าในขณะที่เราหลับน่ะมันจะขาดสติมันสิหายไปเลยไม่มีสติในขณะที่พวกเรากำลังหลับพอจิตสุดท้ายเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันจะทำก็คือเทวปุตตมารแทรกจิตในขณะสุดท้ายเทวปุตตมารก็จะแทรกจิตปั๊บเลยในขณะจิตสุดท้ายดังนั้นพวกเราต้องภาวนาทรงจิตเอาไว้ทรงไว้กับยังแม่ตอบให้ซื่นใจให้อาจารย์อ๋องกับอาจารย์สัญญาซื่นใจเนี่ยนะจิตสุดท้ายต้องทรงไว้กับอะไรพุทโธก็ถูกไม่รู้ก็ถูกเหมือนกัน ว่าหูก็ถูกอันนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจิตสุดท้ายต้องทรงไว้กับสัมมาสติสัมมาสมาธิทรงมรรคมีองค์ 8อะไร แต่ว่าเขาต้องฝึกมรรคมีองค์ 8มาก่อนแล้วมันจะไปทรง2ตัวสุดท้ายสัมมาสติสัมมาสมาธิเอาจิตทรงมรรคเอาไว้ในขณะจิตสุดท้ายนี่คือวิธีการมันแล้วคราวนี้ถ้าใครไม่อยากตกนรกผู้ใดว่าอยากตกนรกยกมือขึ้นเดี๋ยวสิบอกวิธีโอ้ยอยากตกเวิร์ดอยู่ โอ้ยบุยกเอาสาธุสาธุเอาสาธุพร้อมกันดังๆเดี๋ยวสิบอกวิธีเอาสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวตั้งใจฟังนะสิบอกเดียวถ้าใครไม่อยากตกนรกให้นอนยิ้มตาย เอามันมีผลเนี่ยมันมีเหตุเนี่ยเอาตอนนี้เรายิ้มไว้เอายิ้มเอาไว้หลับตายิ้มเด้อหลับตายิ้มแล้วเราลึกถึงหน้าพระเจ้าไว้หลับตายิ้มตอนนี้ล่ะแล้วลึกถึงพระเจ้าไว้ถามจิตตัวเองเลยว่าตอนที่จิตมันยิ้มเนี่ยมันมีทุกข์หรือมีสุขมีสุขกันบ่มีสุขกับสาธุดังๆวันนี้เปิดเวลา5 นาทีแล้ว มอบไม่ให้อาจารย์ต่ออาจารย์สัญญาต่อก็ยังเหลือเวลาอีกสักเล็กน้อย เมื่อกี้ท่านพระอาจารย์กุดรพระอาจารย์ป้างท่านก็ได้กล่าวไปแล้วก็คืออย่าให้มีห่วงมีชีวิตอยู่ก็ตามหรือว่าชราละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามก็อย่าได้มีห่วงในทางพุทธศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้าคำว่าห่วงบ่วงที่มันคล้องพูดเป็นภาษาธรรมะเขาว่าสังโยชน์เครื่องผูกมัดเครื่องร้อยรัดสัตว์ทั้งหลายให้ตกจมในสังสารวัฏอาจารย์อองก็ถามญาติโยมว่าถ้าสมมุติว่าที่นายกสนับสนุนให้โยมมีสามีได้4 คนมีลูกได้18 คนโยมจะเป็นทุกข์ไหมเนี่ยทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกข์มีคนเดียวนี่ก็ทุกข์มากแล้วบางคนบอกจะไปทานให้วัดแล้ววัดก็ไม่รับอีกมีลูกไม่ได้ดังตัวมีผัวไม่ได้ดังใจเป็นทุกข์จนวันตายก็เลยบวชก็เลยเบื่อนี้มาบวชชีดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมเราท่านทั้งหลายมันมีความทุกข์เราก็เลยสวดกันอยู่ทุกวันสวดมนต์ทำวัดเช้าทำฉะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏชัดแก่เราได้ญาติโยมว่าจะทำยังไงห่วงบ่วง
สังโยชน์ที่มันผูกมัดที่มันร้อยรัดเราอยู่ดิมันจะตัดให้มันขาดเยื่อใยเครื่องผูกที่มันมองไม่เห็นแต่มันมีอำนาจมากคนที่มาปฏิบัติธรรมไม่ได้ก็เพราะว่าห่วงเพราะว่าบ่วงห่วงหน้าพะวงหลังห่วงบ้านห่วงทรัพย์สินสริงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานในบทปรงสังขารมนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใยมิไปตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไปไม่ได้ตัณหาผูกพันเนี่ยตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นสัญโยชน์เปลี่ยนเครื่องผูกมัดร้อยลัดให้เราตกจมแล้วมาเผชิญกับทุกข์น้อยทุกข์ใหญ่ในภพนี้ชาตินี้มีอะไรบ้างเมื่อวานดูข่าวเขาบอกว่าจะเยียวยาคนที่เสียชีวิตเพราะเคนถล่มคนที่เป็นภรรยาของผู้ตายคนที่เป็นแม่ของลูกที่ตายเขาบอกว่าต่อให้เยียวยา10 ล้าน100 ล้านก็ไม่อยากได้อยากจะได้ลูกคืนมาลูกสุดที่รักนี่คือความรักที่แม่มีต่อลูกนี่เงิน10 ล้านบางคนหาทั้งชีวิตก็หาไม่เจอแต่ถ้าให้แลกกับชีวิตลูกสาวลูกชายอันเป็นที่รักแม่ก็ไม่อยากได้นี่ก็เพราะว่าเราเกิดมาแล้วต้องเผชิญกับความพัดภาคญาติโยมทั้งหลายตัณหาสัญโยชน์มันผูกมัดเราไว้ให้เราต้องมาน้ำตานองหน้าเพราะสิ่งเหล่านี้ย้อนไปเมื่อสัก4-5 เดือนนี่เมื่อตอนหัวค่ำท่านอาจารย์พ่อครูท่านก็เปิดให้เราฟังให้เราดูให้เราชมวิดีทัศน์รำลึกถึงทหารหารผู้อยู่แนวหน้าไม่รู้ว่าเป็นตายยังไงแม่อยู่เบื้องหลังอยู่แนวหลังก็ได้แต่สวดมนต์อ้อนวอนภาวนาเหมือนอย่างที่เรามานี่แหละปฏิบัติธรรมบางคนยกมือขึ้นเหนือก้าวขอให้ลูกชายที่อยู่แนวหน้ารอดปลอดภัยเพราะเป็นทหารเกณฑ์แต่ว่ามันก็ไม่เป็นตามที่ขอต่อให้โยมจะนั่งสวดมนต์อ้อนวอนยังไงก็ตามแต่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บางอย่างมันก็ไม่เกิดขึ้นสิ่งที่แม่ไม่อยากจะได้ยินนั่นก็คือข่าวว่าลูกของตนได้พลีชีพเสียสละบนเนินนั่นเนินนี้อยู่ที่ศรีสะเกษทหาร42 นายที่สละชีพเพื่อชาติต่อให้รัฐบาลจะเยียวยา10 ล้าน100 ล้านแม่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ไม่อยากได้ถ้าให้เลือกได้แม่อยากได้ลูกชายคืนนี่คือความเจ็บปวดอันเกิดจากความพัดภาคญาติโยมทั้งหลายความทุกข์ที่เราจะต้องเผชิญอีกนับประการไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าการได้อุบัติมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเผชิญกับความทุกข์ในสังสารวัฏที่ยืดยาวนานน้ำตาที่ไหลออกมาถ้ารวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4กองกระดูกที่เราเคยตายกองกันแล้วอยู่ก็มากกว่าภูเขาทั้งลูกเพียงพอแล้วหรือยังที่เราจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพียงพอแล้วหรือยังที่เราจะดับความทุกข์ให้มันสิ้นไปในชาตินี้ถ้าเพียงพอแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้ศึกษาอริยสัจ 4ให้เป็นเรื่องเร่งด่วนพระเจ้าทรงตรัสว่าต่อให้ไฟไหม้บนศีรษะก็อย่าเพิ่งดับไฟที่ไหม้ให้เร่งเรียนรู้ศึกษาอริยสัจ 4ให้เข้าใจเสียก่อนเพราะถ้าโยมขวนขวายดับไฟที่ไหม้บนศีรษะแล้วไม่ศึกษาอริยสัจ 4ให้เข้าใจต่อให้โยมดับไฟได้โยมก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกเพราะไม่รู้อริยสัจ 4ไม่แทงตลอดในสัจธรรมไม่รู้จักว่าเครื่องร้อยรัดผูกมัดที่จะโยงใยให้เรานั้นเกิดแก่เจ็บตายน้ำตานองหน้าอีกเท่าไหร่
อาตมาดูสักกะลีทุกวันนี้เขามีระบบปศุสัตว์มีการเลี้ยงแบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยไก่อยู่ในฟาร์มเลี้ยงปุ๊บจะเป็นลูกเจี๊ยบได้7 วันเขาก็ดูดเข้าเครื่องอัดเป็นอาหารเม็ดออกมาทันทีถ้าโตมาหน่อยเขาก็เอาเข้าสายพานดึงหัวดึงขาดัดปีกไว้มีเลื่อยวงเดือนหมุนรอที่จะตัดเชือดคออยู่เลือดของไก่ก็หลั่งไหลลงไปในรางระบายหวนคิดถึงพุทธเจ้าจะทรงตรัสว่าเลือดที่หลั่งไหลออกจากคอของพวกเรามากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4นั้นไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยหมูก็เหมือนกันเขาฆ่าทีนึงนี่เขาอัดเข้าไปในห้องทีละ100 ตัวปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป1 วินาทีมันตายหมดจากนั้นก็ขึ้นสายพานลำเลียงไปคัดแยกชิ้นส่วนเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เรายังปล่อยให้สังสารวัฏมันรอเราอยู่ทุกโขตินนาทุกขปเรตามีความทุกข์รออยู่เบื้องหน้ามีความทุกข์อย่างเอาแล้วถ้าไม่ศึกษายศสีเข้าใจไม่ทำลายสังโยชน์เครื่องผูกมัดร้อยลัดต่อให้เราอ้อนวอนเท่าไหร่เราก็หนีจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เราจะต้องร้องไห้กับลูกหญิงลูกชายที่จะต้องพัดภาคตายก่อนแม่ก็มีบางครอบครัวลูกหญิงลูกชายอาจจะต้องร้องไห้เพราะบิดามารดาพัดภาคตายจากไปก็มีปู่ย่าตายายอันเป็นที่รักตายจากไปก็มีดังนั้นเครื่องผูกมัดเครื่องร้อยลัดในฐานะวันนี้ได้มานั่งอยู่หน้าพระบรมธาตุพระธาตุนาดูลต่อแต่ท่ามกลางญาติโยมทั้งหลายผู้มุ่งหวังอาตมาเชื่อว่าญาติโยมทั้งหลายมุ่งหวังคงไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะความสนุกโยมคงไม่ได้มาเอาความสนุกมาเอาความตลกโยมคงอยากจะได้แก่นสารสาระพระธรรมคำสอนที่แท้จริงที่จะดับทุกข์ให้ตนเองได้อย่างที่โยมตอบนั่นแหละว่าไม่อยากได้แล้วสามีมันเบื่อแล้วมันทุกข์เหลือเกินมันยุ่งมันวุ่นวายเหลือเกินดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าสิ่งที่จะทำให้เราไม่เกิดอีกหรือว่าเที่ยงแท้แน่นอนต่อการที่จะไม่เกิดอีกก็คือโยมจะต้องละสังโยชน์เบื้องต่ำให้ได้เบื้องต่ำ3 ประการก็คือละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสให้ได้ละความเห็นว่าขันธ์5นี้เป็นเราการประพฤติรูปคำศีลที่ไม่ถูกต้องตามหลักคันลองของธรรมและความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอนบางคนสงสัยว่าชาติหน้าชาตินี้มีจริงหรือเปล่าบาปบุญมีจริงหรือเปล่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าตรัสรู้จริงหรือเปล่าต้องละความลังเลสงสัยเหล่านี้ให้ได้ประพฤติให้มันถูกต้องตามหลักของศีลธรรมไม่ใช่ว่าจะรักษาศีลเพราะว่าจะได้ร่ำรวยไม่ใช่ว่าตั้งใจรักษาศีลเพราะว่าจะไปนอนฝันดีถูกหวยรางวัลที่1อย่างนี้เขาเรียกว่าศีลปตปรามาสเราจะรักษาศีลเพื่อให้เป็นบาดฐานของการทำสมาธิถ้าคนมีศีลดีจิตไม่มีวิปฏิสารเดือดเนื้อร้อนใจโยมก็ทำสมาธิได้ง่ายเมื่อโยมมีจิตตั้งมั่นโยมจะเห็นสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริงว่าขันธ์5คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้เปรียบเหมือนบ้านเช่าไม่ใช่สิ่งที่จีรังยั่งยืนยืมใช้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเวลาหนึ่งจะต้องคืนเข้าไปใครละความเห็นผิดเหล่านี้ได้เข้าถึงคุณธรรมความเป็นพระโสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานเกิดอีก7 ครั้งไม่มีครั้งที่8นี่จึงบอกว่าเที่ยงแท้แล้วเห็นจุดจบแล้วในสังสารวัฏนี้แล้ว7 ชาติที่จะเกิดมาเป็น7 ชาติที่ไม่ตกต่ำจะไม่เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกอีกนี่คือข้อดีของหรือคุณสมบัติที่ดีของพระโสดาบันใครเลื่อนชั้นขึ้นไปอีกบรรเทาราคะโทสะโมหะลงเสียได้เป็นพระสกทาคามีอริยบุคคลชั้นที่2ใครละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสทำลายกามฉันทะพยาบาทคือความกำหนัดยินดีพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยทำลายความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นเดือดดาลอึดอัดชิงชังทั้งหลายได้ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำ5 ประการได้เป็นอนาคามี
แปลว่าผู้ไม่เวียนกลับมาอีกแล้วสู่เบื้องต่ำถ้าไม่เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ในขณะที่เป็นอนาคามีก็จะเข้าสู่พรหมโลกขึ้นสู่สุทธาวาสเป็นพระอนาคามีแล้วก็จะได้บรรลุธรรมต่อไปนี่คือข้อดีของการละสังโยชน์เบื้องต่ำทั้ง5ประการได้แต่ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นไปอีกทำลายสักยทิฏฐิความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นของเราละการปฏิบัติศีลที่ผิดหลักทำลายความลังเลสงสัยทำลายความกำหนัดยินดีพอใจทำลายพยาบาทอาฆาตเครียดแค้นลงไปได้ทำลายรูปราคะทำลายอรูปราคะคือความยึดมั่นถือมั่นในฌานในสมาธิตัวเองทำได้อย่างอุทกาดาบทอลาลดาบทก็คิดว่าฌานที่ตัวเองทำได้แล้วสูงสุดแล้วแต่ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมอยู่ดีเพราะว่าไปยึดในสมาธิที่ตัวเองเข้าได้แล้วส่งได้แล้วนั่นเองต้องทำลายแม้แต่รูปราคะอรูปราคะที่ท่านหมายถึงฌานมีรูปและฌานไม่มีรูปจากนั้นก็ทำลายมานะความถือตัวถือตนความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขานี่เรียกว่ามานะแล้วก็ทำลายอุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเรียกว่าอารมณ์ของการกำหนดที่ตั้งของจิตจิตจดจ่อเป็นสมาธิทำลายความฟุ้งซ่านรำคาญใจเสียได้แล้วสุดท้ายเมื่อจิตตั้งมั่นสมาหิโตยถาภูตังปชานาติพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วจะเห็นสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริงเห็นว่าขันธ์ห้านี้เป็นของลมๆแรงๆไม่ใช่อัตตาตัวตนที่จะต้องไปยึดมั่นถือมั่นเป็นของยืมใช้ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่ามีความเห็นถูกต้องทำลายอวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงวิชชาเกิดขึ้นรู้เท่าทันตามความเป็นจริงว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และนี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เมื่อเรารู้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้ได้เรียกว่าวิชชาเกิดอวิชชาถูกทำลายแล้วสังโยชน์ทั้ง10ประการเราทำลายแล้วเราตัดได้แล้วห่วงที่มันคล้องมันบ่วงที่มันลัดเราอยู่มันถูกทำลายไปแล้วเมื่อในผู้ใดทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำและเบื้องปลายเบื้องสูงได้เรียกว่าอุทัมภาคิยสังโยชน์และโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ก็เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ซึ่งแปลว่าผู้หักไกลแล้วจากกิเลสตัณหาไกลแล้วจากกิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งปวงความเศร้าหมองทั้งหลายความเป็นมลทินทั้งหลายไม่ก่อเกี่ยวในจิตใจของพวกเราอีกแล้วก็เข้าถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วคำตอบที่ญาติโยมทั้งหลายได้สวดมนต์ทำวัดตอนเช้าว่าทำฉะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏขึ้นจะปรากฏขึ้นชัดแก่เราได้มันจะปรากฏขึ้นมาได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาเองและก็คณะครูบาอาจารย์ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้พระอาจารย์อนุภาพพระอาจารย์อุดรท่านก็ชี้นำไปในทางเดียวกันคือจะทำยังไงให้เราตั้งใจในการที่จะทรงศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะทำยังไงให้ญาติโยมใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติและที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้จะทำยังไงให้เรานั้นหอบลูกจูงหลานเข้าสู่วัดวาเด็กทุกวันนี้ห่างไกลศาสนาเหลือเกินที่จะกู่กลับได้เด็กทุกวันนี้ไปถามว่าใครไม่มีศาสนาบางคนยกมือแล้วพุทธก็ไม่เอาเพราะว่าเห็นข่าวไม่ดีบางอย่างเพราะฉะนั้นศาสนาก็เลยสั่นคลอนเกิดวิกฤตการณ์ในปีที่ผ่านมาถามว่าอะไรเป็นทางแก้ได้ก็คือเหล่าพระภิกษุทั้งหลายจะต้องมั่นคงในศีลธรรมถ้าตราบใดยังใส่ใจในข้อวัดปฏิบัติในศีลธรรมในปาติโมกข์ที่ตัวเองสวดทุกวันพระฟังซ้อมกันอยู่เป็นประจำแล้วใส่ใจไม่ใช่แค่ว่าจำไว้แล้วก็ไม่ปฏิบัติดังคำกล่าวที่ว่าวินัยเยติเตพุทธศาสนังทิตังตราบใดที่พระวินัยยังอยู่พุทธศาสนาก็จะอยู่เท่าตราบนั้นแต่ถ้าเมื่อใดพระวินัยไม่อยู่ศาสนาก็ไม่อยู่
ดังนั้นพวกเราพุทธบริษัททั้ง4พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้ให้กับพวกเราภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ค้ำชูพุทธศาสนาไม่ได้ฝากไว้เฉพาะภิกษุอย่างเดียวดังนั้นถ้าญาติโยมมีความรู้เข้าใจในหลักคำสอนช่วยจะลงพุทธศาสนาได้อีกทางหนึ่งก็จะเป็นการสืบทอดอายุพุทธศาสนาดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าคงจะให้พระอาจารย์อ๋องเป็นผู้สรุปช่วงท้ายก่อนที่จะหมดเวลาอีกสัก5 นาทีเราก็ฝากไว้ว่าญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้เรานั้นตราบที่ยังมีเรี่ยวแรงกำลังวังชามีชีวิตจิตใจเลือดเนื้อยังเดินเหินไปมาได้อยู่ก็อย่าได้ละทิ้งพระสัทธรรมคำสอนเนี่ยให้ตั้งมั่นให้ศรัทธาและก็ให้ขวัญขวายทางแห่งการบำเพ็ญเราก็ต้องขวัญขวายภาคเพียรตราบที่เรายังมีลมหายใจกว่าจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานคือจังพญาเพิ่นว่าขั้นสิเที่ยวทางเบิ่งให้หาห่มบังหัวขั้นสิเที่ยวทางไก่ไทยทงให้มีพร้อมขั้นสิไปทางนายหาทิ้งบังใหญ่ตักน้ำใส่ไว้ให้เต็มบังจังค่อยไปทิ้งวาไว้บังใหญ่คือโตห้องวัฏฏะสงสารใหญ่ยาวข้าวเยินนี่กองบุญสร้างกุศลให้คิดทำทางหน้าพุ่นบัดยังกวงกว่าหลังสีนั้นเป็นห่มกั้งขั้นยู่ใหญ่บังหัวท่านั้นเป็นเสบียงไทยทงให้มีพร้อมซึ่งสิไก่ย่าวเยินภาวนาตักน้ำใส่ไก่ปานได้กับบยานทิ้งบังได้เติมเต็มอันนี้ก็หมายความว่าตราบใดที่เรายังไม่ถึงมรรคผลนิพพานจะต้องเวียนว่ายอยู่ก็สั่งสมบุญกุศลศีลคุณงามความดีจะได้เป็นเสบียงไปสู่ภพหน้าและจะได้เป็นภพที่ดีงามต่อไปสุดท้ายนี้นิมนต์ท่านพระอาจารย์อ๋องสรุปและจะได้ขอบคุณคือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดขึ้นเพิ่นจัดขึ้นนะครับเพิ่นก็คือต้องการอยากให้ศรัทธาญาติโยมเนี่ยเข้าใจเข้าถึงแล้วนำไปปฏิบัติให้มันได้เพราะว่าจังพวกครูบานี่ครับมีโอกาสได้มาบวชโอกาสก็เลยมีหลายกว่ามันเฮ็ดบ่ทันใดๆนะครับแต่ว่าพวกครูบาก็ฮู้จักทางฮู้จักการเข้านะครับไปหาสิกขาบททั้ง3ข้อนะครับทานศีลภาวนาที่เพิ่นบอกถึงเมื่อตะกี้ก็คือการเป็นทางสายตรงว่าโดยย่อของพระก็คือศีลสมาธิปัญญาคันบ่เข้าสิศึกษาขอให้มันเข้าใจดีๆอีหลีนะครับเพราะก็ต้องเข้าไปสู่สถานที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับเพราะว่าสิเป็นอยู่วัดอาจารย์สัญญาก็ดีหรือหลายๆสาขานะครับที่เพิ่นพาโยมพ่อโยมแม่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับสรุปยังไงก็คือขันโยมพ่อโยมแม่อยากเข้าใจหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาให้มันเจาะให้มันตรงกว่านี้นะครับก็ให้โยมพ่อโยมแม่ไปต่อยอดเอาเด้อแม่เด้อพากันไปต่อยอดเอาไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปหากัลยาณมิตรขันเฮาอยากเข้าใจว่าเฮ็ดจังใดผู้ขาจังสิสามารถที่จะเข้าใจว่าทุกข์มันเป็นแบบไหนนะครับเหตุให้เกิดทุกข์มันคืออีหยังแล้วบัดนี้การดับของทุกข์มันเป็นจังใดมันเป็นสภาพแบบใดแล้วก็การทรงไว้ซึ่งอริยมรรคนะครับในการที่จะเจริญให้มันเกิดขึ้นมันจึงสิสามารถก้าวข้ามหรือให้เฮาเข้าใจก่อนเข้าใจอริยสัจก่อนคือจังอาจารย์ปางเราบอกไว้นะให้เฮาทิมแต่ว่าการเฮาบ่เข้าใจนะเฮาก็สิเข้าใจว่าเอ้าตกลงเมตคักๆนี่ไม่เฮ็ดเราให้ทิมบอกจังอาจารย์สัญญาเพิ่นก็ว่าศีลนั่นเป็นห่มกังคั่นอยู่ใหญ่มาบังหัวเนี่ยอันนี้ไปจากให้สะสมไปเพราะฉะนั้นนะก็ฝากได้โยมพ่อโยมแม่เด้อนะครับฝากว่าคันพวกเฮาอยากเข้าใจให้เฮาหากัลยาณมิตรอยากเข้าใจไก่พวกเฮาไปหาต่อยอดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือสำนักสงฆ์ใดหรือวัดใดวัดหนึ่งที่เพิ่นพ่อที่จะพาศรัทธาญาติโยมเนี่ยประพฤติปฏิบัติแล้วก็อธิบายให้พวกเฮาสามารถได้เข้าใจได้จนว่าถึงความพ้นทุกข์
ถึงบรมสุขคือมรรคผลนิพพานในอนาคตประการอันไกลนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุ อากาศสัทธาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุสาสนาอากาศสัทธาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุปานิโนอากาศสัทธาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุโนสัทธากาสัทธาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุโสติกาชันตุเทวตากตาอายุดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยศีลด้วยธรรมทุกท่านทุกคนเด้อ สาธุ ถ้ามีเวลาก็อากาแล้วก็นะโมเม่หรอก เสียดาย ครูบาอาจารย์อย่าเพิ่งกราบก่อนญาติโยมเด้อกราบองค์แสดงธรรมคนไหนไม่กราบคนไหนไม่รู้มากราบขอให้เกิดเป็นงู คนไหนปวดขายกมือขึ้นอธิษฐานไว้สาธุเกิดชั้นหน้าหลวงพ่อพระธาตุอดุลเด้อเกิดชั้นหน้าขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นงู จะไม่มีขาให้ปวด ปวดแต่หลังพร้อมเพียงกันเด้อเอากราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุ ก็ต้องโยมมาถวายทายธรรมแล้วลุกมาช่วยกันแม่ไข่แม่ใบ3 องค์นะเอาคณะจากกาญจนบุรีมีพลอยเม็ดใหญ่กาญจนบุรีนี่ญาติโยมทางกาญจนบุรีมีชุดสังฆทานใส่บาตร50 ชุดชุดละ99 บาทใครบูชาปุ๊บเพื่อก็จะถวายเข้าเป็นพระป่าเพราะนั้นก็50 ชุดเท่านั้นก็หมดแล้วว่านะจะคุณภาพสุดยอดนะถามโยมน่ะใครไม่มีอะไรใส่บาตรบ้างยกมือขนมนมเนยน่ะจะให้กู้ภัยไปซื้อให้ไปซื้อใครไม่มีขนมใส่บาตรยกมือหลายเอเซ่หรือเอเซอะไรน่ะหรือนมกล่องน่ะให้มันซื้อได้กู้ภัยเด้อดูเด้อถ้าซื้อมาถ้าเขาเอาเงินไปซื้อแล้วต้องซื้อเขานะอย่างน้อย60 บาทอะไรใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าเนี่ยพระประมาณท่านเนรประมาณเกือบ50 รูปเด้อตั้งแถวงามๆใส่บาตรที่สวยให้พรสักหน่อยพร้อมกันเนี่ยให้พร รับพรเด้อยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพพิปุเรนตุสังกปา
จันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาโยวิวัจจันตสัพพะโลกวินาศสันตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวันนาสิเลสนิจังบุญทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ขอให้ครูบาอาจารย์อายุยืนพรรษายาวถึงเป็นครูบาอาจารย์ที่เริ่มทำงานแล้วก็อนาคตของพุทธศาสนาต้องขออนุโมทนาขอบคุณโอกาสหน้าพักผ่อนกันหน้าแล้วก็มาใส่รับบาตรเอาใครอยากต้องการไอ้ขนมนมเนยหรือนมเนี่ยใส่บาตรเขาจะซื้อมาแล้วก็โยนก็ไปซื้อเอากับเขาเหลือก็เอาไปคืนอย่างน้อยเขาซื้อมา55เราก็ซื้อ60เขาก็ได้เอาไปกำไรไปค่าน้ำมันพวกกู้ภัยดีหรือไม่ดียอมถ้าเราไปซื้อเองเราเดินไปไหนเนาะเราไม่ไปจักเลยนะอ้าวใครจะซื้อมายกมือโอ้ประมาณสัก100-200สุพรรณบุรีซื้อหมด อ้าวกู้ภัยแล้วทีมงานเด้อเขาซื้อแน่นอนเลยไปเอาร้านส่งเด้อเงินที่ให้ไป20,000เนี่ยไปจัดการเลยเผื่อจะได้กำไรสัก15,000นะต่อยอดนะเนี่ยอ้าวอาจารย์นิมนต์อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ อาจารย์บุญช่วยมาแล้วเด้อยอมเด้อญาติยอมสวดอิติปิโสก่อน1 2 3อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธามี50ชุดชุดละ99 บาทไปเลยนั่นน่ะมี50ชุดช้าอดหมดได้อย่างสวยน้ำหนักประมาณ1 กิโลมีทุกอย่างสบู่ยาสีฟันจากชุดละ50 บาทไม่ใช่99 บาทโยมเอหิปัสฝั่งนั้นน่ะซูมมาแล้วลุกเลยมี50 ชุดตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโลกาสติสาธุที่จบไปเมื่อสักครู่ก็เป็นคณะพระภิกษุสงฆ์จากสายงานของวัดอารามมงคลของท่านอาจารย์พระครูประยัติโพธิธรรมเดี๋ยวช่วงต่อไปนี้เราจะได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรซึ่งในช่วงต่อไปก็ขอให้พวกเราอาราธนาธรรมในช่วงที่ท่านขึ้นธรรมาสน์นะฮะ
ขอกราบพระรัตนานิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรได้เมตตาขึ้นแสดงธรรมให้ความรู้กับญาติโยมณโอกาสบัดนี้ขอกราบพระรัตนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ และเมื่อเสร็จสิ้นจากพระอาจารย์มหาบุญช่วยแล้วก็จะได้กราบพระรัตนาครูบาอาจารย์อีก2 รูปนะมาเสวนากันในช่วงต่อไปก็คือท่านพระอาจารย์สอนเพชรจันทโชโตจากอุทยานธรรมวังวิโมกข์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะร่วมเสวนาธรรมกับท่านพระครูสมุนิติศาสตร์ยานิสโรนะไม่ทราบว่าท่านยังอยู่เนอะวัดบ้านปลาคูนยังอยู่กันไหมโยมยกมือหน่อยสิอยู่ไหมโยมแม่สุบินไปไหนน้อหรือว่ากลับไปกันแล้วมาก็ไม่ได้ตามท่านอยู่ครับขอกราบนานิมนต์ด้วยความเคารพครับก็ญาติโยมที่จะออกไปทำภารกิจส่วนตัวก็ค่อยๆทยอยกันออกไปแล้วกลับกันเข้ามานะโยมนะเวลาของเราก็งวดเข้ามาเต็มทีแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะถึงจุดหมายปลายทางของพวกเรากันอย่างที่ได้ปรารภกับครูบาอาจารย์ในช่วงที่ผ่านมาว่าเรื่องของความสงบความสันติที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ได้เกิดที่ไหนเกิดที่ใจของคนเราทุกคนที่เราสร้างกันขึ้นมาได้พัฒนากันขึ้นมาได้ตามหลักไตรสิกขาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะวันนี้พวกเราโชคดีนะที่ได้ครูบาอาจารย์หลายๆรูปเมตตาเดินทางมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราตั้งแต่ช่วงค่ำจนกระทั่งถึงปัจจุบันตอนนี้ท่านพระอาจารย์มาแล้วมาพร้อมกับตำแหน่งใหม่ฟลูเอนเซอร์นี่แหละโยมโลกยุคปัจจุบันยุคใหม่นะแม้แต่พระยุคเก่าอย่างพระอาจารย์มหาบุญช่วยยังต้องใช้สิ่งเหล่านี้มันจำเป็นโยมนะฮะมันจำเป็นเอารัตนาดังๆเดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านขึ้นก่อนกราบพระนานิมนต์ด้วยความเคารพครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์มหาบุญช่วยเนี่ยเป็นพระอาจารย์สอนพระอภิธรรมอาตมาได้เรียนกับท่านตอนที่ท่านพระอาจารย์สอนอยู่ชั้นมัชชิมตรีสอนเรื่องวิถีจิตเรื่องกรรมเรื่องภูมิเนี่ยเรียนกับท่านนี่แหละนะพอจบจากท่านก็เรียนชั้นสูงขึ้นไปจนกระทั่งถึงชั้นมหาเอกครับผมธรรมาสครับผมพระอาจารย์ครับถ้าใครได้ศึกษาแล้วเรียนพระอภิธรรมแล้วการเจริญกรรมฐานนี่จะไม่ยากจะง่ายเพราะว่าเข้าใจถึงรูปนามขันธ์ห้าเข้าใจถึงองค์ธรรมต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็จะปฏิบัติได้ไม่ยากเท่าไหร่เพราะเรามาเข้าใจแล้วขอเชิญญาติโยมอาราธนาธรรมไปพร้อมๆกันนะเสียงดังๆนะโยมนะขอเชิญฮะพระมาจาโลกาทิปฏิสัมปติกาตอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาธาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระในสังฆมณฑลแห่งนี้ด้วยความเคารพทุกรูปขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่คณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านคติคำโบราณท่านว่าจังสี่เนาะพอออกไม่ออกเนาะ บ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้ากะไข่แน่เห็นแต่ผ่าพาดไหวโตข่อยก็อุ่นใจคำโบราณนี่ท่านผูกคติธรรมคำศาสนาไว้พวกเราเนี่ยเกิดมาเบื้องท้ายภายหลังเกิดมาไม่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าแต่พวกเราเนี่ยได้พระพุทธเจ้าได้สร้างนาให้พวกเราได้ตักตวงผลประโยชน์นาอนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสะนะนาคือพระสงฆ์เป็นนาบุญของโลกต่อไปภายภาคเบื้องหน้านะศาสนามันจะหมดต่อไปเห็นแต่ผ่าพาดไหวโตข่อยก็อุ่นใจหมายความว่าภายภาคเบื้องหน้าเนี่ยคนที่จะมาเป็นคนเฝ้าวัดเฝ้าวารักษาพระธรรมคำสอนนำญาติโยมปฏิบัติธรรมไม่มีแต่เห็นแต่ผ่าพาดไหวนะผ้าก็คือ ผ้าสบงจีวรโยมวางมือตามปกตินะโยมนะวางมือตามปกติอาตมาเห็นว่าญาติโยมบรรลุไปหลายคนแล้วนะนอนเอเลียดอาลาดอยู่ อ้าวโยมว่าตามที่ยังความสัญญายังจำดีอยู่หรือเปล่าว่าตามนะโยมนะโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหมมองทางโลกมองข้างนอกมองออกไปมองพระธรรมมองข้างในเข้าหาตัวระดับญาติโยมผู้มาปฏิบัติธรรมมันต้อง2 ชั้นโยมครั้งที่1เป็นการพูดให้เกิดความรู้สึกตัวแต่ครั้งที่2ต้องจำได้นะโยมนะโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหมมองทางโลกมองข้างนอกมองออกไปมองพระธรรมมองข้างในเข้าหาตัว1 2 3ว่าพร้อมกันแสดงว่าโยมเนี่ยถูกทางแล้วเพราะพระท่านพูดบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงยึดถืออะไรไม่ได้วางหมดวันนี้ญาติโยมนะได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านได้บรรยายอาตมาก็ออกจากสุพรรณบุรีมา2 ทุ่มโยมมาถึงที่นี่ตี 1พอดี GPS มันพาหลงทางเข้าไปทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ยอีกครึ่งชั่วโมงโยมนั่นก็มาพระธาตุนาดูนจริงๆ วันนี้ญาติโยมได้มาก็อยากจะนำเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ตัวเราได้ยินคำว่าอุบาสกอุบาสิกาศัพท์เนี้ยคำว่าอุปะนะแปลว่าเข้าไปใกล้อุปสิกะเนี่ยแปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยคนที่เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยเขาเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกานี่ความหมายนะแต่จริงๆแล้วญาติโยมเคยสังเกตไหมคำว่าไปอะไรก็ตามเข้าไปเข้าใกล้แต่สิ่งนั้นเรายังไม่เข้าถึง
สิ่งนั้นจะเอามาเป็นที่พึ่งไม่ได้นะ สิ่งใดก็ตามถ้าเราเข้าใกล้อย่างเราเห็นศาลาไปเห็นศาลาแล้ว แต่เราน่ะสบายใจหรือยังสบายใจแล้วพอใกล้แล้วใช่ไหมญาติโยมไปเห็นกุฏิของพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยสบายใจหรือยังสบายใจแล้วแต่ยังไม่เข้าถึงกุฏิที่เราเข้าไปใกล้เราก็สบายใจแต่ยังไม่เข้าถึงเราจะเอาศาลาเป็นที่พึ่งเราเห็นศาลาเราก็สบายใจแล้วแต่ศาลาฝนตกแดดออกศาลาไม่สามารถที่จะป้องกันลมแดดได้ฉันใดการที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาการนั่งใกล้พระรัตนตรัยเนี่ยเวลามีภัยเกิดขึ้นยังไม่สามารถจะเอาเป็นที่เกาะที่ยึดได้แต่ถ้าเราเข้าถึงนี่สิมันจะเป็นที่เกาะที่ยึดได้แต่ว่าเราจะเข้าถึงสิ่งใดเราก็ต้องรู้จักสิ่งนั้นรู้จักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าถึงนี่พูดไปก็มีความหมายนะโยมนะเหมือนกับว่าเราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริงเราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยที่แท้จริงเราต้องรู้จักพระรัตนตรัยที่ถูกต้องรู้จักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าถึงด้วยพระรัตนตรัยที่เราเข้าถึงขจัดภัยได้จริงถอนทุกโศกโรคภัยได้จริงนั่นการเข้าถึงเพราะฉะนั้นความหมายก่อนที่เราจะเข้าใจความหมายและเข้าถึงเนี่ยมาฟังเรื่องของพระรัตนตรัยวันนี้เพราะมาเกี่ยวกับอุบาสกอุบาสิกาแปลว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยรัตนะเนี่ยแปลว่าแก้วไตรแปลว่าสามอะไรก็ตามถ้ามันดีมันประเสริฐสิ่งนั้นท่านเรียกว่าแก้วมันประเสริฐมันขจัดภัยถอนทุกโศกโรคภัยได้จริงเขาจึงเรียกว่าแก้วถ้าเป็นลูกก็ลูกแก้วใช่ไหมญาติโยมถ้าเป็นพ่อก็พ่อแก้วแม่ก็แม่แก้วของดีเขาเรียกว่าแก้วแก้วมันอำนวยความสะดวกคำอีสานเขาจึงพูดว่าอะไรก็ตามถ้ามันดีเขาเรียกลูกเรียกว่าแก้วใช่ไหมโยมลูกแก้วนะเคยได้ยินไหมอะไรที่มันไม่ดีเป็นขี้ทั้งนั้นจึงมีคำพูดว่าซัวเมนขี้ดีเมนแก้วนี่คำโบราณท่านพูดสอนให้เราได้เกิดแนวความคิดโอ้เรื่องจริงไอ้ขี้บางอย่างมันก็มีประโยชน์นะโยมนะไอ้ขี้บางอย่างมันไม่มีประโยชน์บางทีมันน่าเกลียดด้วยขี้หูขี้ตาอย่างนี้ ขี้ตาก็ไม่สวยโยมขี้หูก็ดูไม่ดีขี้มูกก็ดูไม่งามอะไรก็ตามเถอะขี้เป็ดขี้ไก่เอาไปใส่แตงกวาเนี่ยแม่งามขี้วัวขี้ควายเอาไปใส่พืชเกษตรสวนผักโอ้ดีแต่ขี้เกียจขี้คลานเนี่ยโยมใช้ไม่ได้นั่นแหละมาพูดถึงความหมายนะความหมายบัดนี้ก็มาพูดถึงว่าพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยแปลว่าแก้วอันประเสริฐคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วถอนทุกข์ได้จริงนะถอนทุกข์ได้จริงถอนโศกได้จริงถอนโรคสอนปริเทวนาการเนี่ยถอนได้จริงเขาเรียกว่ารัตนะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยคนนั้นต้องรู้จักพระรัตนตรัยรู้อย่างเดียวไม่พอต้องเข้าถึงและสิ่งนั้นจึงจะมาเป็นที่พึ่งของเราได้มาพูดถึงพระพุทธเจ้าถ้าเรามาพูดถึงตามหลักพระรัตนตรัยที่ท่านแสดงไว้ว่าพระพุทธเจ้าคือใครเนี่ยเราไปดูพระรัตนตรัย3อย่างพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามนั่นแหละคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามนั่นคือพระพุทธเจ้าที่แท้จริงพระธรรม
ระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นชื่อว่าพระธรรมส่วนพระสงฆ์ล่ะหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามนั่นชื่อว่าสงฆ์เอาบัดนี้มาดูความหมายเราถ้ามาพูดถึงตามความหมายหลักการแล้วพระพุทธเจ้าถ้าไปถามตามเด็กๆถามว่าไอ้หนูเองรู้จักพระพุทธเจ้าไหมรู้จักครับว่าไงอยู่ที่ไหนอยู่พระธาตุนาดูลองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเด็กมันตอบอย่างนี้โยมอยู่ที่ไหนอยู่ในโบสถ์องค์ใหญ่มากเนี่ยถูกไหมโยมถูกในหน้าที่ของเด็กพระพุทธรูปมีเกศแหลมนั่นแหละคือเป็นสัญลักษณ์เขาคือพระพุทธเจ้าเขาก็รู้ถูกอันนั้นเขาเรียกว่าพุทธปฏิมาปฏิมาแปลว่ารูปเปรียบคือตัวแทนนะคำว่าปฏิมาแปลว่ารูปเปรียบหรือตัวแทนพุทธปฏิมาก็คือรูปเปรียบตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเห็นองค์พระแล้วใจเราน้อมไปหาองค์พระนี่ใจมันน้อมเข้าไปหาองค์พระนั่นเขาเรียกว่าถือว่าเป็นอุบายทำให้ใจเราน้อมถึงเขาเรียกว่าอามิตรแปลว่าเครื่องผูกจิตพุทธปฏิมาถามว่ารู้จักอย่างนี้ป้องกันโศกโรคภัยได้ไหมมันก็ป้องกันได้ในระยะหนึ่งแต่ถ้ามาพึ่งที่พึ่งทางกายแล้วไม่ได้นะเพราะว่าฝนตกแดดออกพระพุทธรูปเนี่ยป้องกันไม่ได้แต่ถ้ามาถามญาติโยมที่เริ่มมาเข้าวัดฟังธรรมถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงถ้าพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยถามว่าใครเป็นพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องก็จะตอบว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั่นน่ะเจ้าชายสิทธัตถะนั้นล่ะออกบวชนั่นเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมโยมใช่ไหมโยมเห็นไหมถ้าจะให้คะแนนเต็ม10เพิ่งได้2โยมถามว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าและพระองค์ก็ไม่ต้องไปนั่งสมาธิหลงทางถึง6 ปีแสดงว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชก็ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้ารูปกายไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ระดับที่2ผ่านไปแต่ระดับที่3ระดับญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมญาติโยมไปอินเดียละพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนะคือเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชแล้วไปนั่งทำความเพียรอยู่ใต้ต้นโพแล้วพระองค์คือปัญญาที่เกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์ไปเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการใต้ต้นโพนั่นแหละตัวปัญญาที่อยู่ไปเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการใต้ต้นโพนั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมโยมเริ่มแล้วนะโยมนะเริ่มแล้วท่านก็ถามต่อไปว่าถ้าปัญญาที่ไปเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการใต้ต้นโพนั่นคือพระพุทธเจ้าถ้าอย่างนั้นการทำร้ายรูปกายของพระองค์ก็ไม่ชื่อว่าทำร้ายพระพุทธเจ้าละสินั่นว่าท่านบอกว่าไม่ควรพูดอย่างนั้นเมื่อนามกายเป็นสัมมาสัมพุทธะและรูปกายก็เป็นสัมมาสัมพุทธะด้วยผู้ใดทำร้ายรูปกายของพระองค์ผู้นั้นชื่อว่าทำร้ายพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าตอบสำนวนพระอภิธรรมนะตอบสำนวนพระอภิธรรมก็พระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือปัญญาที่ประกอบในอรหัตมรรคอรหัตผลจิตนั่นแหละคือสัมมาสัมพุทธะเพราะฉะนั้นการเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ได้พูดเกริ่นตั้งแต่ต้นรายการว่าการเห็นพระพุทธเจ้าในพุทธดำรัสที่ตรัสในวัคคลิสูตรว่าโยธัมมังปัสสติโซมังปัสสติผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตเนี่ยการเห็นรูปกายขนาดพระองค์ตรัสไว้เลยนะพ
พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าเห็นรูปกายของพระองค์ยังไม่ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าพระวักกะลิเนี่ยศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าทำยังไงหนอเราจะเห็นรูปกายของพระองค์ตลอดกาลและนานทำยังไงหนอเราจะได้ฟังสดับพระสุรเสียงของพระองค์เนี่ยตลอดกาลและนานท่านเบื่อหน่ายในเพศคฤหัสถ์ก็เลยออกบวชเพราะเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระองค์รอความแก่กล้าแห่งอินทรีย์นะรอความแก่กล้าแห่งอินทรีย์3 เดือนผ่านไปไม่พูดอะไรเลยพระวักกะลิเนี่ยรอท่านได้เกิดปีติเกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างมากพระองค์ทรงเห็นว่าวักกะลิเนี่ยรอความแก่กล้าแห่งอินทรีย์เมื่อบริบูรณ์แล้วพระองค์ก็ปรับอินทรีย์เลยตอนนี้ปรับอินทรีย์พระองค์ตรัสว่าดูก่อนวักกะลิเธอจะมาติดตามดูรูปกายอันเปื่อยเน่าของเราเพื่อประโยชน์อันใดบุคคลใดก็ตามจะติดตามเราตถาคตจับชายจีวรของเราตถาคตเดินตามเราตถาคตผู้นั้นไม่ชื่อว่าเห็นเราตถาคตอัปเปหิวักกะลิดูก่อนวักกะลิเธอจงหลีกไปพระพุทธเจ้าขับไล่ไสสงฆ์พระวักกะลินี้อย่ามาดูรูปกายอันเปื่อยเน่าของเราเพื่อประโยชน์อันใดเลยพระองค์บอกว่าแม้จับรูปกายติดตามพระองค์ไปยังไม่ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นรูปกายยังไม่ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าพระวักกะลิน้อยใจว่าเราบวชเพราะเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ขับไล่ไสส่งเราเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมโดดภูเขาตายดีกว่าว่างั้นพระวักกะลิหนีจากวัดเวรุวันผ่านภูเขาเวปุลละขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏแปลว่าภูเขาหัวแรงหรือภูเขาที่ทิ้งโจรแกตอนนี้จิตใจคิดถึงความตายเป็นเบื้องหน้าแล้วบวชเพราะเบื่อหน่ายในการครองเพศคฤหัสถ์เมื่อบวชแล้วพระองค์มาขับไล่ไสส่งเราเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมตายดีกว่าในที่สุดท่านก็เดินขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏในขณะนั้นจิตใจของพระวักกะลิไม่มีพระพุทธเจ้าในหัวใจสะอาดตอนแรกศรัทธาเกิดมีพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจเมื่อคนมากด้วยศรัทธาขาดปัญญางมงายนะพระองค์ก็เลยปรับทำยังไงให้ศรัทธามันลดลงพระองค์ก็ขับไล่พระวักกะลิหนีอันนี้เป็นเหตุทำให้ใจของท่านทิ้งพระพุทธเจ้าใจของพระวักกะลิก็เลยสะอาดเหมือนกับบุรุษช่างย้อมที่ไปย้อมผ้าเก่าต้องซักผ้าที่เก่าเนื้อผ้ามันก็ไม่ดีให้สะอาดบิดน้ำให้หมาดให้แห้งแล้วก็มันเหมาะสมที่จะซับน้ำสีฉันใดพระพุทธองค์ทรงปรับอินทรีย์เมื่อพระวักกะลิขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏแล้วพระวักกะลิกำลังยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นกำลังจะโดดหน้าผาพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวันตรัสว่าดูก่อนวักกะลิเธอจงกลับมาตอนแรกพระองค์ไล่หนีตั้งแต่บวช3 เดือนพระองค์ไม่เคยตรัสอะไรเลยบัดนี้พระองค์เรียกเราแล้วเท่านั้นเองปีติ5มีกำลังเกิดขึ้นในจิตใจของท่านไม่ใช่ปีติธรรมดาเป็นอุเพงคาปีติอย่างโลดผลตัวลอยขึ้นไปบนอากาศเท้าข้างหนึ่งยกขึ้นกำลังจะโดดหน้าผาท่านแทนที่จะไปเห็นพระพุทธเจ้าเห็นปีติแล้วตัวลอยไม่เห็นความอัศจรรย์แห่งจิตว่าปีติธรรมมีการเกิดขึ้นแล้วปีติธรรมมันก็มีการดับไปวิปัสสนาญาณเข้าถึงความแก่กล้าบารมีที่ท่านสร้างมาแสนกับเนี่ยมาบริบูรณ์ตนนั้นถ้าพูดภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่ามันพีคใช่ไหมโยม เรียกว่าสิกขปัตตวิปัสสนาญาณเข้าถึงความแก่กล้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะที่เท้าข้างหนึ่งยกขึ้นไปลอยบนอากาศ
เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลสพระองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวันตรัสด้วยพระสุรเสียงว่าโยโควกลิโยโควกลิธรรมังปัสสติโซมังปัสสติว่าดูก่อนวกลิแลผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตเห็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือตัวอะไรตัวรู้ตัวเห็นน่ะที่เราสวดมนต์ว่าพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยที่เราสวดกันพุทธะที่แท้จริงมาเอาตัวปัญญาเราเป็นพุทธศาสนิกชนเกิดมาเบื้องท้ายภายหลังเราไม่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าแต่พระองค์นั้นรูปกายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเห็นถ้าไปเห็นรูปกายพวกเราก็ผิดหวังเพราะพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วคำว่านิพพานปรินิพพานายิเหมือนไฟที่ดับแล้วหาเชื้อไม่ได้พวกเราก็ผิดหวังเพราะเราเกิดมาเบื้องท้ายภายหลังแต่ว่าพระคุณของพระพุทธเจ้ายังปรากฏอยู่อย่างว่าพุทโธเนี่ยเป็นชื่อของพระปัญญาคุณแปลว่าตัวรู้ถามว่าเราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริงพุทโธคือรู้อะไรรู้ความจริงนะรู้ความจริงความจริงที่ว่านี้คือตัวพุทธะนี่คือตัวปัญญาไปรู้อะไรรู้ความจริงที่เราสวดมนต์ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ใช่ไหมไม่ใช่ความเกิดก็ปวดขาไม่ใช่นะทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ทุกข์ยังไงเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านจึงเรียกว่าทุกข์ทุกข์มีสองอย่างสภาวะทุกข์กับทุกขเวทนาทุกขเวทนานั่งนานๆปวดก้นใช่ไหมเนี่ยปวดขาปวดหลังปวดเอวนั่นบางคนหลับเลยไม่ได้ฟังเลย นั่งนานๆเป็นทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าทุกขเวทนาทุกขเวทนาแต่สภาวะทุกข์น่ะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์นั่งก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์ไม่มีอิริยาบถใดเป็นสุขเลยนะชาติปิทุกขาเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์เนี่ยอันนี้พูดถึงให้ฟังว่าคำว่าธรรมะตัวปัญญาไปเห็นอะไรเห็นทุกข์การเกิดของรูปของนามการเกิดของขันธ์เป็นทุกข์ชราปิทุกขาเนี่ยเป็นทุกข์อีกแล้วโยมแก่ก็เป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์เพราะเราไม่ชอบนะเนี่ยเป็นทุกข์เพราะเราไม่ชอบถามว่าความแก่ผมงอกเนี่ยปวดหัวไหมโยมไม่เป็นหนังเหี่ยวเนี่ยเป็นทุกข์ไหมโยมไม่เป็นเอาเรื่องจริงใช่ไหมโยมแสดงว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงนี่สภาวะทุกข์นะเนี่ยเราไม่รู้มันก็แก่เรารู้มันก็แก่นี่สภาวะทุกข์อันนี้สภาวะทุกข์ชราปิทุกขาเนี่ยมาความแก่เป็นทุกข์ผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวตาพร่าฟางหูตึงอย่างเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะทุกข์ฝรั่งเกิดมานานอายุนานเข้าก็แก่เนี่ยอาตมาไปยุโรปมาโยมไปที่เมืองมิวนิกไปเห็นฝรั่งแก่โยมผมขาวหมดเลยนะแสดงว่าเป็นเขาเรียกว่าแก่เนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นทุกข์นั่นคือสภาวะทุกข์แล้วฝรั่งนั่งปวดแข้งปวดมีเหมือนคนไทยนะอาตมานึกว่าคนไทยเวลาจะลุกขึ้นโอ้ยว่างั้นนะโยมเวลาจะนั่งก็โอ้ยอยู่คนเดียวนะเวลาขึ้นโอ้ยใครสอนเนี่ยนี่แหละชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ฝรั่งก็เหมือนกันเพราะว่ามิสเตอร์ดอนแกเข้ามานั่งอยู่สิเนี่ยเขาบอกเขานั่งเขาเริ่มหย่อนก้นโอ้ยว่างั้น
ฝรั่งพูดก็เหมือนไทยโยมแปลกนะแปลกเนี่ยชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์นะมันทนลำบากมรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์เพราะเป็นสภาวะทุกข์นะแต่อีกทุกข์อันหนึ่งเพราะทุกข์เพราะอวิชชาเพราะเราไม่รู้ความจริงเราไม่อยากตายนะและความวิบัติพัดพรากก็เป็นทุกข์โอ้โหนะพัดพรากเนี่ยพ่อจากแม่จากเนี่ยความทุกข์มันติดตามมานี่คือความจริงนะความจริงคือก้อนทุกข์ท่านเรียกว่าสรุปแล้วสังขิตเตนะปัญจุปปาทานขันธาทุกขาขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์เนี่ยขันธ์ห้านะเป็นตัวทุกข์เพราะฉะนั้นพุทธะเนี่ยคือตัวปัญญาเนี่ยมารู้ความจริงไม่ใช่ไปรู้สิ่งอื่นรู้สิ่งที่มันมีเนี่ยมันเป็นนะที่ให้ว่าคำกลอนนะโยมจำได้ไหมเมื่อกี้นะโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้เนี่ยบอกประเทศไหนประเทศนั้นประเทศนี้รู้แต่โลกะตัวนั้นแปลว่าความผุพังแตกสลายโลกภายในคือกายและใจ body and mind เนี่ยโลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหมคำว่ารู้บ้างไหมเนี่ยมันเป็นอะไรนะส่วนมากเราไม่รู้นะพอไปรู้กายเป็นเราจิตเป็นเรานี่รู้อย่างนี้เป็นรู้แบบสัญญารู้แบบทิฏฐิรู้ไม่ใช่รู้แบบปัญญารู้อันที่จริงนะกายเขาเรียกว่ารูปจิตใจเขาเรียกว่านามแต่พอกายเป็นทุกข์ใครทุกข์เราทุกข์นะเวลาจิตใจไม่สบายใครทุกข์เราทุกข์อันเนี้ยความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะเกิดจากการไม่รู้ตามความเป็นจริงคือไม่เกิดพุทธะในจิตใจไม่เกิดพุทธะในจิตใจเราไปเห็นกายว่าเป็นเราไปเห็นจิตว่าเป็นเรานี่ภาษาพระเรียกว่าอัตตาโยมอัตตาแปลว่าตนนี่มีสองส่วนกายกับส่วนใจส่วนกายเรียกว่ารูปส่วนจิตใจเรียกว่านามนี่ลองนึกแบบธรรมสัญญานะนึกแบบธรรมสัญญากายที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นรูปความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเป็นนามถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามวิภาคศาสตร์แยกส่วนออกมามันจะถอนตัวอัตตาคำว่าเราเมื่อถอนตัวอัตตามันก็เกิดศัพท์ที่ตามมาก็คือสุญญตาแปลว่าว่างเปล่าที่นั่งคือกายตัวรู้คือใจสำนวนพระสูตรแต่ถ้าตอบสำนวนพระอภิธรรมเขาเรียกว่ากายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามแล้วคำว่าเราไม่มีญาติโยมก็จะถามเมื่อเราไม่มีแล้วใครทุกข์นั่งนานๆเนี่ยถ้าไม่มีเราแล้วที่นั่งคือกายนั่งนานๆเป็นทุกข์คือกายทุกข์มันถอนตัวอัตตาเมื่อถอนตัวอัตตามันก็เกิดสุญญตาแปลว่าว่างเปล่าจากคำว่าตัวเราของเรานี่คำว่าพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเวลานั่งเป็นทุกข์ถ้าเป็นเรานั่งเนี่ยปวดขาใครขาเรานั่งนานๆมาหลายชั่วโมงพระก็พูดอยู่นั่นแหละนะและขาใครก็ขาฉันเนี่ยใครทุกข์ก็ฉันที่เนี่ยอัตตาโยมแปลว่าเราเห็นกายว่าเป็นเราการได้ฟังพระธรรมคำสอนเนี่ยมันประเสริฐตรงที่ว่าธัมโมจะเทสิโตพระธรรมคำสอนอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วเนี่ยแสดงไว้ดีแล้วนิยานิโกนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริงออกยังไงคือเราได้เข้าใจว่าโอ้ข้างก่อนเราไม่เคยฟังว่ากายเป็นเราจิตเป็นเราแต่พอได้ฟังพระธรรมคำสอนกายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามพอกายเป็นทุกข์รู้ว่ากายทุกข์มันเลยถอนตัวอัตตาออกไปมันก็เลยเกิดสุญญตามันถอนทุกข์
นิยานิโกแปลว่านำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ผู้เข้าถึงพระธรรมคำสอนเนี่ยไม่ต้องไปถามใครพระธรรมคำสอนเกิดจากพุทธะพุทธะเกิดขึ้นในใจของใครตอนนี้เราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องรูปกายเราเข้าถึงไม่ได้แล้วล่ะแต่เราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริงต้องเข้าถึงได้ด้วยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ยใจของเรามารู้อะไรมารู้ธรรมะเนี่ยธรรมะเนี่ยในที่นี้ต้องเข้าใจไม่ใช่ไปเห็นพญานาคนะโยมนะเห็นพระฤาษีอย่างนี้ไม่ใช่นะเห็นดาวดวงท้องฟ้าอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมะในคัมภีร์ทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายอันนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าทเวเมภิกขเวธรรมานามันจะรูปัญจะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะนี้มีอยู่สองประการคือนามธรรมหนึ่งหรือรูปธรรมหนึ่งร่างกายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเมื่อเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามนะรูปนามนี้จึงชื่อว่าเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วตัวอะไรไปรู้พุทโธคือตัวพุทธะคือตัวปัญญาปัญญาเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจของใครใจของข้าพเจ้านี้ใช่ไหมโยมใจของเรานี่แหละไปเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเพียงแต่ธรรมะสัญญาขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ถอนตัวอัตตาถอนทุกข์ได้และเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์ด้วยการเข้าถึงพุทธะเนี่ยไม่ต้องไปถามคนอื่นพระธรรมคำสอนที่เราเข้าถึงเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนรสอาหารทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกนี้จะเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็มถ้าไปถามคนอื่นเขาบอกหวานจืดมันไม่คลายความสงสัยไม่ได้คลายลงด้วยการฟังแต่ความสงสัยมันคลายด้วยการเข้าถึงด้วยพิสูจน์นะพระธรรมคำสอนมีบทหนึ่งที่เราสวดว่าสันทิฏฐิโกแปลได้เลยใช่ไหมโยมสันทิฏฐิโกอันผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองจริงไหมจริงชาติปีทุกขาเห็นแล้วยังโยมหรือยังเฉยๆอยู่นะจริงๆน่าจะเห็นบ้างแล้วโยมนะชาติปีทุกขาแก่แล้วดูดีไหมโยมว่า มันไม่ดีโยมของแต่ของเก่าน่าเก็บรักษาแต่ของแก่ๆเนี่ยจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ดีนะโยมนะ เนี่ยความแก่นะมันเป็นอนิถารมไม่มีใครปรารถนาหรอกคำว่าพุทธะเกิดขึ้นในจิตใจเราเข้าถึงพุทธะต้องเข้าถึงได้ด้วยปัญญาเกิดขึ้นในจิตใจของเราเมื่อปัญญามาเกิดขึ้นแล้วมันละชั่วทำดีถึงที่สุดนั่นน่ะคือตัวปัญญานี่เข้าถึงได้ด้วยปัญญาโอ้เราก็จะได้เปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกคำว่าถึงพระพุทธเจ้าก็เข้าถึงได้ด้วยปัญญาเข้าถึงได้ด้วยปัญญามารู้ความจริงถามว่าถ้าเรามารู้กายเป็นรูปจิตเป็นนามเนี่ยพระธรรมคำสอนคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพระธรรมตัวพุทธะมารู้ธรรมะก็คือพระธรรมคำสอนคือรูปกับนามกายกับใจตัวกายเป็นรูปตัวจิตเป็นนามถ้าเรามารู้ความจริงโอ้ร่างกายเรียกว่ารูปเนี่ยที่เรามานั่งอยู่เนี่ยโยมร่างกายเรียกว่ารูปทำไมจึงเรียกว่ารูปเพราะมันเปลี่ยนแปลงแตกสลายไปจากเด็กมาเป็นหนุ่มสาวจากหนุ่มสาวมาเป็นวัยกลางคนจากวัยกลางคนมาเป็นวัยชรานี่ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ได้เพราะความไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์แปลว่าทนอยู่ไม่ได้สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสรุปแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นสัญลักษณ์ของขันธ์ห้าเป็นสัญลักษณ์ของกายและใจเนี่ยพุทธะมารู้ความจริงเมื่อมารู้ความจริงแล้วจะไปถามใครสันทิฏฐิโกแปลคำไทยว่าอันผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองไม่มี
ศาสดาไม่มีศาสดาใดศาสนาไหน ที่จะไปท้าคนในโลกนี้มาพิพากษ์วิจารณ์ศาสนาของตัวเอง มีพระพุทธศาสนานี้เท่านั้นว่าไงสันเอหิปัสสิโกใช่ไหมเอหิแปลว่าจงมาปัสสิโกจงดูจงมาดูโอปนัยโกมาพิสูจน์นะมาดูมาพิสูจน์ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิอันวินยูหรือนักปราชญ์พึงรู้ได้เฉพาะตนมาพิสูจน์ยังไงพระองค์ตรัสว่าไงรูปังอนิจจังแปลว่ารูปไม่เที่ยงไม่เที่ยงจริงไหมต้องมาพิสูจน์ด้วยความจริงนะคนที่จะพิสูจน์ความจริงเอาบัดนี้มาดูพระธรรมคำสอนนะพระธรรมคำสอนคือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าสอนว่ารูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยงเนี่ยคือพระธรรมคำสอนเรามาปฏิบัติโอ้มันเป็นเรื่องจริงหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามว่าโดยปุคลาธิฐานเทศนาคำว่าบุคคลหมายว่ามีตัวมีตนอย่างพระครูอุดมเวลานุวัตรอย่างมหาบุญช่วยอาจารย์สรายุทธอาจารย์ชลัดอย่างเนี้ยเป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลแต่เมื่อว่าโดยการปฏิบัติแล้วการปฏิบัติไม่ใช่ตัวบุคคลเสียแล้วองค์ของการปฏิบัติที่พระองค์ตรัสว่าอาตาปีสติมาสัมปชาโนเห็นไหมอาตาปีคือความเพียรสัมปชาโนคือความรู้สติมาคือความระลึกนี่เป็นการปฏิบัติสุปฏิปันโนน่ะพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นต้นสงฆ์ในที่เนี้ยคือผู้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนชื่อว่าสงฆ์และใครเป็นผู้ปฏิบัติไม่ใช่กายใช่ไหมผู้ปฏิบัติสติเป็นชื่อของนามธรรมปัญญาก็เป็นชื่อของนามธรรมความเพียรก็เป็นชื่อของนามธรรมเรียกว่าอริยมรรคคือทางที่ปฏิบัติให้ห่างไกลจากข้าศึกเพราะเราไปรู้ความจริงเพราะฉะนั้นคำว่าหมู่ชนในที่หมายเอาผู้ปฏิบัติคือตัวสติตัวปัญญาความเพียร นั่นแหละสติปัญญาความเพียรไปดูอะไรไปดูกายดูจิตนะดูกายดูจิตดูรูปดูนามนะไปดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะการปฏิบัติเนี่ยต้องปฏิบัติถูกต้องวันนี้ถามญาติโยมสักนิดหนึ่งนะญาติโยมนะอาตมาขอพูดนิดเดียวก็จบแล้วโยมเนี่ยเข้ามาวัดนานเนี่ยเคยเห็นพระสุปฏิปันโนแปลว่าพระปฏิบัติดีเคยเห็นแล้วยังโยมพระสุปฏิปันโนคือพระเช่นใดนี่ถ้าญาติโยมถามเนี่ยน่าจะได้รางวัลนะได้มะขามหวาน ถามว่าเคยเห็นไหมโยมพระสุปฏิปันโนคือพระเช่นใดอาจจะตอบว่าเคยเห็นมันจะถูกหรือเปล่าจะตอบกลัวจะไม่ถูกสุปฏิปันโนเป็นเช่นใดเคยรู้จักไหมโยมสุปฏิปันโนพระเช่นใดพระสุปฏิปันโนคือพระเช่นใดแต่คุณทำที่จะให้เข้าถึงความเป็นผู้ปฏิบัติดีคือคุณทำอะไรเอาละสิมีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วโยมมีปัญหาที่เราจะต้องเพราะเราจะไปกราบพระและตอนนี้กราบพระถูกพระสุปฏิปันโนแล้วหรือยังพูดไปก็มึนนะโยมนะเนี่ยขนาดหลับไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ที่ฟังเนี่ยก็ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะบอกญาติโยมเลยนะบอกญาติโยมเลยคำว่าสุปฏิปันโนเนี่ยคำว่าปฏิบัติดีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาฟังนะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็คือพุทธบริษัทสี่เป็นผู้ปฏิบัติตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาตั้งใจปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นผู้นั้นแหละชื่อว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาผู้นั้นแหละชื่อว่าสุปฏิปันโน
ศีลสมาธิปัญญาคือคุณธรรมที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นสุปฏิปันโน understand ไหมพูดอย่างนี้โยม ญาติโยมก็ถ้าญาติโยมก็คงจะมองไปในเรื่องของตัวบุคคลเช่นโอ้หลวงพ่อหลวงตาวัดน้นหนังเหี่ยวๆนั่งไม่ใช่หนังเหี่ยวๆนะหนังเหี่ยวๆแก่ๆนั่งอยู่ในป่าในเขาคือสุปฏิปันโนอันนั้นตัวบุคคลรูปธรรมไม่ใช่สุปฏิปันโนคือคุณธรรมที่ให้เข้าถึงความเป็นสุปฏิปันโนคือศีลสมาธิปัญญาพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญาปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์อันนี้ชื่อว่าสุปฏิปันโนเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติทำให้เข้าถึงความดับทุกข์ได้เนี่ยต้องปฏิบัติตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาทำไมไม่พูดถึงเรื่องทานเลยมาแล้วใช่ไหมโยมเพราะกิเลสน่ะมันมีอยู่3ชั้นยกมือให้ดูแล้วโยม3นะโยมนะที่ยก3เพราะว่าถ้าเอาไปปล่อยมันก็เป็น5ใช่ไหมโยมเลยทำยังไงตรงกลางเนี่ยกลมๆไอ้คนบ้าหวยกับพระกลมๆต้อง0แน่นอน ไอ้ยกขึ้นกัน3นี่ก็คือ303อย่าไปเล่นนะโยมนะหมายความว่าที่ท่านจัดว่าเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็เพราะว่ากิเลสของคนเรามี3ชั้นกิเลสอย่างทานนะมันเป็นวัตถุภายนอกทานกุศลเป็นบุญข้างนอกใช่ไหมทานไม่ใช่ตัวกิเลสนะโยมนะวัตถุทานข้าวปลาอาหารเนี่ยไม่ใช่ตัวกิเลสข้าวปลาอาหารทุกชนิดไม่ใช่ตัวกิเลสข้าวปลาอาหารไม่ใช่ตัวบุญฟังให้ดีนะไม่ใช่ตัวบุญพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องใส่อย่าไปคิดอย่างนั้นเดี๋ยวฟังให้จบก่อนข้าวปลาอาหารไม่ใช่ตัวบุญแต่เป็นกิริยาหรือเป็นเหตุทำให้เกิดบุญถ้าทานน่ะทานนะแปลว่าการให้ถ้าเป็นผู้ภาษาแขกถ้าใครไปอินเดียนะกับอาจารย์นิรุตอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์อย่างเนี้ยไปอินเดียถ้าไปทางพุทธกยาเขาจะว่าดานะพันเตดานะพันเตพระคุณเจ้าดานะก็คือฐานะแต่แขกพูดภาษาทอทหารว่าพูดทอทหารเป็นดอเด็กเป็นดานะพันเตพระคุณเจ้าขอตังหน่อยนะแต่ถ้าไปทางเชตวันทางลัดยูพีอ่านเขาคำว่าดานะตอนนั้นเดนพันเตเดนก็คือดานะนั่นแหละคือเอาอามาเป็นก็เดนก็อันเดียวกันเนี่ยเหมือนกันทานกุศลไม่ใช่ตัวกิเลสนะทานกุศลไม่ใช่ตัวบุญอย่างข้าวปลาอาหารไม่ใช่ตัวบุญแต่เป็นวัตถุเป็นเหตุทำให้เกิดบุญเขาเรียกว่าปุญญกิริยาวัตถุเหตุให้เกิดบุญทานะใหม่บุญวัตถุเป็นเหตุการบุญสำเร็จจากการให้ทานะใหม่บุญสำเร็จจากการให้ตัวทานนะมันเป็นเหตุทำให้เกิดบุญการให้ทานเนี่ยมันไปขจัดความตณีภายนอกแต่กิเลสของคนเรามันมีอยู่3ชั้นกิเลสอย่างหยาบที่จะล่วงละเมิดออกไปทางกายทางวาจาต้องสงบระงับได้ด้วยศีลนะศีลสกัดกิเลสอย่างหยาบนะญาติโยมนะจะด่าจะว่าใครเนี่ยมันต้องคิดก่อนนะมันเกิดเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยไปสกัดศีลเนี่ยต้องสัมมาวาจากล่าววาจาชอบอย่างเนี้ยนั่นศีลเกิดแล้วการกล่าวว่าไปสกัดกิเลสอย่างหยาบที่จะล่วงละเมิดออกไปทางกายทางวาจาศีลกุศลน่ะกิเลสอย่างกลางที่มันกลุ่นทางด้านจิตใจฟุ้งเวลาญาติโยมเข้าไปวัดหาเรื่องนินทาลูกนินทาหลานนินทาพ่อบ้านแม่บ้านใช่ไหมโยมถ้าโยมเข้าไปวัดหาเรื่องนินทาใครก่อนโยมเอาเจ้าอาวาสก่อนใช่หรือเปล่าโยมหรือไม่เคยเลยครั้งเดียวไม่ต้องนะโยมนะลองอธิษฐานที่อาตมาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมคลายทุกข์อาตมาจะพาญาติโยมผู้ไปปฏิบัติธรรมญาติโยมเข้ามาวัดแล้วเราจะถือสัจจะอยู่3 ข้อ 1. ไม่นินทาเจ้าอาวาส
ไม่นินทาคนอื่น 2ไม่โกรธ 3แผ่เมตตาทุกขณะจิตเนี่ยลมมาหนาวนะโยมนะอาตมาก็เริ่มหนาวเหมือนกันญาติโยมก็เริ่มหนาวแล้วหนาวเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนามโยมหนาวเป็นรูปนะรู้เป็นนามขามันปวดโยมพลิกซะหน่อยอ้าวโยมเมื่อกี้ได้พูดว่ากิเลสอย่างกลางที่มันกลุ่นทางด้านจิตใจเขาเรียกว่าปริยุทธานกิเลสกิเลสที่มันจมอยู่ทางด้านจิตใจเขาเรียกว่าอนุสัยกิเลสหรืออนุสัยญาตอนุสัยญาตสัยญาตแปลว่านอนกิเลสที่มันนอนอยู่ในจิตตสันดานเขาเรียกอนุสัยกิเลสเพราะฉะนั้นการฟังธรรมเนี่ยชื่อว่าปฏิบัติธรรมนะการฟังธรรมชื่อว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะว่าเรามาสมาทานศีลตั้งใจไม่ให้กิเลสมันเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าไปดับอนุสัยกิเลสคือไม่เปิดโอกาสให้กิเลสเกิดกิเลสเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าสุปฏิปันโนนะผู้ปฏิบัติดีนะคือคุณธรรมที่จะให้เข้าถึงความเป็นพระสุปฏิปันโนต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เรามาถึงพระรัตนตรัยไม่ใช่ไปถามคนอื่นคนที่ปฏิญญาณตนถึงพระรัตนตรัยได้คนนั้นปิดประตูอบายภูมิได้โยมเข้าใจมาเข้าใจพุทธะคือตัวปัญญาเกิดขึ้นในใจของเรามาพุทธะมารู้ธรรมะมารู้กายรู้จิตรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าพระธรรมปัญญาคือพุทธะมารู้กายรู้จิตรู้รูปรู้นามคือพระธรรมตัวปัญญาผู้ปฏิบัติตามชื่อว่าสงฆ์อะไรเอาเริ่มจะเป็นอันเดียวกันแล้วโยมเนี่ยปัญญาผู้ปฏิบัติตามมาเข้าใจเรื่องกายเรื่องจิตเรื่องรูปเรื่องนามตามความเป็นจริงแล้วมันไปทำลายคลายความเห็นผิดแม้เวลาใกล้ดับจิตสติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามเพราะสติไม่ฟั่นเฟือนอาสามมูลโหกาลังกาโลติไม่หลงทำกาลกิริยาคนเจริญวิปัสสนาไม่หลงตายนะเวลาใกล้ดับจิตกายเป็นรูปจิตเป็นนามเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามสติเวลารูปเป็นทุกข์กำหนดว่าปวดหนอรู้หนอเวลาจิตคิดหนอรู้หนอเป็นนามไม่ใช่เราจิตใจคิดถึงลูกถึงหลานกำหนดมาดูต้นจิตว่าคิดหนอรู้หนอสติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามนี่สติไม่ฟั่นเฟือนเขาเรียกว่าคนเข้าถึงพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งคนนั้นชื่อว่าได้ที่เกาะที่ยึดด้วยเนี่ยท่านกล่าวไว้นะในบาลีท่านว่าอย่างนี้โยมอิมินาปณะญาเนนะสมนาคโตวิปัสสโกพุทธสาสเนรัฐสาโซรัฐปฏิโทนิยตคติโกจุลโสตาปโนนามโหติก็บุคคลใดได้เจริญวิปัสสนาคือตัวพุทธะเนี่ยวิปัสสนาคือตัวพุทธะคือตัวปัญญาให้เข้าใจเรื่องรูปเรื่องนามเนี่ยตามความเป็นจริงผู้นั้นชื่อว่าได้ที่พึ่งลัทธสาโสได้ที่พึ่งลัทธปฏิโถได้ความเบาใจพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนานี้นิยตคติโกมีคติภพอันเที่ยงจุลโสตาปโนนามะโหติชื่อว่าเห็นทางไปสู่ความดับทุกข์ได้อันนี้ก็เล่าเรื่องการถึงพระรัตนตรัยที่เรามากราบมาไหว้เนี่ยกราบไหว้ในถึงพระรัตนตรัยนะที่กราบเนี่ยเวลายกมือรู้ไหมญาติโยมรู้ว่าถ้ารูปเที่ยงแล้วจะยกได้ไหมอ่ะเที่ยงก็อยู่กับที่ยกมาประนมแล้วก็ยกจบวางลงถ้าเราบริกรรมนะยกหนอมาหนอประนมหนอเนี่ยแต่ละขณะยกหนอถึงหนอเนี่ยถึงหน้าผากลงหนอลงหนอถึงหนอถึงพื้น
ก้มหนอก้มหนอถึงหนอกราบเนี่ยเงยหนอตรงหนอว่าไอ้ที่เราบริกรรมเนี่ยจุดประสงค์เพื่อจะให้เห็นว่าแต่ละขณะที่รูปกายที่กราบด้วยความเคารพเลื่อมใสเนี่ยตัวปัญญาที่ไปรู้การกราบแต่ละขณะเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าถึงอะไรพุทธะขณะที่เข้าถึงพุทธะก็เข้าถึงธรรมะก็คือรูปกายเคลื่อนไหวแต่ละขณะรูปังอะนิจังใช่ไหมโยมไม่ใช่รูปังดีจังนะรูปังต้องอนิจจังและสังฆะก็คือผู้ปฏิบัติตามนั่นแหละชื่อว่าสงฆ์เอาละญาติโยมได้พูดถึงเรื่องพระรัตนตรัยให้ฟังแล้วปิดประตูอบายภูมิได้แล้วก็เป็นที่พึ่งในโลกนี้อยู่ในโลกนี้ก็สบายตายก็มีที่พึ่งในโลกหน้าอย่าลืมคติธรรมบทแรกที่ให้พูดในโยมจำได้ไหมเนี่ยโยมอย่าเพิ่งหลับเอาว่าตามโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหมมองทางโลกมองข้างนอกมองออกไปมองพระธรรมมองข้างในเข้าหาตัวถ้าจำไม่ได้ให้ท่องเองขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้ง3ประการนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่มาร่วมประชุมธรรมแล้วก็ญาติโยมผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่านมีความสุขกายสุขใจอยู่ที่ไหนกับใครอย่างใดก็ขอให้พบแต่คนดีมีคนดีชูชุบอุปถัมภ์คนชั่วอย่าได้ก่ายกล้ำเข้ามาใกล้ใครคิดร้ายก็ขอให้พ่ายแพ้ไปทำกิจกรรมการงานอันใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายร่วมกันสร้างบำเพ็ญให้เป็นไปในกาลครั้งนี้จงอำนวยอวยชัยให้เกิดโชคเกิดลาภในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อมีความสุขในร่มเงาพระพุทธศาสนาเป็นปัจจัยนำพาเพื่อความพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกัน3ครั้งกราบพุทโธเมนาโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโธพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโธพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรากราบขอบพระคุณเจ้าค่ะญาติโยมนำเครื่องไตรธรรมถวายแด่ท่านพระอาจารย์พร้อมๆกันโยมนมมือไว้นะโยมปนมมือไว้นะ1 2 3สาธุยกไปถวายท่านด้วยโยมยกมาทางนี้เชิญนะบังโยมปนมมือไว้นะ1 2 3สาธุขอวัดโอ้ยวัดเพิ่นมีเจ้าของตัวสาธุโยมบอกว่ามีบารมีจะไปเยี่ยมเนาะถ้าไม่ไปก็ไม่มีบารมีนะโยมนี่คือครูบาอาจารย์รูปสำคัญของเรานะฮะคือพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรซึ่งเมื่อท่านขึ้นธรรมาสน์ไปแสดงธรรมที่ไหนก็ตามเราจะได้ความรู้จากท่านเนื้อนะเขาบอกว่าเนื้อเลยจริงๆแล้วท่านจะแสดงให้พิสดารกว่านี้ก็ได้
แต่ว่ากลัวพวกเราเนี่ยจะฟังแล้วไม่เข้าใจกัน วันนี้ท่านเน้นเรื่องพระรัตนตรัยนะให้เข้าถึงกันแบบง่ายๆญาติโยมจะสังเกตเห็นว่าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยแสดงธรรมไม่ว่าองค์ไหนโยมจะมีข้อธรรมที่เป็นไปในลักษณะเดียวกันทั้งหมดคือรูปกับนามนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ให้พรญาติโยมตั้งใจรับพรกันนะโยมนะละพรกันเด้อไม่ออกเด้อละพรกันเด้ออิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งครับท่านต่อไปขออาราธนานิมนต์พระอาจารย์สอนเพชรจันทโชโตเจ้าสำนักอุทยานธรรมวังวิโมกข์บ้านคอนสวรรค์ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับได้โปรดเมตตาขึ้นแสดงธรรมครับครับผมแล้วก็ญาติโยมเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราก็จะเข้าสู่เส้นชัยกันแล้วนะใครที่ยังนอนฟังธรรมอยู่โยมลุกเดี๋ยวพระครูดมวรานุวัตรจะเดินไปปลุก ขอเชิญนะโยมเดี๋ยวท่านพระอาจารย์ก็จะได้แสดงธรรมเป็นรูปต่อไปให้กับเราได้สดับรับฟังกันแล้วก็รูปต่อไปจากท่านพระอาจารย์สอนเพชรก็จะเป็นท่านอาจารย์พระครูปริยัติโพธิธรรมหรือพระครูอุดมวรานุวัตรนะฮะอาตมาภาพก็ต้องรอดูก่อนว่าท่านใดจะตื่นก่อนกันตอนนี้ท่านหลับอยู่ทั้งคู่ นะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ขึ้นธรรมาสน์ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนะติดตามรับชมการถ่ายทอดสดมีโอกาสร่วมสนับสนุนทำบุญกับครูบาอาจารย์ของเราที่จัดกิจกรรมนี้ได้นะโยมนะตามหมายเลขโทรศัพท์และเบอร์บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกันกราบพุทโธเมนาโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโธพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโธพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอาราธนาเจ้าข้าพระมาจาโลกาทิปติสัมปติกัดอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาธาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะสาธุ ขอน้อมกราบคารวะพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพแต่ว่าเจรานุเจระทุกๆรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งข
ขอความเจริญสุขสรมงคลความผาสุขเยือกเย็นให้จิตแห่งใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลายผู้ใครในศีลใฝ่ในธรรมที่ได้มาร่วมกันในโครงการธรรมสัญจรสำหรับภูมิภาคที่พระธาตุนาดูลอยู่ในขณะนี้ทั้งผู้ที่นั่งอยู่แล้วก็ตายแล้วโอ้ไม่ใช่ ผู้ที่หลับอยู่ทุกท่านทุกคนเทินโดนพระครูอุดมวรานุวัตรหรือว่าท่านพระอาจารย์อึ่งท่านพระอาจารย์อึ่งคือใครก็คือท่านพระอาจารย์สมบัติของพวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละท่านหลอกเอาบอกว่าเดี๋ยวพวกเราออกตอนดึกๆก็ได้หรอกให้พระที่นิมนต์มาหลักๆที่ท่านจะมาบรรยายที่ไม่ใช่ทีมงานหลักบรรยายไปก่อนอาตมาก็ดีใจเพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักมวยไม่ว่าจะเป็นหมอลำถ้าเป็นนักมวยเขาก็จะให้พวกชกก่อนเวลาออกมาก่อนถ้าเป็นหมอลำเขาก็จะให้ทางด้านของพวกนักร้องที่ฝึกหัดหรือว่านักร้องธรรมดาออกมาก่อนแล้วก็ตามด้วยตลกตอนกลางพระเอกจะออกตอนท้ายๆนะอาตมาก็รอเป็นพระเอกอะแต่ส่วนใหญ่พระเอกจะออกตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มนะนี่มาเราออกตอนตี 4ว่าโนแมนพระเอกแล้วเนี่ยมันพอพญาแล้ววะว่าเสมาไลออกแข่งกับอาจารย์สุริยามหาสุริยาเรามาล่ำป่าตินก่อนนั่นนะเฮากับว่าสิมาล่ำแข่งกับเราจักหน่อยมาเปิดแต่หน้าวาสิมาโอมมุ่งมั่งผู้ขาเสกซ้อมคังเยาเจ้านังจนลืมหลงอยู่ออกมาผัดดูมีแต่สาวรุ่นสุดท้ายมันเนี่ย ว่าเป็นตาเสกจักหน่อยเลยวะไปซะวาสนกไปเสกผู้เดียวรถวาสนกก็เขียนที่เพื่อนเราไปเพื่อนว่าบ่เบิ่งแต่ทำหมาดเพื่อนเนี่ยว่าดีก็เอา2 ตัวมาว่างไว้กันสังบตกปองตรงกลางเลยเนาะเห็นปัดสีโยออกลีลาดนะว่าแต่ได้ลืมข้าวบ่นัง2 ตัวซะตกลงปองตรงกลางเลยซะแล้วถ้าออกตี 4ก็มีแต่สีล่ำล่าซะโตเนาะมีแต่สีอาทิตย์จ่าจวนแจ้งท่อแสงสุริเยกอรุณใสส่องแจ้งแย่งฝ่าสว่างมาตัวบัดนี้คนนี้แล้วประสิทธิ์ขึ้นกำเครื่องเก่าสุรินทร์บอลอยู่อย่างวังบีโมกผลดึกเด้อผลแล้วมานี่คิดฮอดเด้คิดเห็นหนาพุงศรัทธาพอแลแม่มานั่งงกง่วงเงาง่วงดอกไซกันโอ้จะเป็นตาเบิงจะเพิ่นมดเวียกมดงานทางใดเนาะไม่รู้หมดการหมดงานที่ไหนแปลให้ทางด้านของจังหวัดกาญกับสุพรรณหน่อยเดี๋ยวจะมาถามเหมือนถามมหาสุริยาว่าเทศหรือยัง สงสัยที่ฟังเป็นอันหนึ่งว่าแต่เพิ่นเล่นตลกนี่บุ ก็บ่เห็นเพิ่นเทศจักเถื่อเนาะ จักว่าจัดมหาบุญสวยก็จะเอิ้นว่าเทศเนี่ยจักสักก็สิเอิ้น เว้าก็ได้ อันนั้นก็ต้องแปลซะหน่อยแปลไทยเป็นไทยหรือแปลอีสานใต้แปลอีสานสู่ภาคกลางซะหน่อยให้โยมได้เข้าใจกับเราบ้างอันนี้จริงก็ภาษาเนี่ยมันสื่อสารกันได้เข้าใจง่ายหรอกทางด้านของภาษาธรรมอันนั้นทางด้านเขาไม่รู้ว่าเราหมดการหมดงานหรืออะไรกันหรือเปล่าเห็นแต่เขาเรียกขึ้นรถไม่ได้เรียกกิจต่างหากนะย่านบ่ได้ไม้ต่างหากให้ไทยกาฬสินธุ์มากับประคู่ปริยัตินะอย่าลืมขน้อยเด้อเพิ่นว่าบ่แม่นมานอนแต่ก่อนหมู่เพิ่นว่า
คิดแต่ว่าปูศาสตร์อยู่ข้างเต็นท์อาตมาก็นอนถ่าแต่เว้นปันนี้ยังท่านตื่นอยู่ไหมวะสิขี่รถมานอนเอาปันนั่นวะสนุกแต่ก็คุ้มค่านะโยมนะอย่างน้อยๆก็ขยับได้มาแล้วล่ะอย่างน้อยๆก็ได้มามานอนถึงตี 4 ตี 5ยังไม่ตื่นเนี่ยก็เป็นตาอยู่ได้เนาะเผาตื่นได้โยมพระก็มาหลายอยู่ได้แต่เกิดว่าบ่ตื่นตอนตี 4 ตี 5เนี่ยเพิ่นก็สิมากุศลาอย่างเดียวได้หมดเนี่ยก็นึกว่าแต่ไปแล้วเนาะตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ก็จริงสิดักข่าวใหญ่ยิ่งกว่าข่าวใหญ่ยิ่งกว่าเคนตกทับรถไฟนะทีเนี้ยแม่ออกเหมารถมาจากกาฬสินธุ์ฟังธรรมตายคาที่ สิคักเลยเนาะมันน่าจะมีข่าวแบบนี้บ้างนะแต่นี้ก็ไม่ใช่แต่เพราะพวกเราหรอกที่อยู่กันแบบเนี้ยน่าอนุโมทนาเพราะวันนี้นี่ก็ดูอยู่2 จุดแรกที่มีคณะใหญ่ๆก็3 จุดเนี่ยจุดแรกที่มีแม่ขาวหรือว่าคนมาฟังเทศกันเยอะก็2 จุดคือจุดทางด้านของวัดร่มเกล้ากัลยาของท่านพระอาจารย์จรัญกับพวกเรานี่แหละสูสีกันแต่ว่าพวกเขาศิษณะอยู่อย่างหนึ่งคนนอนหลายกว่าเขา สนะมองว่าเป็นตาสนะนี่เหรอวะ ว่าสนะมาได้กับสนะมองนอนนี่เลยเนาะก็เป็นตานอนเอาโพดเว้ยเขาทำงบประมาณเป็น10 กว่าล้านเนี่ยบ้านเฮ้าบอกกับอะไรมืดหลายปานนี้ด้วยเนาะว่าออกไปเขาก็ทำใครแน่แต่พวกพันยุมองรูปหัวใจนั่นละเพิ่นมีเก้าอี้นั่งมันเป็นอย่างดอก มีโซฟานั่งเขาก็ไม่รู้ใครออกแบบทำอยากจะพาเจ้าหน้าที่วัดพระธาตุนาดูลไป12 ปันนาอยู่ว่าควรทำอย่างไรที่12 ปันนาเขาจะเอาไฟเนี่ยไฟ LED เส้นใสๆยาวๆถ้าแบบนี้เนี่ยเขาทำเป็นพุทธรูปเลยสวยงามคนไปถ่ายรูปนี่แน่นขนาดทุกคืนเดินเข้าไปในเขตวัดในตลาดก็ดีตลาดก็มีซุ้มประตูอะไรต่างๆทำเป็นพระพุทธรูปเมือง12 ปันนานี่เป็นเมืองพระพุทธศาสนาเถรวาทที่มีเพียงรัฐเดียวในมณฑลยูนนานของจีนที่เขากลับมาฟื้นฟูทุ่มงบประมาณหลายพันล้าน มาบูรณะวัดและก็จัดสรรทางด้านของงบประมาณอะไรต่างๆสู่ภาคของวัฒนธรรมด้านของพุทธศาสนาดั้งเดิมแต่เราทำอย่างเนี้ยอันนี้อาตมาคือมาถึงมือแหลกตั้งแต่วันที่15ยางมาได้โยมนี่เห็นป่ะยางปกติขาวด้วยนี่บ่อยากสิใส่สโลแกนคือเขาดอกผ้าดำคือผ้าดีมันบ่ดีมันดำไฟก็มาท่วงเนาะแม่นอาจารย์สอนเพชรบ่สมาดำเถอะบ่ว่าคนก็ดำอยู่แล้วบ่ดำตื้มเขาไปอีดบ่เนี่ยโอ้บ่ดีบ่เนี่ยตะกี้ก่อนก็ขาวอยู่ก่อนสิมายางเนี่ยก็ขาวอยู่เนี่ยนะเดินมาถึงแต่วันที่15นึกว่าเขาจะมาเช่าสถานที่แต่งงานเนี่ยนั่นเห็นเขาทำรูปหัวใจไว้ตัวนี้วิจารณ์พื้นที่เขาแต่วิจารณ์จะได้โยมกับบ่ตื่นเนาะจะเป็นมึนเนาะพวกเจ้ากระเด็น ว่าเสียดายคารถมาเนี่ยว่ากะว่าสิมานอนเต็มที่เลยบ่เจ้าเนี่ย อยู่บ้านมันมีหม่องนอนสิบ่เจ้าเนี่ยสมามานอนไก่ถึงนอนบ่หลับโอ้ยมีหน้าดอกเนาะจะมานอนไก่ถึงพระธาตุหน้าดูนมานอนเฝ้าหมู่ว่าได้ไหม มานอนเฝ้าพระธาตุมานอนเฝ้าสารีริกธาตุที่ว่าดีเนี่ยคืออย่างน้อยเราได้มานี่มันเป็นการเริ่มต้นแห่งการได้บำเพ็ญเรื่องของวิริยะบารมีหรือสังด้านของศรัทธาเพิ่มขึ้นแล้วนะ
มันมีศรัทธามาแล้วเป็นเบื้องต้นกับทางด้านของหลวงพ่อพระคู่ยังล่ะบันพอกนะการพูดเรื่องของการบำเพ็ญบารมีหรือว่าสิ่งที่จะทำให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าได้ทำให้พระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าอันที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าที่เป็นพระพุทธเจ้าได้ท่านมีคุณสมบัติอยู่2 ข้อหนึ่งก็คือการไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างพวกเราเนี่ยมันยังมีการสันโดษอยู่มาได้ก็ดีแล้วละพูดว่ามาพอเสียหนาพระคู่ท่ามกับฟังหลายแล้วฟังอยู่วัดกับฟังในวิทยุกับฟังจักสีฟังยังขักอยู่ฟังไปแล้วก็คือเก่าเนี่ยนะจำบ่ได้คือเก่ามึนคือเก่าเลยบ่ดีกว่าเก่าจมหลายกว่าเก่าก็มีไอ้พวกไปวัดเนี่ยกระเด็นหูหลายไปเถียงเขาอีกบ่เนี่ยก็เลยบ่ดีกว่าเก่าจักหน่อยเลยเนาะก็เลยว่าเนี่ยท่านไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายคำว่าไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายก็คือว่าเนี่ยมันจะเล็กจะน้อยบุญในการให้ทานเองก็ดีศีลเองก็ดีหรือว่าไม่พอเพียงเท่านี้เราได้ยินแต่เรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องสันโดษเรื่องของปัจจัย4ท่านให้สันโดษในเรื่องของปัจจัย4เท่านั้นนะเสื้อผ้าเครื่องนึ่งห่มเครื่องอาศัยการเป็นอยู่เหล่านี้เนี่ยเอามันพอดีมีแต่พอได้ใช้แต่พอที่มันจะพอใช้บางคนมีอยู่มีเงินมีทองแต่ว่ามันเกินขนาดไม่มีความสันโดษไม่มีความพอดีมันเกินไปก็มีเดือดร้อนในเรื่องของที่เก็บไปดูบ้านบางบ้านเขาไปบ้านโยมบางบ้านทำห้อง3-4 ห้องทำบ้านหลังบักใหญ่เลยห้องใหญ่ๆ4-5 ห้องเนี่ยเอาไว้เก็บเสื้อผ้ากับรองเท้าถ้าเรามาว่ารองเท้านั่น2 ห้องน่ะดูใส่ตั้งแต่นี่จนตายก็จะสิครบเพื่อบอกใส่วันละคู่ยังไม่ครบเลยนะยังไม่ครบปีเลยนะวันละคู่เนี่ยมันเยอะเกินน่ะเสื้อผ้าเนี่ยก็ขนได้ไม่รู้กี่ตู้รถไฟนั่นก็เรียกว่ามันเยอะเกินท่านเลยให้สันโดษมันจะเยอะแค่ไหนก็มันใส่ได้เท่านี้มีเท่านี้เนี่ยใส่ไปยังไงมันก็ไม่ได้ทำให้มันหนุ่มขึ้นเนาะเมื่อบางปีที่แล้วก็ยังพักกันไข้แน่อยู่ไม่เห็นปีนี้คือยังเถ่าลงกว่าเก่าบุญละบุญปีหนาสิมาได้บ่วุอันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้หนุ่มขึ้นนี่นำซ้ำมันก็มาทำเข้ากับร่างกายที่เน่าเปื่อยไปนี่ก็เน่าเปื่อยไปด้วยกันนี่เลยแต่ว่าเนี่ยยะถาปัจจยังปวัตตมานังทาตมัตตเมเวตังอันนี้สิ่งเหล่านี้ท่านให้เราสันโดษได้แต่สิ่งที่ท่านไม่ให้เราสันโดษพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องของความไม่สันโดษก็มีอยู่ก็คือนี้เนี่ยไม่ให้สันโดษในกุศลธรรมมาแล้วไม่เอาเพียงเท่านี้จะเอามันมากกว่านี้เขามาได้แค่ไหว้พระกราบพระฟังธรรมถ้าเกิดสันโดษหน่อยก็ฟังแค่กันแรกกับพ่อละเอาเท่านี้แหละวะเนี่ยไอ้เรื่องนี้ท่านไม่ให้เราเอาเท่านี้ให้เราเอาทำเท่าที่ได้เต็มศักยภาพของกำลังของสัตบุรุษสิเป็นแม่ยิ่งอยู่ก็ตามแต่ถ้าเฮ็ดได้แล้วเพิ่นเอิ้นเป็นกำลังของบุรุษเลยได้น่ะบัดสวดคือจังคือแต่ไอ้ท้ายทำวัดน่ะนะยะถาพารังยะถาสติน่ะนะมาว่าสิกาโรมาส่งข่าวหารอย่างขักในเวลาสวดเป็นตำม่านญาติคือเป็นพระสวดเมื่อกี้ล่ะอากาศสถาจะภูมิธาเทวนาคามยังแต่ตื่นขึ้นว่าสวดแล้วก็นึกว่าจะอยู่เป็นหมู่เทวดาหลับตัว
แน่นอนขักเลยว่าโยมกาฬสินธุ์กับเมืองเลยเนี่ย นั่งอยู่โซนนี้อาตมากาฬสินธุ์กับเมืองเลยเนี่ยอาตมาก็งงกลุ่มหนึ่งลงรถหิ้วกระเป๋าไปทางนี้อีกกลุ่มทางนี้ลงรถทางนี้หิ้วกระเป๋าไปทางนี้ทำไมไม่นัดแนะกับรถซะก่อน กลุ่มจะพักทางนี้ก็ให้รถเข้ามาทางนี้เลยลานจอดรถเขาก็มี เยอะพอๆกับทางนั้นแหละ แล้วจะหลงเรื่องหิ้วกระเป๋าสวนกันเอาว่ามันก็แปลกดีก็มาจากจังหวัดเดียวกันอีกต่างหากนะเดี๋ยวปีหน้าแบ่งโซนเด้อโยมเด้อโซนนี้เมืองเลยโซนนี้กาฬสินธุ์สุรินทร์ไม่ต้องไปถามหาหรอกเพราะนั้นสลัด บ่เข้าข้างหน้าบ่อยู่ข้างๆกับข้างหลังง่วงยามใดก็นอนหิวยามใดก็กิน พวกนี้เดี๋ยวฟิตก็แล้วเดี๋ยววันที่สิบัดมาจองทีน่ะนะอย่าให้เขาหยาดว่ะ ไอ้พวกนี้นี่โยมนั่งข้างหน้านอนข้างอยู่ข้างหน้านี่นะ หิวมาก่อนมูนึกว่าที่มาจองฟังธรรมเว้ย ที่ได้จองมองนอนเว้ย ว่าจะที่มาจองมองนอนอย่ามาต้องจองในทุนได้ฟ้าหุ่นก็ได้ล้านยาวนะมองมันนอนถนัดจริง โอ้อาตมาก็ดีใจอนุโมทนาเลยเห็นโยมบอกอาจารย์ท่านบอกเอาไปจองที่ได้เพราะกันหิวกระเป๋าตึงตังปูผ่าปูหยังบักย่างดีบัดตอนนี้เหลือแต่ผ่ามัน เอาสำนวนอาจารย์มหาบุญช่วยมาคักเลยขออภัยนะเมืองการกับสุพรรณบุรีอันนี้จริงอาตมาบัตรประชาชนปทุมวันอยู่หรอกแต่นึกหาภาษาไทยบ่ออกเลยมัน กะว่าเดี๋ยวจะแปลเดี๋ยวจะให้ต้นมันขึ้น ซับไตเติลขึ้นซับไตเติลในจอ LED เอากันแล้วกันเนาะมันเป็นภาษาสื่อสารเห็นไหมที่เขาพูดเรื่อง walk for peace อะไรนั้นตัวนี้มันบ่งบอกถึงอะไรโยมบ่งบอกถึงไม่มีใครที่จะปิดบังอำพรางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้ทั่วโลกยอมรับในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหนึ่งเลยนะประเด็นหลักเลยนั่นคือองค์แทนแห่งพระรัตนตรัยนั่นคือกุลบุตรขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไปเดินที่มันเกิดไวรัสหรือเกิดการฟีเวอร์เกิดกระแสเกิดอะไรขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเพราะเป็นการใช้ธรรมะอย่างถูกวิธีเริ่มต้นตั้งแต่พระ2 รูปโดนรถชนรูปหนึ่งถูกตัดขารูปหนึ่งสาหัส พระเล่า พิธาสงสารนี่ไม่ใช่อะไรเนี่ยคือคุ้นเคยนะโยมนะพระกลุ่มนี้เคยเดินอยู่ที่อินเดียมาแล้วพระพม่าแล้วก็2 รูปที่ไปโดนรถชนเดินจากเคยไปเดินทุดงค์แล้วก็ไปเจอกันอยู่ที่อินเดียเนี่ยหลายรอบก่อนที่ท่านจะไปเดินกับกลุ่มคณะยุโรปแล้วก็เขาไม่ได้เดินแค่ปี2 ปีเนี่ยเขาเดินกันมาหลายปีแล้วก็เริ่มขยับข้ามเขตข้ามจับกลุ่มกันไปตั้งแต่เดินเดี่ยวจนเป็นกลุ่ม20 รูปเนี่ยแล้วก็จากพระจากโคราช1 รูปที่เป็นพระไทยเอาละทีนี้ที่บอกว่า1เลยคือทั่วโลกยอมรับในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่มีใครปิดบังอำพรางในเรื่องนี้ได้2เลยก็คือยอมรับว่าศาสนาที่จะนำไปสู่สันติภาพของโลกได้เนี่ยมีเพียงพระพุทธศาสนา Nothing to survive Buddhist เนี่ยไม่มีศาสนาใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพุทธศาสนาและก็ไม่มีศาสนาใดที่จะสอนในเรื่องของเมตตาโดยไม่มีจำกัดไม่มีพรรคพวกไม่มีแบ่งแยกแม้กระทั่งสัตว์ตัวแดงแม้แต่สุนัขมันก็ยอมรับเมตตาจากพระได้ไปกับพระได้เห็นไหมมันก็เลยเกิดการ
บาลานซ์และก็เห็นประจักษ์ต่อสายตาของผู้คนแม้แต่รถชนก็ไม่เอาเรื่องเอาราวเขาด่าเขาว่าตอนแรกเขาต่อต้านนะเอาไปเอามาพวกตำรวจเอามานำเองเลยทีเนี้ยแต่รัฐมนตรีรัฐให้การสนับสนุนไม่ใช่เพราะเรื่องของสันติภาพแต่คนกำลังโหยหาเรื่องของสันติสุขอย่างแท้จริงมันไม่ใช่แค่เรื่องสันติภาพแต่มันเป็นเรื่องของสันติสุขของมวลมนุษยชาติที่กำลังโหยหาในยุคที่เทคโนโลยีมันกำลังเจริญแล้วเขาไม่ได้รับความสุขที่แท้จริงเห็นไหมมันจะเสพยังไงก็ให้มันเสพไปว่าเข้ากับบ่ต้องไปเหลือใจดอกไอ้ยายจะเอเนี่ยกระเด็นจริงก็ไม่ใหญ่กอบอิดพุ่นอีกกระเด็น เล่นแต่นายพันยันพูดนายสิบไป 3เราทับเลยไม่ใหญ่กอบแล้วยังเล่นแต่เจ้าคุณเนาะ เรานี่ทับเดียว ทับถ้ำมีแต่พระถ้ำล้วนๆเลยแต่เอจ่าเอเนี่ยมันซีเราทับเลยมาเนี่ย เห็นไหมอันนั้นเขาจะเสพยังไงก็ตามเนี่ยมันไม่ได้เกิดสันติสุขมันไม่มีสุขทางจิตบ่สู่เฮ้าอยู่นี่ได้มาเห็นหมอมั่งย้ายกับพระนักเทศเรื่องกรรมฐานนั่งหัวเลาะเซยก็มีไม่ได้สนใจฝ่าเลยแน่นอนอีหลีเลยโยมแต่กับวันแน่นอนทอพูดรับว่าตื่นนี่ดอกว่าไม่เกรงใจกันเลยต่อหน้าต่อตาต่อพระนี่ก็ยังไม่ฟื้นไม่ตื่นกันเลยมานะตี 5แล้วเนี่ยตี 4 ครึ่งแล้วมันสมควรตื่นแล้วนะโยมนะมันเลยเวลาหมาหลับแล้วตี 2 ตี 3มันเป็นเวลาหมาหลับแต่ส่วนนั้นเราต้องไปนอนไอ้ตอนนี้มันเป็นเวลาคนตื่นเลยเนาะเขาเรียกว่าพูดดีนี่นอน 6ถ้าอยากเป็นบัณฑิตให้นอน 2เศรษฐีนอน 4พูดดีนอน 6ยาจกนอน 8นี่มันสิเลยยาจกเลยเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยเอ็นว่าสิเป็นบัณฑิตมานั่งฟังธรรมกลับไปเพื่อกสิได้วาในโมเนี่ยอุ้ยไปปฏิบัติธรรมสอดแจ้งเงินนะกับปฏิบัติอยู่ในอริยบทของการนอนเนาะสงสัยเขาสอนมาดีพวกคนเด็กสอนมา4อริยบทเลยแต่เลือกอริยบทสุดท้ายอย่างเดียวเลยวะ เลือกอริยบทนอนอย่างเดียวเลยเอาละทีเนี้ยสิ่งที่จะมาให้สันโดษก็คือไม่ให้สันโดษในกุศลธรรมจะเป็นทานแม้เล็กน้อยเราไปเจออยู่ที่ไหนก็ตามเจอบุญเจออะไรที่มันเป็นบุญเนี่ยอย่าไปประมาทว่ามันเล็กมันน้อยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาอยู่นี่อะไรมันเป็นบุญเป็นกุศลทำไปเลยโยมอย่าไปสันโดษมันพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนท่านเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยนะท่านจะไม่สันโดษในกุศลธรรมอะไรที่มันเป็นเรื่องของกุศลธรรมเป็นคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศลทำได้ท่านทำแล้วก็ไม่ยินดีพอใจในสิ่งนั้นเพราะนั้นผู้ที่บรรลุโสดาบันแล้วเนี่ยท่านจะทำไมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติห้ามพระภิกษุไปขอผู้ที่เป็นอริยบุคคลตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นไปตั้งแต่โสดาบันเพราะถึงไม่มีก็จะให้เพราะพวกนี้ไม่อิ่มด้วยบุญกุศลบ่มีกินก็สิให้ถ้ามีพระไปขอพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติห้ามเอาไว้เพราะพวกนี้มือจะชุ่มไปด้วยการให้ทานไม่สันโดษในกุศลธรรมบ่เอาแค่นี้เนี่ยนะจะเอาให้ได้มากที่สุดเต็มกำลังเต็มศักยภาพที่พอจะทำได้เพราะรุ่นพวกเข้าเนี่ยจักสิทำใดทอใด ไม่ใช่ไม่มีรุ่นใหม่นะโยมนะไม่ใช่ว่าเรากำลังจะขาดศูนย์ทุกวันนี้พอใช้สำนวนไอ้คนหนึ่งเขาก็ใช้ชื่อได้ดีอยู่หรอกแต่มันบดีคือซื้อปันใดวะ ไอ้คนตื่นทำเนี่ยถ้าไปดูแล้วยุคปัจจุบันเนี่ยคนปฏิบัติธรรมเริ่มจะอายุน้อยลงมาเหมือนกันแต่คนมันประชากรมันน้อยตามแค่นั้นเอง
ย้อนหลังไปเนี่ยไม่ต้องถึง10 ปีหรอกเพราะงานเราจัดมาเพิ่งกี่ครั้งเนี่ย5 ครั้งเว้นไปปีที่แล้ว เป็นอย่างจังเว้นพระคู่เพิ่นสลองโบสถ์ เดี๋ยวลอยใดเราสิรถเอาไปนันก่อนเด้อ สลองโบสถ์แล้วค่อยมาใหม่สลาดคักเลยวะพระคู่เมืองเลยนี่สลาดคักเลยวะอันนั้นทางด้านของคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาปฏิบัติเขาเอาจริงด้วยนะทีเนี้ยมันเป็นยุคของความรู้แล้วทีเนี้ยไปดูสมัยก่อนที่วัดมเหยงเนี่ยย้อนหลังไป10 ปีที่แล้วเนี่ยคนไม่เยอะไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็ประมาณ150-60ปัจจุบันนี้เกือบ200-300ตึก3-4 ชั้นน่ะไม่พอพักนี่แสดงว่าประชากรเพิ่มขึ้นไอ้คนปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้นวัดหลวงพ่อจรัญที่สิงห์บุรีตอนนี้เสาร์อาทิตย์นอนในอัดยัดเยียดแล้วก็มีรุ่น30ลงทั้งนั้นเนี่ยไม่ต้องไปดูไกลก็ได้ดูธรรมกายก็ได้เพิ่มขึ้นไม่มีลดดูที่ศูนย์ธรรมโมลีที่โคราชที่เขาใหญ่ก็ได้เรามาไปแต่ก่อนไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวนี้แต่ละคอร์สนี่เต็มจองข้ามปีก็มีนี่แสดงว่าคนปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นที่สระบุรีหลายวัดแต่ก่อนไม่มีคนเข้าอย่างที่ชลบุรีที่พัทยาเลยไปก่อนถึงสัตหีบจำชื่อวัดไม่ได้เลยวัดชัยมงคลไป แต่คนปฏิบัติธรรมแค่5 คนอย่างวัดป่าสุทธิภาวันอาตมาไปอยู่เนี่ยเคยไปอบรมธรรมที่นั่นเนี่ยคนไปปฏิบัติธรรมวันพระแค่10 คนปัจจุบันเต็มศาลาแล้วเป็น100ทุกเสาร์อาทิตย์ไปปฏิบัติธรรมเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็น100นั่นคือคนปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นในยุคสมัยปัจจุบันแต่มันบ่งบอกถึงสิ่งหนึ่งที่คนปฏิบัติธรรมเยอะพวกเรานี่มาเนี่ยไม่ใช่เพราะความทุกข์เพราะความเครียดทางด้านจิตใจนะทางด้านมันสมองหนักต่อการงานอะไรต่างๆแต่พวกเรามาเนี่ยเพราะศรัทธาในครูบาอาจารย์ศรัทธาต่อพระศาสนาเลยมาแต่คนที่ปฏิบัติธรรมยุคปัจจุบันที่บอก30ลงเนี่ยเขาปฏิบัติธรรมเพราะเขาแสวงหาสันติสุขแห่งจิตใจเนี่ยไม่เจอในด้านข้างนอกหรือจากวัตถุจากแหล่งท่องเที่ยวแม้แต่พวกดาราอะไรต่างๆเห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยที่วัดอาจารย์สมทบที่กลุ่มดาราเข้าไปกันเยอะๆปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมเพิ่มขึ้นแล้วก็ในหลายที่ไปดูศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วเชียงใหม่แถววัดลำเปิงก็ดีวัดพระธาตุจอมทองมันขยับขึ้นมากขึ้นแต่มันบ่งบอกว่าสภาวะสังคมปัจจุบันเนี่ยคนมีความเครียดมีความทุกข์กันมากขึ้นก็เริ่มจะหันหน้าเข้ามาหาพึ่งทางด้านของธรรมเยอะเพราะนั้นกระแสที่มันกำลังไปตกอยู่ในยุโรปแล้วก็จุดติดกันได้ง่ายเพราะเขาขาดตัวเนี้ยเพราะสิ่งอื่นภายนอกวัตถุต่างๆที่มันจะเจริญขนาดไหนก็ตามเนี่ย มันให้ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า happiness ความสุขเย็นสุขที่เป็นขอไข่ที่พวกเราใช้เนี่ยเขาเจอแต่สุขกอไก่ละตัวเนี้ยที่บอกพวกเรามากระทำเนี่ยมันไม่ใช่บุญน้อยๆที่เรามานอนเฝ้าภาษาลีลิกธาตุมานอนเฝ้าพระธาตุนาดูลอยู่ตรงเนี้ยมันเริ่มต้นจากตัวศรัทธาเล็กๆนี่แหละจะก้าวไปเพราะท่านบอกศรัทธาพีชังศรัทธานี่เปรียบเสมือนพืชแต่เราขาดอีกตัวตอนนี้ความสันโดษในธรรมในกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยเราเริ่มจะได้แล้วแต่ก่อนทุกปีเนี่ยออกมาตี 4เนี่ยตายไปเกือบครึ่งแล้ว นี่ยังเหลือเยอะอยู่แสดงว่าเริ่มประสบผลสำเร็จขึ้นมาหน่อยแล้วเริ่มเพิ่มพูนด้านศรัทธาเริ่มวิริยะเริ่มความเพียรในอิทธิบาท 4นี่เริ่มขึ้นมาบ้างแล้ว
แต่ทีเนี้ยเราขาดตัวนี้แหละที่ว่าเนี่ยตัวความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าจะมีอีกตัวหนึ่งนอกจากไม่สันโดษในกุศลธรรมแล้วท่านยังจะไม่ย่อท้อต่อการทำซึ่งคุณงามความเพียรหรือคุณงามความดียาจะอาสันตุจิตเกสุกุสเลสุธรรมเมสุยาจะอปฏิวานิตาปทานสมิงจะไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายและไม่ย่อท้อต่อการทำซึ่งความดีความเพียรจะให้ยากลำบากขนาดไหนก็ตามเห็นไหมสมัยเป็นสเมธดาบททำถนนไม่เสร็จก็นอนราบกับพื้นเลยยากลำบากขนาดไหนก็จะทำเพื่อจะได้กุศลธรรมนั้นไม่ย่อท้อจะหนาวจะร้อนต่อให้สละชีวิตใช่ไหมกว่าจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าให้เรากราบเราไหว้ได้ธรรมะมาให้เราศึกษาได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติท่านบริจาคดวงตามากกว่าดวงดาวในท้องฟ้าเลือดที่ไหลหลั่งในการบริจาคในการให้ทานให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ดื่มกินน่ะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรชีวิตในการกระโดดให้สัตว์กินในแต่ละสมัยในแต่ละภพแต่ละชาติมากกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเอากระดูกมากองเท่าภูเขาก็ไม่ปานนู่นนะกว่าทูตเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยเพราะนั้นหลวงพ่อท่านจะบอกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ว่ายากเนี่ยการได้เกิดมาพบพระพุทธเจ้าหรือการที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้เนี่ยยากกว่าไม่อิดพวกเราได้ยินได้ฟังพระท่านบรรยายมาเยอะเลยแหละในเรื่องของความยากของการเกิดเป็นมนุษย์ที่เปรียบเทียบเต่าที่อยู่ในมหาสมุทรก็ดีเต่าที่อยู่บนบกก็ดีแต่ตามันบอดแล้ววิ่งเอาหัวไปสบกับแร่งกับบ่วงอ่ะมันสิแลนจะไหนละตามันบอดมันสิเอาหัวไปสบกับบ่วงได้ถึกอ่ะพวกเข้านี่มันฝึกมาแล้วเดี๋ยวนี้มันโชคดีตรงนั้นมาแล้วแต่มันจะโชคดีต่อไปอีกหรือไม่เนี่ยไม่มั่นใจ ไม่รับประกันเหมือนกันเพราะนั้นเราต้องรับประกันตัวเองให้ได้นะโยมนะเรามาว่าเกิดเหตุแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดความสลดหลายครั้งเลยว่าเรื่องง่ายๆน่าจะทำกันบ้างน่าจะทำให้มันได้มันง่ายมากอย่างเหตุการณ์เกิดในช่วงพรรษากลางพรรษามั้งไฟไหม้ที่ชลบุรีที่ระยองหรือที่ไหนที่แม่ลูก3แม่ลูกกอดกันตายอาตมาว่าพระก็เทศกันเยอะอยู่วัดก็มีก็สอนเรื่องนี้สอนเรื่องเมตตาเนี่ยเยอะมากเลยนะมันง่ายมากทำไมโยมไม่ทำเอาแค่จะสวดอิติปิโสระลึกถึงเชื่อไม่เชื่อแต่มันก็ให้มีอะไรป้องกันไว้หน่อยเถอะอย่างน้อยๆเดินไปให้ถือค้อนไปบ้างเผื่อหมามาก็จะได้ตีระวังมีไม้อยู่ในมือกับบริถือยังไปเลยเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันโยมอันไหนดีกว่ากันคือบ่ตอบเนี่ยล่ะมีโยมบ่อยู่นี่นี่บัดถามล่ะส่งเงียบเว้ยบัดเอาของไปแจกล่ะลูกตึงตังจ้าเขายังไปแจกก็แต่ให้แน่โอ้โยมนี่ก็ได้ระหว่างเรามีไม้ไปเดินไปเนี่ยกับไม่มีอะไรถือไปเลยเนี่ยอะไรมันดีกว่ากันโยมถ้าเจอหมามีไม้เนี่ยนะเรามาเดินมาบางทีเจอรถไวเลอร์ตัวบักใหญ่เลยมันวิ่งมาแต่ก็ไม่ได้ถือไม้แต่ว่าถ้าถือไม้มันคือสิกัดอยู่แต่ก็นึกถึงไม้เดี๋ยวมันเนี่ยถ้ามันมาถ้ามันกัดก็สิได้ใส่ไม้ตีเลยนะแต่นี้มันก็จะดีกว่าเหมือนกับไม่เชื่อก็ตามไม่เชื่อว่าผีมันมีแต่ว่าไม่เชื่อว่าพระป้องกันผีได้ก็มีพระแขนก็ยังได้อุ่นใจมันบ่ล่ะแต่ถ้ามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงท่านก็จะได้ช่วยเราถ้ามีไม้ก็จะได้ตีเอาตัวนี้มันมีแน่นอนทีเนี้ยที่ว่าอานิสงส์11ประการของเมตตาเนี่ยหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขมนุษย์ก็รักมนุษย์ก็รัก
ที่สำคัญในนี้เทวตาลักขันติเทวดาคุ้มครองรักษาสัตตายาพิษศัตรูทำอันตรายไม่ได้ตัวนี้สำคัญเลยนะทำให้ใบหน้าผุดผ่องเห็นหมอมานังอยู่นี่เอาถ้าเบิ้งกลับไปเบิ้งมานี่ใส่สุดอื่นเข้าไปถ้าว่าเดี๋ยวมานังอยู่ดีเบิ้งแต่ไปเขียดให้คนโยเฮือนเบิ้งมานี่นาสิแลปื้อยิ่งกว่าข่อยย่างตากแดดพุทธวานพอสวมสุดขาวไปวัดซับสาศีลเขามาเห็นอองพองคือได้มานี่เนาะคือยังขาวๆเนี่ยนั่นอานิสงส์เมตตาเกิดเลยนะโยมเนี่ยอย่างนั้นก็สมทานศีลขึ้นมา5 ข้อแหละเว้นปาณาติบาตเมตตาก็เกิดแล้วนะใบหน้าผุดผ่องตัวนี้ที่สำคัญก็คือไฟไม่ไหม้ยาพิษทำอันตรายไม่ได้ศัตราอาวุธทำอันตรายไม่ได้สวดแค่อิติปิโสแล้วตั้งจิตฟังไว้นะโยมนะแล้วไปทำสอนลูกสอนหลานเดินทางไปมาเนี่ยไปถามได้เลยไอ้คนที่กระเป๋าตังค์ไม่ได้ขึ้นไปด้วยแล้วลงรถเนี่ยเพราะอะไรอีกคนหนึ่งอยู่ติดตรงนั้นมันเป็นอะไรเด็กคนนี้มันชอบสวดมนต์เนี่ยเทวดาช่วยไว้เนี่ยนะให้มันลืมกระเป๋ายังโยมมากราบเมื่อวานเขามานู่นแต่พิจิตรกลับมาบ้านบอกว่าฝันเห็นพระรูปในกระซามไม่รู้จักไม่เคยเห็นแต่ว่าเปิดดูใน YouTube เห็นว่าพระเดินธุดงค์มาอย่างนี้เทวดาเขาอยากได้บุญเขาก็ไปบอกนั้นเทวดาคุ้มครองรักษาเทวตาลักขติพวกเนี้ยเขาจะคอยคุ้มครองรักษาถ้าเรามีศีลมีธรรมมีเมตตาแต่ทีนี้มันได้อานิสงส์ทำต่อเนื่องปีพุทธศักราช 2542 ที่คลองเตยบ่อนไก่เนี่ยไฟมันไหม้บ้านอาตมาบ่แม่นบ้านอาตมาแต่ว่าบ้านแมวแต่เสียว่าพระมีเฮือนอยู่บ้านแม่เนี่ยเขาอยู่ติดต้นเพิงไม่ไหม้ฝาบ้านแกเนี่ยก็เอารูปพระไปติดไว้หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่พุทธทาสหลวงปู่ปอประยุตโตท่านเจ้าคุณพระพรหมพุนาภรณ์คือพุทธโฆษาจารย์ปัจจุบันนี่รูปพระเต็มเลยมีแต่รูปใหญ่ๆเลยนะไม่โมเมนติดซื่อๆได้โยมแม่เขาก็ชอบสวดมนต์ด้วยใช่ไหมเทวดาคุ้มครองไว้ทุกวันนี้น้องเขาขนไปไว้นู่นเลยมาเนี่ยบ้านบางนาถ้าเราสวดแล้วก็แผ่เมตตาไปเนี่ยตั้งจิตแผ่เมตตาไปจะให้เขาปลอดภัยสุขกายสุขใจปลอดภัยนะแค่เนี้ยแต่ต้องตั้งจิตให้มันได้จริงๆนะให้เขาปลอดภัยจริงๆจะเป็นมิตรเป็นศัตรูคู่รักคู่เวรอะไรกันก็ตามอภัยให้ซึ่งกันและกันรถตัวแดงแมงตัวน้อยแค่นี้ก็คุ้มครองเราได้แล้วไฟจะทำอันตรายเราไม่ได้อย่าว่าแต่ไหม้เราเลยแม้แต่ไหม้บ้านมันยังไม่ไหม้อนุภาพมันถึงขนาดนั้นนะเนี่ยก็เรียกว่าง่ายๆแต่เราไม่ทำเพราะมันขาดตัวศรัทธาตัวความเชื่อแต่อันที่มันจะเป็นอันตรายนะมันทำไมเห็นบ่ไปเที่ยวผับไปกินเหล้ามืดขึ้นก็ยังกินได้แม่นบ่ล่ะกินเหล้าสอดแจ้งปีใหม่เนี่ยอู้ยกินมันเหมือนบัดให้มาสวดมนต์สอดแจ้งบ่ได้พอหาหน้าที่วะเฮาคือจะบ่แข่งกับเขาเนี่ยเพราะนั้นไอ้ทำสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์และก็เป็นอันตรายต่อชีวิตเรายังทำได้เลยใช่ไหมตัวนี้มันมีคุณค่ามหาศาลถ้ามันเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยมันมีเกราะป้องกันแล้วมันมีเครื่องป้องกันเห็นไหมไม่ต้องให้ทานก็ได้ไม่ต้องรักษาศีลอะไรมากก็เอามันสวดมนต์และแผ่เมตตาได้ทุกวันนี้ก็พอแล้วนะโยมไปสอนลูกสอนหลานเดินทางมันจะปลอดภัย
วดาจะตามคุ้มครองรักษาเห็นไหมเพราะนั้นคนที่มีศีลมีธรรมคนที่มีเมตตาเหล่านี้เนี่ยพวกเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาก็จะตามคุ้มครองตามรักษาเราได้เหมือนกับโยมที่ว่ามันจะตายอยู่แล้วแต่มันโกงความตายได้ทำไมมันขึ้นไปหนึ่งมันไม่ได้ทำกรรมร่วมกันกับกลุ่มนี้หนึ่งแล้วมันมาจากผลของกรรมกรรมปัจจโยกรรมจัดสรรซึ่งเกิดจากความประมาททำไมมันเป็นหล่นไม่หล่นโบกี้อื่นเราก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกเรื่องแบบนี้แต่มันแก้ไขได้ด้วยการทำกุศลกรรมนี่แหละนะบุญบางอย่างเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะโยมนะเราอย่าคิดว่าไอ้เรามานั่งสับปะโง่สับปะเงยให้ทานกันอยู่เนี่ยมันไม่มีผลอะไรนะถ้าคนจำแนกบุญเป็นจำแนกทานเป็นเนี่ยจะไม่มีใครเลยที่จะไม่ให้ทานจะไม่มีใครเลยที่จะไม่ให้ทำบุญคนอาจจะเถียงว่าไม่ทำบุญก็รวยได้รวยอยู่ถ้าประพฤติปฏิบัติธรรมรวยด้วยธรรมอย่างที่อาจารย์ต้นท่านว่านะขยันหารักษาเป็นครบมิตรถูกต้องดำเนินชีวิตสม่ำเสมอตัวนี้เขาเรียกว่ารวยด้วยธรรมธรรมที่มันปฏิบัติธรรมถูกต้องรวยได้แต่คนบางคนรวยด้วยบุญด้วยรวยด้วยธรรมด้วยบางคนเนี่ยทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองค้าขายเล็กน้อยก็ร่ำรวยเพราะมันมีบุญเป็นตัวช่วยอยู่ดีๆก็ถือหวยนั่นแหละเห็นไหมมันเหมือนคนมีกำลังเนี่ยคนมีบุญเหมือนกับคนมีกำลังจะไปยกอะไรก็ง่ายถ้าคนไม่มีกำลังต้องหาคนมาช่วยกว่าจะยกอะไรได้กว่าจะทำอะไรได้นั่นแหละตัวบุญก็เหมือนกับคนมีกำลังนั่นแหละมันเป็นตัวช่วยถ้าประกอบถูกเนี่ยยิ่งสนับสนุนให้รวยไปด้วยกันมีบุญเสริมปฏิบัติธรรมถูกเห็นไหมแล้วอย่างที่บอกนี่ว่าบุญเล็กน้อยที่เราทำในแต่ละวันแต่ละอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ก็ได้เห็นไหมนางมาริกาเหมือนกับพระราชินียุคปัจจุบันเลยนะชีวิตเป็นปุถุชนอยู่ธรรมดาอยู่ในสนามบินเอาไปเอามาทำไมจึงได้เป็นพระมเหสีเป็นพระราชินีเหมือนนางมาริกาเนี่ยนางมาริกาเนี่ยแต่ละวันก็ไปเก็บดอกมะลิให้พ่อมาร้อยพวงมาลัยไม่ได้สวยไม่ได้งามเลยนะตัวดำๆเขาจะเรียกมาริกาเรียกตามชื่อเป็นผู้หญิงตัวดำๆไม่ได้สวยผมหยิกๆคนอินเดียแท้จะผมหยิกๆตัวดำๆถามว่าเคยเจอกันไหมกับพระเจ้าเถนโกศลเคยเจอเพราะนางก็ไปวัดเชตวันมหาวิหารนี่ก็ไปบ่อยพระเจ้าเถนโกศลก็ไปวัดเชตวันบ่อยเช่นเดียวกันเคยเจอกันเพราะอยู่เมืองเดียวกันแต่เจอทุกครั้งทำไมมันไม่สปาร์กเหมือนกับเจอครั้งที่จะได้เป็นพระมเหสีล่ะนู่นพระเจ้าเถนโกศลไปลบกับพระเจ้าชาตตูไปลบกับหลานพระเจ้าชาตูนี่เป็นหลานของพระเจ้าเถนโกศลเพราะเป็นลูกของนางโกศลเทวีเป็นน้องของพระเจ้าเถนโกศลไปแต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสารก็เลยให้เมืองกาสีเนี่ยเป็นเมืองบรรณาการเป็นสินสอดเขาเอ่นว่าสินสอดบ่ฮึ เอาให้น้องไปแต่งงานนี่ไหมคือเป็นสินอย่างบุล่ะบอกเคยแต่งงานมันก็จังสี่แล้วเนาะ กลับไปหาประสบการณ์ซะว่าถามย่องก็ต้องส่งเสยแม้ว่าบอกกัน เอาให้เป็นสินสอดให้น้องสาวพอรู้ข่าวว่าน้องสาวตายเพราะตอมใจตายเพราะพระเจ้าศัตรูเนี่ยคิดปงพระชนยึดพระราชอำนาจจากพ่อจากผู้ที่เป็นบิดาก็คือพระเจ้าพิมพิสารเห็นไหมสั่งให้คนเอามีดกรีดเท้าพ่อพอพระเจ้าพิมพิสารเสด็จสวรรคตนางโกศลเทวีก็เสียใจตอมใจตายตามสิเป็นลบเอาเมืองขึ้นมันนี่เครียดให้หลานโกรธให้หลานตอนนี้แปลให้ทางสุพรรณโกรธให้หลานไปลบเอาเมืองคืนแต่ไปลบแพ้หลานทีเนี้ยควบม้ากับเมือง
โมโหหนักก็เลยควบม้าออกจากกองทหารองครักษ์ผ่านสวนนี่พอดีเลยผ่านเส้นทางที่จะไปสวนของนางมะลิกานางมะลิกาเนี่ยไปสวนเก็บดอกมะลิแต่บังเอิญไปเจอพระพุทธเจ้าระหว่างทางไม่ได้ตั้งใจไปทำบุญเลยนะโยมนะไม่ได้ตั้งใจไปใส่บาตรแต่บังเอิญไปเจอพระพุทธเจ้าอยู่ในช่วงเวลาที่ออกรับบิณฑบาตพอดีท่านยังไม่ฉันก็เลยขนมกุมมาศ3 ก้อนบ่ได้แพงทบักขามหวานเพิ่นเอามาแจกดอก ขนมกุมมาศปัจจุบันน่าจะก้อนละประมาณ5 รูปีก็3 บาทบ้านเรานี่แหละก้อนละ2 บาทกว่า3 ก้อนเอง3 ก้อน6 บาทมันบ่แม่น62แล้วมันออกไปแล้ว ใส่แค่นั้นแหละพระพุทธเจ้าก็สั่งพระอานนท์ปูผ้าสังฆติเลยยังไม่มีผ้าในสีตนะเหมือนปัจจุบันเนี่ยปูผ้าสังฆติแล้วก็นั่งฉันตรงนั้นขณะที่ฉันเนี่ยท่านแย้มพระโอษฐ์พระอรหันต์เราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งท่านไม่หัวเราะจังอาตมาเนี่ยพระล่อจังหันอย่างเดียว ไม่ยิ้มจนเห็นไรฟันไม่หัวเราะจนเห็นลิ้นไก่หรือไม่อ้าปากจนเห็นลิ้นไก่แค่แย้มพระโอษฐ์ขึ้นมาเฉยๆเนี่ย ก็รู้ได้ทันทีว่าต้องมีเหตุอัศจรรย์ที่มันเหนือธรรมชาติหรือว่ามันมีความอัศจรรย์แบบเหลือวิสัยเนี่ยพระอานนท์จึงได้ถามว่าพระองค์ทำไมจึงแย้มพระโอษฐ์จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือท่านเลยพยากรณ์เลยว่านางมริกาเนี่ยจะได้เป็นพระมเหสีจากบุญที่กระทำในครั้งนี้ย้ำเลยนะว่าเป็นบุญที่กระทำในครั้งนั้นไม่ใช่ปุเพกตปุญญาตาที่ทำมาก่อนนั้นเป็นเพราะขนม3 ก้อนเห็นบอกเพิ่นประกาศให้เขาไปซื้อขนมเหมือนว่าหัวกันข่ายิ่งกว่าทักษิณวะ ค่ากำไรยังขักเลยกระดาษเขาอยู่ใกล้ๆนี่ดอกย่อมเลยย่างไปกลับมากับท่านใส่บาตรอยู่ดอกเวือนเสา9 โมงนั่น อยากจะไปเสือพระคู่เจ้าไร ขนม3 ก้อนเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตนางเลยนะทีเนี้ยด้วยบุญตัวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าบุญจัดสรรกับกรรมจัดสรรมันต่างกันนะกรรมจัดสรรอย่างเครื่องบินตกเคนถล่มอย่างเนี้ยนั่นเรียกว่ากรรมจัดสรรนี่บุญจัดสรรไอ้เสียงที่คนทำบุญเกิดปิติเวลาร้องเนี่ยมันผ่องใสมันออกไปจากพลังนุภาพแห่งปิติในใจเสียงที่เคยได้ยินอยู่ในวัดเชตวันก็เคยได้ยินอยู่แล้วล่ะแต่มันไม่เข้าหูคำว่าไม่เข้าหูก็คือมันไม่ได้ไพเราะเพราะพริ้งเหมือนกับได้ฟังครั้งนี้นางเกิดปิติจากการได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้านั่นแหละก็เลยเก็บดอกมะลิไปด้วยร้องเพลงไปด้วยพระเจ้าสินโกศลควบม้ามาได้ยินเสียงลอยลมไปเสียงของใครเข้าไปดูหน้าสักหน่อยนะเห็นไหมอะไรเป็นตัวดึงอยากให้เข้าไปทั้งที่โกรธมาน่ะได้ยินเสียงมันระงับลงได้อำนาจแห่งปุญญานุภาพเนี่ยนะยอมอย่าประมาทบุญเล็กน้อยที่บอกว่าอย่าสันโดษแม้บุญเล็กน้อยอนุภาพปุญญานุภาพน่ะดึงพระเจ้าเถรโกศลไปเลยไปด้วยอำนาจแห่งบุญน่ะบ่ได้ไปเบิ่งได้ว่าโตดำผมหยิกแต่แค่เห็นเสียงกับจิตใจประพัดสอนเรามาเนี่ยเกิดความประพัดสอนเกิดความรักนำเข้าสู่พระราชวังแต่งตั้งเป็นพระมเหสีเลยมันเนี่ยเอาแต่พวกเข้าน่ะอย่าหวังถกเบิดแล้ว หมดไว แต่อย่าประมาทเดี๋ยวไม่ใช่บูลลี่โยมถ้าเกิดกลับไปได้ผู้บ่าวเดี๋ยวเนาะเขาแห่งเอิญอย่างเหรอบักลาอยู่นั่นนะ เอื้อยบ่เพียงเขากำลังหิดเป็นยังก็ได้ยินเน้นฟ้าฟัง โทษเน้นไปด้วยวันนั้นให้เราตั้งปณิธานเลยนะโยมนะพระพุทธเจ้าท่านตั้งปณิธานเลยมันจะย่อท้อขนาดไหนนี่คือสิ่งที่เราขาดถ้าวันนี้เรามานะ
เราตั้งปณิธานไว้แต่เมื่อเลยตั้งปณิธานไว้แต่กาลสินธุ์เอาปีนี้บ่ท่านปีหน้าก็ได้สำหรับปีนี้ใครได้ก็อนุโมทนา ตั้งปณิธานไปเลยว่าข้าพเจ้าไปปีนี้จะยากลำบากเลือดจะไหลออกไปจากร่างกายจนเหือดแห้งจะเหลือแต่หนังและเอ็นและกระดูกก็ตามจะนั่งฟังเทศจนซอดแจ้งเทศมวลมวลเทศดีบ่ดีก็สิฟังว่าระวังคนฟังกับคนเทศได้สิแน่กว่ากันเอาไปเลยเถอะเด้อนายโยมรับเบิดทั้งนี้ก็เด่นหายพร้อมอุตสาห์แปลเป็นไทยให้อย่างดีหายซ้ำเสียยี่ห้อกันแปลหมดเลยพอได้ตั้งปณิธานคนที่เขาจะประสบผลสำเร็จรวยก็ตามนี่ก็ตามพระพุทธเจ้าเองก็ตามเนี่ยตั้งปณิธานมาตั้งแต่ก่อนเป็นสเมธดาบทเลยนะตั้งปณิธานตั้งแต่เป็นคนเก็บฟืนที่เขามาพระพุทธในหลวงท่านมาทำเป็นพระมหาชนกหรือพระราชนิพนธ์มหาชนกเนี่ยนะต้องตั้งปณิธานตั้งใจให้มันได้เลยถ้าเราตั้งปณิธานได้เนี่ยเราทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะเพราะนั้นนี่คือตัวหนึ่งเอาฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะหนึ่งก็คือว่าอะไรที่มันเป็นกุศลธรรมแม้แต่กลับไปบ้านสอนลูกสอนหลานว่าเนี่ยให้เขาเป็นเครื่องป้องกันตัวปลอดภัยไปไหนเทวดาคุ้มครองรักษาเปิดอินเทอร์เน็ตให้เขาดูเลยก็ได้อานิสงส์11ประการแห่งเมตตาน่ะเขาจะได้มีใจสวดแล้วมันไม่ได้แค่นั้นนะมันได้เยอะกว่านั้นสองให้เราอย่าสันโดษในกุศลธรรมทั้งหลายสามอย่าย่อท้อในการทำคุณงามความดีมันจะเหน็ดมันจะเหนื่อยมันจะยากมันจะลำบากอย่างไรเหมือนกับที่เรามานี่แหละมันไม่สนุกสนานไม่ลื่นเริงไม่บันเทิงแต่มันได้อานิสงส์ในการตัดภพตัดชาติเป็นคนฉลาดในอนาคตป้องกันอบายภูมิป้องกันภัยอันตรายให้เราได้มากกว่าความบันเทิงความสนุกสนานเหมือนกับยาที่กินแล้วมันหายป่วยกับไปกินอย่างอื่นที่มันทำลายสุขภาพไปเรื่อยเราจะเลือกอันไหนตัวนี้แหละคือข้อที่มันแตกต่างในสิ่งที่เรามากระทำสามก็ให้ตั้งมั่นในกุศลธรรมบากบั่นไปอย่าย่อท้อตั้งปณิธานให้มันได้จากนี้ไปก่อนจะตายเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเราอยากจะให้ชีวิตเราเปลี่ยนอยากให้ชีวิตเราดีในสังสารวัฏเบื้องหน้าไม่ตกต่ำเนี่ยตั้งปณิธานไว้ว่าจะรักษาศีลได้ตลอดปี69จะใส่บาตรให้ได้ทุกวันตลอดปี69หรือจะทำกุศลธรรมให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มพูนยิ่งกว่าปีที่แล้วอย่างเนี้ยให้เราตั้งจิตอย่างเนี้ยเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วชีวิตเราจะงอกงามไพบูรณ์แล้วก็ตั้งมั่นในพุทธศาสนามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตามพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์บางรูปเนี่ยท่านใช้เวลาเป็น40กว่าอสงไขยนู่นนะโยมตั้งแต่เริ่มต้นแห่งอย่างลากลงศรัทธาในเบื้องแรกท่านเล่าประวัติของท่านเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไปเนี่ยใช้เวลา20อสงไขยก็มี40อสงไขยก็มีไม่ใช่ธรรมดาอสงไขยนี่ไม่ต้องไปนับกลับนี่ก็ว่าพอแรงแล้วนี่เป็นอสงไขยไอ้พวกเข้านี่มันจักได้จักมือบุเนี่ยมาเขาวัดนี่ก็เด่นเนาะมันจะให้ได้บรรลุทำนังใดเท่าเดียวมันก็ยากเนาะใดเท่านี้ก็พ่อละแต่ก็อย่าสันโดษมันงั้นก็อนุโมทนากับเราท่านทั้งหลายวันที่7ใครอยู่เมืองเลยก็ไปเดินขึ้นภูเรือด้วยกันนะโยมนะเช้านี้หลังตักบัตรเสร็จเก็บของเสร็จเนี่ยก็จะเดินต่อแล้วกับหมู่คณะเป็นเส้นทางเดินเดิมตั้งแต่ใช้คำว่าเดินตามรอยทำย้ำรอยเดิมพอเส้นทางเนี้ยเดินตั้งแต่ปี41ปี42เดินอยู่ 2-3 ปีก็เลยเดินมากลับใหม่ตั้งปณิธานว่าจะเดิน10 ปีตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าทำมันบ่ตายก่อนกับสิยังให้ครบ10 ปีอันนั้นก็ไปสวดมนต์ไหว้พระที่ยอดภูเรือด้วยกันในวันที่7ว่าจะให้ถึงวันที่5อยู่ที่วัดป่าพุทธรังยานรังสีหรืออะไรสีนี่แหละของมหาป๊อดนี่ก็จะไปรักที่ฝานกเขาก็ได้นะวันที่6
อยู่ที่วันที่6อยู่ที่วังวิโมกข์หนองหินวันที่7ขึ้นภูเรือวัดมิ่งเมืองไอ้สิไปก็ไปเด้อยาสีสันโดษในถ้ำไปโตร่มหนาวหยอดผู้เรือในกันอิดวันที่7งั้นก็ขอบุญกุศลที่เราได้กระทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันจงมารวมเป็นตบะเดชะพระปัจจัยไปในตามส่งให้เราทุกคนทุกท่านในมีหูแจ้งตาใสใจสว่างพบทางประเสริฐด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดสาธุทุกท่านกราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกันกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุขอเชิญโยมถวายเครื่องไตรธรรมนะอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพพนมมือไว้ตั้งใจเอาวางไว้สาธุตั้งใจรับพรท้ายพระคาถาสักหน่อยนะถวายโยมประเคนข้างบนเลยวางสาธุตั้งใจรับพรนะอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุกิติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุเรายังเหลือการฟังเทศอีก2 ธรรมาสอาจารย์ครับไอเนี่ยบอกประกาศไว้แล้วนะยอมมาเอาเนี่ยพัดกับอะไรร่วมบุญดีทีวีเนี่ยเสื้อบอกหน่อยมอบให้โดยไม่คิดมูลค่าใครต้องการไปให้ลูกให้หลานโยมไปรับได้เลยของที่ระลึกจากรายการของอาตมาเองนะที่โต๊ะรายการคดีโลกคดีธรรมเดี๋ยวรูปต่อไปขอนิมนต์อาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์สรายุทธพระอาจารย์ต้นสาธุเรดิโอได้ขึ้นแสดงธรรมต่อเนื่องกราบอาราธนานิมนต์ครับญาติโยมเตรียมกราบองค์แสดงธรรมนะกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราไม่ต้องอาราธนาธรรมกราบนิมนต์เจ้าค่ะครับรูปสุดท้ายวัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนะมนครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะทานังธัมมะทานังชินาติสัพพะระสังธัมมะระโสชินาติสัพพะระติงธัมมะระติชินาติตัณหักขโยสัพพะทุกขังชินาติติณโอกาสบัดนี้อาตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียร
ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแด่ท่านผู้ที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมสัมมาปฏิบัติ ที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมสัญจรมีการฟังธรรมโตรุ่งสอดแจงณพระบรมธาตุเจดีย์พระธาตุนาดูลพุทธมณฑลภาคอีสานจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรเพื่อสะดวกต่อการสดับอนุญาตให้วางมือลงณที่สมควรนะก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งทุกรูปที่ได้เมตตาให้ได้ขึ้นมาแสดงธรรมกล่าวธรรมในช่วงใกล้จะรุ่งสว่างนะเรียกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้บรรลุคุณงามความดีมีการปรารภความเพียรนะปรารภความเพียรถือเนสัชชิกนะซึ่งถ้าจะกล่าวถึงการขัดเกลากิเลสข้อนะถือเนสัชชิกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในธุดงควัตรนะ13 ข้อที่พระพุทธเจ้านะทรงบัญญัติตรัสสอนให้ภิกษุหรือว่าพุทธบริษัทสามารถที่จะสมาทานนะเพื่อที่จะทำความเพียรปรารภความเพียรนะยกกองทัพธรรมนะสู้กับกองทัพกิเลสพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรก็กล่าวบอกว่างานนี้นะเปรียบอุปมานะเหมือนยกมานะ9 ทัพด้วยกัน อะไรของท่านก็ไม่รู้ว่ามาจากทิศต่างๆครูบาอาจารย์นะได้พาญาติโยมมานะมาร่วมกันก็เลยหยอกท่านว่าแล้วเราจะมีพิธีทุบหม้อข้าวไหมครับ ก่อนเขาตีกับข้าศึกกิเลสนะถ้าไม่ชนะนี่กลับไปไม่มีอะไรชั่นแล้วนะ ต้องเอาเดินหน้าเข้าว่านะเรียกว่ามีจุดมุ่งหมายนี่เอาชนะกิเลสอย่างต่ำกิเลสอย่างต่ำก็มีกิเลสอย่างกลางก็มีนะกิเลสนะอย่างละเอียดก็มีนะกิเลสอย่างต่ำอย่างหยาบนะอย่างหยาบนี่เรียกว่าวีติกมะกิเลสนะภาษาธรรมะจะออกมาทางกายทางวาจานะกิเลสอย่างกลางเรียกว่าปริยุทธานกิเลสที่มันคุกรุ่นอยู่ในใจนะรอเวลาก็คิดไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็กิเลสอย่างละเอียดเรียกว่าอะไรญาติโยมอนุสัยกิเลสนะที่มันนอนเนื่องอยู่ในขั้นทัศนดานของเราตั้งแต่ไรในมาเราก็ไม่รู้นะอาตมาภาพได้บรรยายได้แสดงก็เป็นสำเนียงเสียงของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยรู้จักในรายการธรรมะสำเนียงเสียงเนอสถานีวิทยุกระจายเสียงที่อาตมาภาพเป็นผู้อำนวยการอยู่นะชื่อว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาชื่อคลื่นว่าสาธุเรดิโอนะความที่ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งออกอากาศจากวัดท่าพญาจักรหรืออยู่ที่วัดท่าพญาจักรภาษาชาวบ้านเรียกวัดช่องลมตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะก็ใช้สำเนียงเสียงภาษาสุพรรณในการบรรยายในการแสดงธรรมเพราะว่าครูบาอาจารย์อยากจะฟังสำเนียงเสียงสุพรรณปัจจุบันนี้ก็จัดรายการด้วยสำเนียงเสียงสุพรรณแล้วก็ยังมีรายการต่างประเทศเสียงธรรมจากสมัชชาส่งไทยในสหรัฐอเมริกาครูบาอาจารย์พระธรรมทูตสายต่างประเทศก็จัดรายการสนทนาธรรมออนไลน์ทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธเวลาที่ประเทศไทย2 ทุ่มเป็นต้นไปชมได้ดูได้ทั่วโลกทางสื่อออนไลน์บ้านฟ้าก็สาธุเรดิโอก็มีชื่อพระสรายุทธสิริสาโรบุญญเกตก็มีภาษาไทยบ้านแดงก็สาธุเรดิโอ
นะก็ไปรับชมได้ แล้วก็ยังมีรายการนานาสาระธรรมดีนะศูนย์ปฏิบัติธรรมดีที่ประเทศอังกฤษรวมกับครูบาอาจารย์สนทนาธรรมกันครั้งละ6 รูปบ้าง8 รูปบ้าง10 รูปบ้างนะนานาสาระธรรมจริงๆนะก็ได้รวมกันสนทนาธรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะที่ครูบาอาจารย์ดำริรวมกันหลายๆรูปหลายๆท่านได้พาญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมกันเนี่ยอย่างกับพระบรมธาตุนาดูลเนี่ยได้กล่าวบอกกับญาติโยมที่มาด้วยกันนะ1 คันรถบัส43 ชีวิตด้วยกันบอกว่าโยมบางท่านได้เคยไปกราบสังเวชนียสถานทั้ง4 ตำบลที่ประเทศอินเดียเนปาลกันมาแล้วก็เลยบอกให้ระลึกนึกถึงสถานที่สำคัญสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลังจากนั้นก็มีพิธีถวายพระเพลิงหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว7 วันน่ะที่มกุฏพันธนะเจดีย์เมืองกุสินาราก็ให้ระลึกนึกถึงว่าเป็นสถานที่เกิดพระบรมสารีริกธาตุนะที่เรามาบูชาสักการะที่พระธาตุนาดูลพุทธมณฑลอีสานเนี่ยเกิดที่อินเดียพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะตอนนั้นก็ปรารภว่าพระพุทธเจ้าของเรามีพระชนมายุ80 พรรษาหรือว่า80 ปีนะพระองค์ก็เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานถ้าเทียบกับพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆในที่เคยมาอุบัติตรัสรู้แล้วเนี่ยนะพระพุทธเจ้าบางพระองค์พระชนมายุเรียกว่าเป็น100,000 ปี 80,000 ปีนะ30,000 ปี 40,000 ปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นได้มีเวลานะเทศนาสั่งสอนเหล่าเวนยสัตว์นะเป็นเวลานานทำให้มีผู้บรรลุธรรมเนี่ยมากแต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระชนมายุ80 ปีมีเวลาสั่งสอนเวนยสัตว์อยู่45 พรรษาซึ่งเป็นเวลาที่ไม่มากพระองค์จึงทรงให้มีพระบรมสารีริกธาตุเรามนุษย์และเทวดานะได้มากราบไหว้บูชาสักการะนะก็ยังจิตให้เลื่อมใสยังใจให้ศรัทธาไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เมื่อแตกกายทำลายขันธ์หรือหลังจากที่เราได้อำลาพาจากโลกนี้ไปแล้วนี้เป็นความสำคัญของพระบรมสารีริกธาตุการบูชาก็มี2 แบบที่1เรียกว่าอามิสบูชาแบบที่2เรียกว่าปฏิบัติบูชาแบบที่1อามิสบูชาคือการบูชายกย่องสักการะสรรเสริญด้วยสิ่งของสิ่งของมีอะไรบ้างเช่นดอกไม้ธูปเทียนนะบูชาสักการะน้ำดื่มน้ำเปล่าอาหารก็เป็นของบูชาได้เช่นเราเคยได้ยินเปล่าที่พระท่านบูชาข้าวพระนะบูชาข้าวพระเนี่ยบูชานำมาเป็นของบูชาบางคนบางท่านก็อาจจะเคยสงสัยว่าแล้วพระพุทธเจ้ามาเสวยภัตตาหารที่เราบูชาหรือเปล่าพระองค์นะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานแล้วไม่มาเสวยแต่สิ่งเหล่านี้นะเป็นกิริยาที่เรียกกันว่าเป็นบุญที่เราได้ทำบุญนั้นเป็นของใครเป็นของเราแล้วเราทำตามใครที่บูชาเช่นยกตัวอย่างบูชาข้าวพระเนี่ยญาติโยมรู้จักพระอานนท์เถระหรือเปล่านะเป็นพุทธอนุชานี่แปลว่าน้องนะคล้ายน้องชายของพระพุทธเจ้าแต่ต่างมารดากันเป็นพุทธอุปถากคือดูแลรับใช้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพระอานนท์เถระเนี่ยก็กลับมาที่วัดพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีตอนนั้นกุฏิกุดีพระมูลคันธกุดีของพระพุทธเจ้านี่ก็มีนะฝุ่นเกาะบางยากเยื่อบางดอกไม้เก่าบางพระอานนท์ก็เก็บปัดกวาด
นะดูแลแล้วก็ปฏิบัตินะทำเหมือนตอนที่พระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่เลยนะคอยนิมนต์พระพุทธเจ้านะถึงเวลาแล้วพระเจ้าข้าถวายน้ำส่งไม้สี่ฟันถวายภัตตาหารนี่เรียกว่าพระอานนท์เถระได้ประพฤติปฏิบัตินะมาตั้งแต่สมัยนู่นและหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานบูชาด้วยอาหารข้าวน้ำเป็นของบูชาเพราะฉะนั้นที่เราได้ทำการสักการะบูชาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีผลนะไร้ผลไร้เหตุนะไร้บุญอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กล่าวให้ฟังนะเราจะได้มีจิตที่อ่อนโยนขึ้นมีจิตที่ประณีตขึ้นนะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เมืองราชคฤห์เนี่ยหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะแล้วก็มีนะหญิงคนหนึ่งเขาจะไปไหว้เจดีย์นะที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะแล้วผู้หญิงคนนี้ไปได้ดอกไม้มานะดอกบวบสีเหลืองก็เด็ดมาแล้วก็กำลังเดินไปที่พระเจดีย์แต่ระหว่างนั้นถูกแม่โคขวิดเสียชีวิตซะก่อนด้วยจิตที่เลื่อมใสนะพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์เนี่ยเรียกว่าจิตเป็นบุญกุศลแล้วก็เสียชีวิตนะจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดานะเป็นเทพธิดามีรัศมีสีทองทีนี้นะเราเทวดาเขาก็ถามว่าไปทำบุญอะไรมาจึงได้สมบัติอันเป็นทิพย์อย่างนี้นางก็บอกว่าเนี่ยตอนเป็นมนุษย์เนี่ยนะจิตเลื่อมใสนะพระพุทธเจ้าซึ่งปรินิพพานแล้วมีแต่พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่บนเจดีย์อยู่ในเจดีย์แล้วทีนี้ก็ได้ดอกไม้มาจะไปบูชายังไปไม่ถึงเลยนะต้องเสียชีวิตลงเสียก่อนนี่ยังได้อานิสงส์ขนาดนี้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการบูชาด้วยจิตนะที่เลื่อมใสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่หรือเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานแล้วเมื่อจิตเลื่อมใสมีอานิสงส์เสมอกันนะมีอานิสงส์เสมอกันเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ยินได้ฟังได้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องอย่างเงี้ยเราจะนะมีความประณีตในการบูชาสักการะมีศรัทธาเพิ่มมากขึ้นกราบลงไปครั้งใดก็เหมือนได้กราบไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่เหมือนปฏิสถานประทับอยู่ภายภาคเบื้องหน้านะเบื้องหน้าของเราแล้วก็น้อมสิ่งของสักการะบูชาอย่างที่ได้ยกตัวอย่างมาดอกไม้ธูปเทียนนี่เรียกว่าการบูชาโดยอามิสบูชาวัตถุสิ่งของนะไม่ไหลผลการบูชามีผลทีนี้นะในเรื่องที่สองก็คือนะปฏิบัติบูชาปฏิบัติบูชาในขั้นไหนได้บ้างนะจึงชื่อว่านะบูชาด้วยการปฏิบัติบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนะในการให้ทานโดยเฉพาะในเรื่องของการบริจาคทานการให้ทานเนี่ยนะญาติโยมพระพุทธเจ้าเทศนาตอนที่พระองค์มีพระชนชีพอยู่เนี่ย84,000 พระธรรมขันธ์นะในพระไตรปิฎกหรือว่า 84,000 หัวข้อเนี่ยนะในธรรมะนะเรื่องของอนุบุพพีกถา5อย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงเทศนาสั่งสอนมากที่สุดนะสั่งสอนแก่ญาติโยมผู้ที่ไม่ใช่นักบวช5ข้อธรรมะอนุบุพพีกถา5นะประการที่1นะเรื่องของการให้ทานการให้ทานทำบุญเนี่ยพระพุทธเจ้าจะแสดงเป็นข้อแรกเลยประการที่2การรักษาศีลนะประการที่3การได้ไปเกิดบนเทวโลกสวรรค์ไปเกิดเป็นเทวดาด้วยอานิสงส์ของทานและก็ศีลนะประการที่4นะโทษนะของการมัวเมาหมกมุ่นอยู่ในกามนะความเพลิดเพลินในรูปรสกลิ่นเสียงเช่นเป็นเทวดาเนี่ยมีร่างกายอันเป็นทิพย์ไม่ถึงยังไงร่างกายอันเป็นทิพย์เนี่ยไม่มีขาให้ปวด ไม่มีแขนไม่มีตาให้มืดมัวไม่มีหูให้ตึง
ไม่มีผมให้งอกข้าวไม่มีร่างกายโค้งงอนะร่างกายที่เป็นทิพย์เนี่ยนะตัวเบาๆโป่งๆนะแล้วเวลาเสียชีวิตก็หายวับมาไม่มีซากนะอาหารก็เป็นสุธาโพธเป็นอาหารอันเป็นทิพย์ไม่มีกากนะไม่ต้องทายหนักทายเบาอันนี้เรียกว่านะความเป็นทิพย์แล้วก็มีอารมณ์อันเป็นทิพย์นะมีกามคุณนะรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ทีนี้เทวดาส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าขาดการศึกษาธรรมะก็เพลิดเพลินไปทีนี้ก็ทำให้ประมาทนะไม่สร้างบุญไม่สร้างกุศลต่อเทวดาเข้าสร้างบุญสร้างกุศลอย่างไรกันล่ะเทวดานี่เขาก็มีการประชุมนะมีการประชุมมีการฟังธรรมนะมีการนำรายชื่อของมนุษย์นะที่ทำความดีเช่นคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยวัน8 ค่ำเนี่ยก็จะมีเทวดามาตรวจโลกมนุษย์นะเทวดาที่อยู่ตามภาคพื้นนะอยู่ในอากาศอยู่ตามต้นไม้ก็จะคอยนะจดกำหนดจดจำมนุษย์คนไหนดูแลพ่อแม่นะรักษาศีลให้ทานอย่างนี้เป็นต้นเวลา15 ค่ำเนี่ยเทวดาผู้ใหญ่พระอินทร์ก็จะลงมาแล้วก็นำรายชื่อเหล่านี้มาประกาศในเทวสภาในที่ประชุมของเหล่าเทพเทวดาว่าวันนี้นะวันสำคัญอย่างนี้มีคนนั้นคนนี้ทำความดีอย่างนี้เมื่อเทวดาได้ฟังแล้วก็อนุโมทนานี่ก็เป็นการทำบุญของเทวดานะว่าต่อไปนี้เทวโลกเนี่ยนะจะไม่วางจากเทวดาจะมีมนุษย์มาเกิดเป็นเทวดามากมายนะอยู่รวมสวรรค์อยู่รวมวิมานอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าคราใดมีรายชื่อมาน้อยเทวดาก็จะต่อไปนี้เทวโลกจะว่างแล้วหรือไรนะหรือจะไปแน่นกันอยู่ในนรกคนไม่ทำบุญไม่ทำความดีไม่เลี้ยงดูพ่อแม่เลยเทวดาก็กังวลเหมือนกันนี่ก็เป็นการทำบุญของเราเทพเทวดานะการฟังธรรมการอนุโมทนานะบุญที่คนหรือว่ามนุษย์นะได้ทำแล้วนะนี่เรียกว่านะถ้าเทวดาประมาทเทวดาก็จะไปดื่มอะไรดื่มน้ำเมาของเทวดาก็มีนะแล้วก็เพลิดเพลินนะไปกับนางฟ้านางสวรรค์จนบุญหมดนะบุญหมดเทวดานี่เวลาจะหมดบุญเนี่ยก็จะมีเครื่องทรงเศร้าหมองนะมีการเบื่อเทวโลกนะแล้วก็เหงื่อออกรักแร้เทวดาบางชั้นบางประเภทเนี่ยโกรธนะก็ตายเทวดาโกรธเนี่ยก็เสียชีวิตได้นะจุติได้เหมือนกันนะนี่เรียกว่าถ้าเทวดาประมาทนะก็เคลื่อนได้เคลื่อนหรือว่าจุติแล้วจะไปไหนต่อล่ะก็ไปตามบุญบาปนะที่เคยสะสมนะหรือว่าเคยทำมาต่อจากนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะแสดงข้อที่5นะก็คือการออกจากกามเนคขมะออกบวชออกจากกามนี่ธรรมะ5 ข้อเรียกว่าอนุบุพีกถา5พระพุทธเจ้าจะแสดงกับคฤหัสถ์ญาติโยมมากที่สุดเลยเพื่อเป็นเครื่องฟอกจิตฟอกใจนะให้เหมาะสมที่จะรองรับพระธรรมเทศนาต่อไปก็คืออริยสัจ4ความจริงอันประเสริฐ4ประการความจริงคือความทุกข์ความจริงคือเหตุให้เกิดทุกข์เรียกว่าสมุทัยความจริงคือนิโรธความดับทุกข์นะหรือว่านิพพานก็ได้ความจริงคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะหรือเรียกกันว่ามรรคนะเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงอริยสัจ4แล้วผู้ฟังธรรมเนี่ยมีบุญวัฒนาบารมีที่เคยสร้างสมอบรมมาก็จะได้บรรลุธรรมาภิสมัยนะเป็นพระโสดาบันบ้างเป็นพระสกทาคามีบ้างเป็นพระอนาคามีบ้างเป็นพระอรหันต์บ้างถามว่าดีอย่างไรล่ะเช่นบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยปิดประตูอบายภูมิทั้ง4ได้สนิทแล้วจากนี้ต่อไปเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่เกิน7 ชาตินะไม่ต้องไปตกนรกไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่านะไม่ตกต่ำนะเป็นผู้ไม่ตกต่ำมีพระนิพพานเป็นเบื้องหน้ามีความพ้นทุกข์เป็นเบื้องหน้าอยู่ไม่ไกลนะคนเราถ้ายังไปบรรลุอริยบุคคล
บรรลุนะธรรมาพิสมัยบรรลุพระโสดาบันดวงตาเห็นธรรมไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันว่าเราเนี่ยจะไม่ตกนรกแล้วถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นยังไงก็จะเห็นความน่ากลัวในวัฏสงสารคือในการเวียนว่ายตายเกิดนะเมื่อเราเห็นคนในโลกเนี่ยไม่รู้นะว่าจบจากชาตินี้แล้วนะจะเป็นอย่างไรต่อนะเพราะว่ามันไวมากนะในเรื่องของการเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิก็ยังมีนะเรื่องของกรรมนะกับการให้ผลเข้ามาเกี่ยวข้องอีกบางคนก็บอกโอ้ทำอย่างนี้เป็นยังไงทำอย่างนั้นเป็นยังไงจะไปเกิดยังไงนะมีตั้ง16แบบนะที่เรียกว่ากรรม16จำแนกเป็น4หมวดละ4นะที่ได้ศึกษาเล่าเรียนเช่นยกตัวอย่างกรรมเนี่ยท่านก็จัดเป็นตามความหนักเบานะที่จะให้ผลกรรมหนักให้ผลก่อนนะกรรมหนักให้ผลก่อนเรียกครุกรรมนะครุกรรมหมายถึงอะไรล่ะนะครุนะแปลว่าหนักนะพอมาเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าครูนะเหมือนคำเรียกของครูเนี่ยแปลว่าผู้หนักแน่นนะครุเนี่ยทีนี้พูดถึงเรื่องครุกรรมก็ครุหนักกรรมก็คือการกระทำเป็นคำกลางๆยังไม่บ่งชี้นะว่าไปทางดีหรือว่าทางไม่ดีนะกรรมดีไปทางดีเรียกว่ากุศลกรรมนะหรือว่าบุญกรรมนั่นเองกรรมไม่ดีไปทางบาปเรียกว่าอกุศลกรรมหรือว่าบาปกรรมกรรมอะไรล่ะที่เรียกว่าหนักในฝ่ายที่ไม่ดีในฝ่ายที่ไม่ดีเรียกว่าปัญจานันตริยกรรมกรรมหนัก5อย่างหรืออนันตริยกรรมทำไมเรียกว่าอนันตริยกรรมล่ะอนันต์เนี่ยแปลว่าไม่มีขีดขั้นเลยนะเมื่อจบชีวิตนะก็จะต้องไปใช้กรรมนั้นเช่นกรรมหนัก5อย่างนะที่ได้กล่าวว่าปัญจานันตริยกรรมมีอะไรบ้างโยมรู้จักยังถ้าไปทำเข้าเนี่ยถือว่าเป็นกรรมหนักนะมีมาตุคาตคืออะไรฆ่าแม่มาตุนะมาตานี่แม่ก่อน2ปิตุคาตคือฆ่าพ่อ3อรหันตคาตคือฆ่าพระอรหันต์4โลหิตตุปบาทคือทำลายพระพุทธเจ้าอย่างพระโลหิตให้ห่อหมายถึงภาษาชาวบ้านก็คือห่อเลือดพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีใครที่สามารถจะทำร้ายให้โลหิตออกมาได้หรือว่าเลือดออกได้ด้วยพุทธานุภาพและชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะไม่มีใครที่จะทำให้เสียชีวิตได้นะความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าข้อที่4นะทำร้ายพระพุทธเจ้าให้โลหิตห่อเรียกว่าโลหิตตุปบาทเป็นกรรมหนักข้อที่5ก็คือสร้างขเพศนะสร้างขเพทะนะทำส่งให้แตกแยกผู้ทำเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้บวชนะเป็นสงฆ์เขาทำยังไงล่ะจึงจะแตกแยกกันนะสงฆ์นะสงฆ์สามัคคีกันเขาดูยังไงญาติโยมอาจจะไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดนะแต่นี้ก็กล่าวเป็นความรู้เสริมปกิณกะว่าถ้ายกตัวอย่างวัดหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ยสงฆ์มีความสามัคคีกันลงประชุมวันอุโบสถนะวันพระใหญ่เนี่ยขึ้น15ค่ำนะแรม15ค่ำหรือ14ค่ำอย่างกับเช้าวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยก็เป็นวันพระใหญ่ปกติท่านมีความสามัคคีกันพร้อมเพรียงกันลงอุโบสถในวันพระปาติโมกข์พร้อมกันแต่ต่อมาเนี่ยเกิดนะขัดใจกันแยกกันมีรูปใดรูปหนึ่งชักชวนหมู่คณะเกิน4รูป5รูปขึ้นไปบอกว่าเราไม่ต้องไปประชุมพร้อมกับคณะโน้นหรอกนี่เรียกว่าแบ่งเป็นพรรคแบ่งเป็นพวกนะเดี๋ยวให้เข้าลงอุโบสถฟังปาติโมกข์สวดปาติโมกข์ไปตอนเช้าเดี๋ยวพวกเราลงตอนบ่ายลงอีกครั้งหนึ่งเมื่อทำอย่างนี้สำเร็จถือว่าเป็นอนันตริยกรรมนะหนักยิ่งกว่าฆ่าบิดามารดาอีกเพราะว่าสงฆ์นะเป็นผู้มีพระคุณต่อพระพุทธศาสนาต่อญาติโยมนะทีนี้ที่บอกว่ากรรมหนักเนี่ยเมื่อสิ้นชีวิตจากชาตินั้นเนี่ยดำดิ่งไปอเวจีมหานรกก้อนเลยนะไม่มี
กรรมอะไรจะมาขีดขั้นแม้ว่าจะทำดีเท่าไหร่นะจะทำบุญทานการกุศลเท่าไหร่อย่างไรก็ต้องไปใช้กรรมในนรกก่อนนะนี่เรียกว่าครุกรรมให้พ้นก่อนเพราะเป็นกรรมอันหนักนะได้ฟังพระอาจารย์ซ่อนเพชรได้บรรยายว่ากรรมดีนะที่เป็นฝ่ายบุญกรรมที่เป็นกรรมหนักนะที่นางมัลลิกานะได้ทำต่อพระพุทธเจ้านะแล้วก็ได้อานิสงส์นะในชาตินั้นแหละอย่างเข้มแข็งอย่างแรงเนี่ยไม่เกิน7 วันได้รับผลแล้วนะก็คือได้รับแต่งตั้งเป็นอัครมเหสีนะได้ทำบุญใหญ่กับพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ผู้ออกจากนิโรธสมาบัติภายใน7 วันเนี่ยนะถ้ากุศลแรงจะให้พ้นภายใน7 วันนะถ้ากำลังอ่อนลงมาหน่อยก็ให้พ้นวันต่อไปนะเช่นได้เป็นมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินในเรื่องของการทำกรรมดีนะกรรมหนักนะที่เป็นกุศลกรรมนี่เรียกว่าลำดับการให้พ้นตามความหนักเบากรรมหนักให้พ้นก่อนต่อมาอย่างที่สองนะกรรมในหมวดนี้จะมี4 หัวข้อนะให้โยมได้ฟังนะเมื่อกรรมหนักไม่มีแล้วกรรมอะไรที่จะให้พ้นนะเมื่อเราจะตายหรือเราตายเนี่ยท่านบอกว่าอาสันนกรรมนี่ไม่ใช่น้องแม่นะ ไม่ใช่น้องพ่ออาสันนกรรมเนี่ยเรียกว่ากรรมใกล้ตายหรือว่ากรรมก่อนที่จะตายทำไมมาพูดเรื่องตายแต่เช้ามืดเลยอันนี้ก็เป็นสาระธรรม เป็นสาระธรรมเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะพ้นไปจากความตายความพัดพรากได้ใช่ไหมรู้กันแล้วตายแน่เกิดมาตายแน่ควรจะรู้ด้วยนะวันที่เราเกิดนำความพัดพรากความตายพูดตายบ่อยๆเดียวระบบโซเชียลเขาตัดอีกต้องบอกว่าตุยความตุยตามความเกิดมาตาม HBD มา Happy Birthday มาคำว่าตุยเนี่ยนะเราควรจะรู้กันแล้วเราควรจะทำใจกันได้แล้วบางคนอยู่มา70 ปี80 ปียังทำใจไม่ได้นะเมื่อประสบกับความตุยแสดงว่าก็ยังไม่ได้ฝึกให้เข้มแข็งพอที่ได้กล่าวบอกว่าอาสันนกรรมกรรมที่ก่อนตุยเนี่ยไปนึกถึงอะไรจะไปตามนั้นนึกดีเป็นกุศลเป็นบุญก็ไปดีได้ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะทำบาปอกุศลอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอใกล้ตุยเนี่ยมานึกถึงอย่างเช่นญาติโยมนะนึกถึงภาพพระบรมธาตุเจดีย์พระธาตุนาดูลภาพครูบาอาจารย์นำพาไหว้พระสวดมนต์บูชาผ้าห่มเนื้อดีสีทองห่มพระบรมธาตุเจดีย์ดอกไม้ทูบเทียนนะเสียงเทศเสียงธรรมหรือว่าภาพจำครูบาอาจารย์ที่นั่งแสดงธรรมแล้วก็คาดใจตุยไปกับอารมณ์กุศลนั่นน่ะเหมือนนางที่เดินเอาดอกไม้จะไปบูชาเจดีย์ใช่ไหมไปยังไม่ถึงเลยก่อนตุยเนี่ยนึกปลื้มใจนะในบุญที่จะได้ทำก็ไปเกิดในที่ดีได้นี่เรียกว่าอาสันนกรรมแต่บางคนนี่ไกลจะดับจิตขาดสตินะไปเลือลึกนึกถึงแต่สิ่งที่ไม่ดีนะบาปอกุศลกรรมเพียงเล็กๆน้อยๆนะเมื่อนนางมัลลิกาพระชายาของพระเจ้าประเสนที่โกศลไปนึกบาปอกุศลนะที่เคยมุสาโกหกพระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยทั้งที่นางทำบุญมาเยอะต้องไปเกิดอยู่ในนรกตั้ง7 วันไปใช้กรรมที่ไม่ดีก่อนนี่เรียกว่าลำดับที่2ต่อมาถ้าไม่มีครุกรรมกรรมหนักเนี่ยนะอาสันนกรรมกรรมที่ใกล้จะละชีพก่อนที่จะตุยเพราะฉะนั้นเรามาฟังธรรมปฏิบัติธรรมนี่เราต้องเตรียมตัวตุยด้วยนะโยม เตรียมหรือยังเตรียมตัวตุยเตรียมแล้วบางคนเตรียมนะเสื้อผ้าห่มเครื่องกันหนาวเสื้อเนี่ยเตรียมตัวตุยกันบางคนก็เตรียมอาหารแห้งมานะที่จะใส่บาตรยามเช้ารับอรุณเนี่ยเตรียมทั้งนั้นแหละเตรียมในเป็นเรื่องของฝ่ายบุญฝ่ายกุศลแล้วทำแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนให้นึกถึงบ่อยๆเช่นจาคานุสตินะระลึก
นะระลึกถึงศีลานุสติระลึกถึงศีลนะระลึกถึงนะทานที่เราได้บริจาคนะอารมณ์ที่ควรระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเทวตานุสติระลึกถึงคุณนะที่ทำให้คนธรรมดาเป็นเทวดาได้หรือคุณธรรมของเทวดาก็คือหิริโอตตัปปะความละอายชั่วความกลัวบาปนะระลึกถึงสิ่งที่เราทำแล้วเป็นสิ่งที่ดีงามนะอารมณ์ที่ดีงามก่อนตุยเนี่ยนะสุคติก็หวังเราก็หวังได้บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยไประลึกทีเดียวเลยนะแต่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยทำไปก่อนนะทุจริตผิดบาปอกุศลกรรมลามกอะไรทำลุยดะไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปนึกเอาตอนใกล้ตุยมันจะยากหรือมันจะง่ายล่ะอันนี้ก็ข้อที่2ข้อที่3เนี่ยนะถ้าอาสนกรรมกรรมใกล้ตุยไม่ปรากฏกรรมตามความหนักข้อที่3นี่ก็จะให้ผลแล้วท่านเรียกว่าอาจินกรรมกรรมที่ทำชินเคยชินนะเคยชินทำอะไรบ่อยๆทำอะไรบ่อยๆกรรมเนี่ยจะเข้าลำดับที่3ในการให้ผลนี่กรรมกับการให้ผลตามความหนักเบานะตามความหนักเบาทำอาจินกรรมบางคนทำบุญทำกุศลไว้บ่อยๆกรรมลำดับที่3ก็จะมาให้ผลถ้าฝ่ายดีเรียกว่าบุญกรรมหรือกุศลกรรมเนี่ยเราก็จะได้ไปเสวยในสิ่งที่ดีมีสุคติภพสุคติภูมิแล้วก็ถ้าเป็นฝ่ายไม่ดีล่ะนะบี้มดบี้แมลงบ่อยๆนะเขาเรียกว่าอาจินกรรมทำจนเคยชินทำจนนะเป็นอัตโนมัติแล้วพอถึงเวลาก็จะต้องเปี้ยตบยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาให้ผลนะถ้าไม่มีลำดับที่3ที่บอกว่าอาจินกรรมแล้วก็จะเป็นลำดับที่4ตามความหนักเบาลำดับที่4นะเบาที่สุดในการให้ผลก็คือกรรมสักแต่ว่าทำกตตาวาปนกรรมสักแต่ว่าทำมันไม่ได้ตั้งใจหรอกนะไม่ได้จงใจด้วยไม่รู้ด้วยเช่นนะเหยียบมดเหยียบแมลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเล็กมากมันเบามากนี่เรียกว่าปกิณกะเกี่ยวกับกรรมนะกับการให้ผลกรรมกับการให้ผลทั้งดีและไม่ดีแต่เราท่านทั้งหลายญาติโยมเนี่ยก็คงจะมุ่งหวังที่จะมาสร้างอุปนิสัยนะทั้งสักแต่ว่าทำก็ดีทำบ่อยๆก็ดีนะระลึกไว้บ่อยๆก็ดีทำให้เป็นบุญหนักสักใหญ่ก็ดีในทางที่เป็นฝ่ายบุญฝ่ายกุศลนะเรียกว่ามาสร้างบุญสร้างกุศลมาขัดเกลากิเลสเมื่อเรามีสติเนี่ยกิเลสก็ไม่เกิดร่วมนะเมื่อเราทำบุญอยู่ก็ชื่อว่าไม่ได้ทำบาปใช่ไหมไปอินเดียเนี่ยคตินะคำเข้าใจของชาวอินเดียท่านบอกว่าไปแสวงบุญไปทำบุญความดีเนี่ยต้องลำบากต้องให้ลำบากนะยกตัวอย่างเช่นอากาศแม้จะหนาวจะเย็นน้ำหนาวเย็นเนี่ยชาวอินเดียเขาจะล้างบาปก็ต้องลงไปอาบนะใช่ไหมเอาความลำบากเข้าเป็นทุนนะเพราะฉะนั้นอากาศแบบนี้ก็ไม่หนาวจนเกินไปห้องน้ำนะจะเดินไกลหน่อยนะก็ไม่ได้ไกลจนเกินไปเราก็จะเดินไปถึงก็อย่าได้บ่นข่าวน้ำไม่มาแล้วเดินไกลเหลือเกินโอ้ค่าก็ไม่ดีนั่งรถก็เป็นวันๆห้องน้ำอยู่นู้นนะก็เลยบอกกันกับครูบาอาจารย์พอรู้สึกว่าจะปวดหนักปวดเบานี่ต้องรีบเดินแล้วนะอย่าอั้นนาน ไม่ได้ตำหนิตีเตียนอะไรแต่เอาความลำบากนะเป็นทุนก็ชื่อว่าขัดเกลากิเลสเราต้องฝืนทั้งหลายสิ่งหลายอย่างกว่าจะได้คุณงามความดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำวัดแสวงบุญต้องลำบากนะถ้าสบายตามใจมันจะเป็นฝ่ายอกุศลนะเป็นฝ่ายเกียจคร้านนะไม่ได้ข้องดีนะไม่ได้ข้องดีเนี่ยจะต้องได้ยากได้ลำบากจึงได้เรียกว่าเป็นข้องดีถ้าเป็นข้องมีค่าในโลกมนุษย์ที่เขายกย่องกันให้ค่ากันเพชรนินจินดาทองรูปพรรณเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นยังไงโอ้โหต้องดันด้นนะไปขุดไปคุยต้องเอามาสกัดเอามาเผาเอามาเข้ากรรมวิธีต่างๆจึงจะเกิดรุ้งเกิดแววเกิดนะคุณค่าขึ้นมาแต่ถ้า
กาดเกลือนเดือนดาดนะเหมือนกรวดทรายเนี่ยใครเอามาเป็นของมีค่าไหมเอามาประดับเป็นตังหูไหมเอาทรายมานะทำเป็นสร้อยแหวนหัวแหวนมีไหมไม่มีทำไมล่ะนะเพราะมันมีเยอะแยะไปหมดหันไปทั้งไหนก็เจอเขาก็เลยไม่ให้คุณค่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีค่าเนี่ยนะก็ต้องยากนะต้องหายากนะของดีเนี่ยนะก็ต้องมีไม่มากนะมีน้อยนะเมื่อญาติโยมมาประชุมฟังเทศฟังธรรมกันเนี่ยนะมีน้อยหรือมีมากถ้าเทียบกับมนุษย์ในโลกใบนี้ญาติโยมมีน้อยนะมีน้อยมีน้อยแล้วคนที่มาแล้วเนี่ยนอนทั้งคืนเนี่ยมีน้อยหรือมีมากมีน้อยอีกแหละพอนั่งมาขวาเห็นป่ะดูถ้าโยมได้ไปดูจอที่เขาถ่ายทอดไปทั่วโลกเนี่ยนะจะปลื้มใจเพราะว่าสวยทีมงานที่มาถ่ายทำเนี่ยถ่ายจากความจริงเพื่อจะให้ปรากฏภาพออกไปช่องสื่อสารของอาตมาเนี่ยไปทั่วโลกนะผู้ชมก็อยู่ทั่วโลกที่นี่มืดรู้หรือเปล่านะที่ต่างประเทศเนี่ยสว่างเป็นกลางวันของเขานะที่อังกฤษเขาก็ดูฝรั่งเศสเขาก็ดูเยอรมันเขาก็ดูสกอตแลนด์ก็ดูอิสราเอลก็ดูญี่ปุ่นก็ดูหลายประเทศเขาก็มาอนุโมทนาบุญกันเขาได้ดูแล้วเขาก็เกิดเป็นกุศลจิตนะคิดดีนะว่าคนที่นี่เนี่ยมีบุญนะมีวาสนานะได้มาฟังเทศฟังธรรมกันเพราะฉะนั้นคนที่นู้นเขาคิดดีแล้วคนที่นี่ก็ต้องคิดดีด้วยนะอย่าไปคิดไอ้คนบาปมันนอนกันทั้งวัน มันไม่มาเอาบุญอย่างเราเนี่ยคิดเนี่ยคิดไม่ดีละคิดเปรียบเทียบแล้วชั้นเนี่ยดีฟะแกนะอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยละเริ่มมองกันคนละมุมแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังธรรมแล้วก็ให้ได้ธรรมะให้ได้ความเข้าใจโอ้เดี๋ยวดูเวลาแล้วไวเหลือเกินเดี๋ยวก็จะสว่างเดี๋ยวก็จะหมดเวลาอีกแล้วแม่มาพบกันก็จะแจ้งซะแล้วเนาะที่จริงก็เป็นองค์แทนครูบาอาจารย์จับพัดจับผู้ว่าไม่ไปเอ็นล่างอะไรมาเป็นเพื่อนญาติโยมพาญาติโยมมาก็ต้องมานั่งสับประงกก็ต้องนั่งไม่เอาล่างแตะพื้นนะไม่เอาล่างแตะพื้นแล้วก็มาที่คำบาลีที่ได้ยกขึ้นมาเป็นเบื้องต้นคือคำสอนพระพุทธเจ้าว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติสัพพะรสังธรรมะรโสชินาติสัพพะรติงธรรมะรตีชินาติตันหักขโยสัพพะทุกขังชินาติแปลเป็นภาษาไทยว่าการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งธรรมะย่อมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมะย่อมชนะความยินดีทั้งปวงความสิ้นไปแห่งตัณหาย่อมชนะทุกทั้งปวงเรื่องนี้ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเทวดาเข้าประชุมกันแล้วเขาก็คุยกันนะถามกันบ้างนะสนทนากันบ้างว่าทานชนิดใดชื่อว่ายอดเยี่ยมที่สุดนะยอดเยี่ยมที่สุดเลยทานชนิดใดการให้เนี่ยฐานะนะฐานะปารามีสัมปันโนฐานะอุปปารามีสัมปันโนฐานะปรมัตถปารามีสัมปันโนทานชนิดใดนะยอดเยี่ยมที่สุดเลยไม่รู้เทวดาตอบไม่ได้นะสองรสชนิดใดนะชื่อว่าเลิศที่สุดรสเนี่ยรอเรือซ่อเสื้อเนี่ยก็คือรสชาตินะรสชาติอะไรที่ว่าเลิศที่สุดนะเทวดาท่ามกันตอบกันไม่ได้นะแล้วก็นะทำไมนะบัณฑิตเนี่ยกล่าวว่านะความยินดีในธรรมจึงเลิศที่สุดแล้วทำไมความสิ้นไปแห่งตัณหาเนี่ยจึงชนะทุกทั้งปวงท่ามกันเนี่ย4คำท่ามไม่มีเทวดาตอบได้ทำไมเทวดาตอบไม่ได้เพราะว่าคำท่ามเหล่านี้เป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะตอบเทวดาเนี่ยเขาก็มีจอมเทพจอมเทวดาคือใครรู้ป่ะญาติโยมท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์นะที่เคยนะทำถนนนะทำห้นทางแล้วก็เพื่อนๆอีก33คนนะ
ในสมัยเป็นมนุษย์นั่นแหละแล้วก็ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์เป็นจอมเทพเนี่ยเทวดาก็เลยพากันมาเฝ้าพระอินทร์พระอินทร์ก็จึงพามาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มาตั้งคำถามปัญหาพระพุทธเจ้าว่าทำไมล่ะนะที่ได้อธิบายหรืออยากจะรู้นะทานชนิดใดเนี่ยนะยอดเยี่ยมที่สุดพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าธรรมทานนะเลิศที่สุดเยี่ยมที่สุดเลยการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเพราะอะไรเพราะให้อย่างอื่นเนี่ยนะญาติโยมนะให้อาหารให้เครื่องนุ่งห่มให้ยารักษาโรคให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็พอได้บรรเทาไประยะหนึ่งนะแล้วก็แก่เจ็บตุยไปแก่เจ็บตุยไปแต่ไม่ใช่ว่าให้ทานแล้วไม่ดีถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีข้าวจีก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรนะ มีให้ทานเนี่ยดีทานทำให้รวยศีลทำให้สวยนะภาวนาปัญญาทำให้ฉลาดดีทานเป็นเบื้องต้นที่ได้กล่าวแต่ว่าทำไมล่ะธรรมะจึงชนะการให้แบบวัตถุสิ่งของนะเพราะว่าการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยยังให้ผู้ฟังธรรมะเนี่ยนะได้พ้นทุกข์ได้นะได้บรรลุดวงตาเห็นธรรมได้แล้วก็คนที่ให้ทานก็เพราะฟังธรรมนะฟังธรรมว่าพระพุทธเจ้าสอนนะให้ทานแล้วจะทำให้มีอยู่มีกินเพราะฉะนั้นเราอย่าเห็นทานว่าไม่มีประโยชน์นะก้าวกระโดดไปเอาศีลภาวนาเลยก็จะยากนะเพราะว่าครูบาอาจารย์ได้สอนไว้นะคนไม่ให้ทานเพราะกลัวจนคนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจนบัณฑิตชนกลัวจนจึงให้ทานนะเราเห็นว่าคนเราเกิดมาจนรวยต่างกันเพราะการให้ทานเนี่ยเพราะฉะนั้นเราพึงยินดีในการให้ในการบริจาคเท่าที่เราสามารถจะมีแล้วก็สละได้นะวันหนึ่งเนี่ยอย่าขาดโดยเฉพาะเราเนี่ยอยู่กับพระพุทธศาสนาแต่ละหมู่บ้านก็มีวัดวาอารามเช้าอย่าพลาดพระท่านมาโปรดสัตว์มาชี้ทางสวรรค์นะต้องตื่นต้องเตรียมต้องใส่บาตรเพราะเป็นโอกาสดีโอกาสทองนะที่เราจะได้ถวายทานทำบุญต่อไปเนี่ยไม่อดไม่อยากกินไม่ไหวใช้ไม่หมดคำว่าอดเนี่ยไม่มีไม่รู้จักคำว่าไม่มีไม่รู้จักนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงตรัสสอนเทวดาตอบว่าสัพพะทานังธรรมะทานังขินาติการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงเพราะว่าคนที่จะรู้ว่าให้ทานมีผลได้บุญดียังไงได้รักษาศีลดียังไงได้ภาวนาฟังธรรมได้บรรลุธรรมก็เพราะได้ฟังธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟังธรรมการให้ธรรมะเนี่ยทำให้พ้นไปจากทุกข์ได้นะได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานต่อมานะรสนะอะไรนะชื่อว่าเลิศที่สุดนะรสของนะอาหารต้นไม้หรือรสชาติของนะเหล้าอาหารที่เป็นทิพย์เรียกว่าสุธาโพธทำไมยังแพ้รสชาติแห่งธรรมะซะเล่านะรสแห่งธรรมะเนี่ยทำให้คนเนี่ยพ้นทุกข์ได้ใช่ไหมล่ะถึงสวรรค์ได้นะถึงมรรคผลนิพพานได้ส่วนรสชาติความอร่อยของอาหารอย่างอื่นก็แค่อิ่มประเดี๋ยวก็หิวอีกแล้วแต่ถ้านะได้ฟังธรรมะนะธรรมรสเนี่ยนะจนถึงขั้นบรรลุได้เนี่ยก็จะไม่กลับมาตกต่ำนะไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรสแห่งธรรมะจึงชนะรสทั้งปวงนะต่อมาความยินดีนะในธรรมะทำไมท่านจึงบอกว่าชนะความยินดีทั้งปวงล่ะก็ความยินดีในสมบัติสิ่งของเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยไม่พาให้เราพ้นทุกข์บางคนได้มากนะวันนี้อย่างเช่นอะไรที่ได้บอกไปรอบที่แล้ววันนี้รวยนะถ้าเกิดได้มากขึ้นมาจะทำยังไงนะซื้อกัน